en kenin pekna ti kha zapi theya hanchim kadu atu chu kan pathian biak na kan pe lai Emily ngun leisong ZCC in solo sala duet saknakin kan pe lai chun huwa chun ICBM director athara kan thim mi Reverend Dr. Chunglian Huple Myanmar ICBM director Reverend M Thong Kam ni CCOC มองที่อันตีแรงมังมี ICBM เรียดด่วนนักอเปะเตลายจูปทุมจูจานบางหนึ่งกันซ้อมนะนั่นมาแล้วนั่นจานทีละกันอันบันรังเดวเตนทำไมเลยรักโชกุลอจานบางหนึ่งกันซ้อมนะจานชากันไปดูกันบ่อยปามินทางชาดึงเขาเซ่ตัวจริงจันนักสักดึงมีฮีทชวนนักที่สิฮิลาฮีเกมาปุ่มปากันนักท่าจังตั้มปีกับเป็ดสิบ่อยปาสินะทัชวนนักกันฮัลติกาบ่อยปานี่จนใจรักินทัชวนนักกันเปล่าฮาร์นักไงเชียนักลุงดงนักตั้งนักกันเป็กน่าอินทัชวนนักดงนักขันกันเป็กเจรวังกันที่เสียจนฮีฮาร์นักกันต้นเตอร์มิดนะฮีอามาไม่ดงหูคนนักดิ่งสากันต้นเตอร์มิดสิที่กระเทยสุดท้ายจนตัวจริงจันนักกันจับปีเตนอาชาตินรัวชันดิ่งทัชวนนักเรียนเสียดินะฮีเทียมดิ่งกันสมชิดุนะทัชวนนักที่สิไลชัวนักกันหันได้นักกันหันชุงขานางำนักเล่จางวิชุงนี้หิมนักดำนักจงกันหันวันเลยจุงชัวหารักจุงชัวฉันดิ่งนักกูชนักกันหันzoom zali cao nag na thay piak asung tung mi don nak karat thay chia dolo ngat sa chwana khi van di rua bang kamit hin nagadam dir na mai tel do
theo đó ra cả mù tên chú chú thật xóa đã trong biết asi buổi party xin para cho cậu xe Musik chan tha kan pe du phamin tang thas ko se boy pa na maya misol kan se temil ha kan rak sak lai
ปานะสมปานักโซโกเซมินิปรุกจานังกันเป็กกระโปรงยาดีร์มีฮีเมียนมาดีเรคเตอร์เรเวนเอ็มทองกามาเซเกมานีมินิปันฮีกัมพันไลอามานีปฐุมมันไลอาตานรีเสียส่วนมินิประคัดกับเกมานีกัมพันทานเตไล ICBM กองฮีตัมพีชิมอาหาวที่รัวเราเจ้ากระว่านันดีลักเตนันเทเจียดีเมซีตัมพีกชิมที่ไลเราทองชากันมูมีจูข้าขาเสียกันนั่นกายเตอร์มินฮาเมนุงส้มตุ้มเลปันฮีชงอินต่างงานต่างราเจียกันอมิจุลกะต่างชามินุงปฐุมค่ะนิสานะจามิป่วยองที่ค่ะทองชากันทันดูหน้ามินุงเลยงาชงอาปฐุมันองจุลกะประคัดนี้ distinction ปฐุมมุจนลูจิชุนปนีนี้อันหูที่ทรงค่ะนันดีลักษณะทองชากันทันดูมินาเซมรีพอร์ตอดีลักษณะวันพุธดีโฟโตโคปีกันตัวดินหัวนันดีลักษณะกวดข้อกำเนิดรวมหน้าหลายไทยจิงกิบตูอินรีไวเวลกรุ๊ปเพอันวักจังหลายทานิเลลีICBCอินเดียนาลาวตูอีเวนเจลิคอลชาร์ตนิโคเลนิริยัตอิเมนูเอลชินบัพติชาร์ตโคลัมเบียอโฮไอโออาราลายีฮิกาเซ็นเตอร์โคลัมบัสอโฮไอโอ sorry central area ยีอัน GS เรเวนลัลชงโอยนี้ตาวันอากันหลักเปียกลายจุลัยนึงwestern area กันหลายอัน GS เรเวนโรนัลนุนอุกเลพาสตอร์เรเวนซาบิกนี้ตาวันกันหลักเปียกลายจุลัยนี่เลยนี้โอคลาโฮมาซิตี้อากันหลายเรเวนเชียซีนี้ตาวันกันหลักเปียกลายจุลัยนี่เลยลีนิโคเลนิรุกโอคัสนี้ที่ยังค่าโซเดนเอเรียกันหลายอัน GS เรเวนเจวเลียนทั้งเล่พาสตอร์ชันมองนี้ตาวันกันหลักเปียกลายโอคัสนิโคเลนิเลยรุกมิดอเมริกากันหลายเรเวนชันทองเลียนนี้ตาวันกันหลักเปียกลายโอคัสนิโคเลนิทุ่มเลนิสมทุ่มขาอีสเทิร์นเอเรียกันหลาย GS อันเงรีเราจ้า request ตัวกันดูมีโนกันดูมีจูพาสตอร์ผมทุ่มฮีตาวนักันหลักเปียกุติค่าทองกันทัดดูมีเสียมานี้มินิปฐุมบัญชิมเวลาจานไอเดียตุกมีกระลักะ ICBM กองชิมหนักจานโตยกับหูมีจงอาปะเทียนกระทั่งทัดจานเปตูอุปานหาจงอาอุปัตหนักเงินปีกันเนกุมทองนี้และกุมเลลีจงอาซูมตุทาร์สมกัวและปนีปะเทียนนี้อากันเปกคราวเล่ากันไลเตอร์กุมทองนี้และกุมเลงาเอเปรลชาติยังอาหินมินุงสมลิเรงเราบูดิสินคริฟ้าไอเข็งมีซูมตุทาร์ปะเทียนนี้อากันเปกเรียนจวนตูกุมทองนี้และกุมเลงาเอเปรลชาติยังอามินุงสมสรีและประคัตันเซเอาซีนี้อันกันโจท่านเปียกาจูนอตูจูนทาหินมินุงสมสรีและปรุกนี้เรียนอันตวนท่านไลซีเซียวซีเรียนตัวนักจูกุมเลรุกชง ZBC นี้รักตัวนั่นเสกุมเลทุมอาดินฮีกุมเลทุมชงอาเห็นซูมตุมหูมีนาคาอันเตียมัลง่ายจูบัวโจนอตูเลียวะมินตะเห็นมินุงทองสมงาดลูกันการเปลตะทองกุลลูกันเปลตัวทองสมกวดลูกันมีอันมานักหุ่นเจียวะซาอะสมรุกลูกเฮครีฟ้าอันเซมินตะครีฟ้าสรีเลามีอัมัดตีนิตงอันตีมีหัวนาเซการเปลตะชินปุงอาเซเปลตัวเห็นสักไฮลองเตเดียวอันเซจุกันมิดสินฟิลอันเซมิชชันกันครีฟ้าเอานักหุ่นเป่าเฮอาเซียฝากเดวมีโจนนักเลยอันยมเดวมีอันสินหากันมิชชันเรียนรู้นักโดนตูพุนตั้มปีอันประคัดนักโจนโจจะใช้ดันนักเฮกันตรงเป็นเกาเทียลมีด็อกิวเมนต์เหล่านายินใช้ดันนักเป็นแต่ชุนนักนาตาลาเสียงนาจูอันขดปฐุมหนึ่งมีอัฐาง่าย
อันเสียงเงินท่าอันโจเข็นหนึ่งนาท่าเสียงหักเสียแรงเราลองเตอันอุเมข้ากามหุนาขันจะโจนดูมีตั้มปีลุเสขบันตุกดนขันนักกันเนตัวบูดิสเอ็กซ์ตรีมิสโพลกูเช่ากูที่มีโพลโจลจังนักขัดทกไอทีมโจมาจุดจุนโดนขันตูตั้มปีกันในเตลัยลำละสูลเปิดไหลนักฮาร์ง่ายๆก็มอเตอร์การกันกัลตินโบเซตเลจงกันกัลอาจารย์จุนมอเตอร์ไซค์จงกันกัลเกยินกันกัลนักสงข้าอัตวมเทียมรีโลจุนหัวท่านเช่านักลูกกูนายน NGO และกัมปานีของชวกโจมาหินหาเรียนต้วนนักสงเฮกันมิเชนเรียนต้วนนักคัดเลยกามินโดนขันนักเหลงมั่งชุงเลยอันตำง่ายวันตูผู้จงอันตำง่ายจูว่าตำง่ายมิจะชารัวที่อารมณ์ง่ายนั้นอชุงะอากันเฟตร์เราตูตำปีอันอันขัวเฮอันเมง่ายอินใส่งามัดทิ้งเรามีขัวขวดตำปีอันจูมุนะเอฟเฟกมีคลิฟ้าบูดีร์ดิ้งเฮอลัมหาง่ายเตสิมันสโลคณาคาฟดออกกันทะเลโลกัลตากาจนใจติมันอินซุปนักเลยไอเมอร์สันเขาดิ้งสิฟอนเราจะขันหาจกเข็นข้าอภิปีตุกมีเทียมเสเทียมีนาซูมตูอันท่าจางอเดร์ง่ายก็จุนหัวกันนุนพุงให้ไอโลมีเฮโซเชียลไลฟ์ให้ไอเปิดไลมีกันซุปนักกงเห็นโดนขันตูและไตดิ้งตัมปีเฮร์การเปลี่ยนแปลงมักฮายัวอันที่มีครบกระพานเจรวงได้ฮิครบให้ไอรอกที่เสียจนเลยจอยรวงเสอันความมิรุมประคัดปนิอันซาปีสันไตโลมินิคันเลยเรียนอันจวนนักอันจัดติโลมิคาจุนาสนะฟัดจังเงินจอยภายอินชามหาวกุมขตาเล็ดชำคอโลจุนอากุมหินักอัลเล็ดนอินชามหาวอัลเล็ดลีอัลเล็ดเรียดตีนักลจุติกาจนอันชำคอโลติกาอันสติลอันหลักเปียกนาอันอินอันหลักเปียกนาอดกนากาจนอันฟาเลตียงขันหลักเปียกนาฉันทรสัลเอาริจูรวงจนมักฆ่าอยู่จะไอรอกดิขบันตุกนาจงค้ากันลายมีละกะริจูกาลงอาเสลาเปลตัวจงมินดัดจงการโกริมปานการโกเป็นริมจงริมีสิการเปลตาเขยขวากันพานจูเขยขวาจูอตุเจ้าจานี่ลำเป็มดิ่งนั้นวันที่ติกาเซจีนอันเป็มเล่เปะใจนักจนห้องชาเดอุเมียโลสิมันเซโลทิ้งกุงเงินปีเปียนหาวลุงเงินปีอันวันชิมติกาข้าอันมาอันรักรู้อันนักเจอันที่ง่ายโลมันวัดงำโลเตียงนั้นมาสลากพักเลียวว่าโลดูอจูจังนั้นโลอันวัดจีโลจูที่นักในอันขาดตรนาจะจิงกานิชกกาเตะกันลุนนักพาสตอร์ไปนะอันขวมีดีลักอันไรอันปูมีคูบิลินท่ากันจำหินหูจุนกันราลธาเดวไลอันที่สิมันเสลอจูไว้คัดจำนักเนี่ยอัตยตะตักนาไหลโลตีคารุอันนักกันเนี่ยอันกาเนี่ยชิมโกนันอันนุนนักตะตักเนี่ยไตนักกันในโคริโลขบันตุกฮาร์นักตัมปีคริฟ้าบูชงลีลาเห็นอิงไอเทียมนักอาหารง่ายคริฟ้าอุปาปัญญอันเรมโลสวลเสียจนประคัดเบียกันนักกาลจนประคัดกัลกิโลขบันตุกพิชินจงข้ามิชชันเรียนตัวตัวละปาสตอร์จ่าเห็นอลังโลมีเปียตนาถูกปีกันในหน้าจุดจนอัดทวดอินฮาร์นักตัมปีสมันสละจวดทวดฮาร์นักตัมปีละกะกันเรียนตัวตัวมินุงสมสรีเลปนินาเฮนูกีรันทีมเราสมสรีเลปคัดสนูกีรันทีมเราอาศัยข้อจงปฏิญาณจารีกันตัวไหนเดียปุ่มเบกินตัวเหลียวมีอันเซ่ลงลำนักตัมปีกันในมันทักสังฟานักเทวกับเปียกคนละไก่ลมกงหามาเฮียอดีละกันไก่กำหายไอ้นั่นหลังเขาเดียวเราฮีไปเลี้ยวว่าควายมีพุนอเลียนเงินหนักสิที่มีขันตาอาบามปังฮีมาวสิอันชุดนาคิมาวสิกิอันปิลปิดคิมาวสิอัตุงสองมาวสิจูอัจุงะมาวสิพลาสติกอันขู่จูอามักง่ายไงฮีอินประเทศนั้นเดียจู CBC ปิลปิดวันกันเปียกๆนะโก้ไอดันตุกนี่สิ
กันนี่ลมฮีCBC ตาฮีพิการเลียเชียลิสิที่กันดูเบียสริมเราอตูนายม้าวขาทิ้งตะลินกันแข่งของฮามอจู่ๆกันมีสัญญาณเห็นตาร์เก็ตงั้นพี่ประกาศเสวม้าวลงที่ทูมีค่ะกันนี้จู่โซฟาจงกันทูอนุเลยอันตาร์มีนาคาซาอุโลอาเซนจ่อยขัดนายอาจุงจีนาคาไอดังตุกครั้งนี้เลยกันแข่งของฮามอที่ค่ะตูจิงะกันยังสมดูมีนาซีจานนั้นกันเปียกสาตั้มปีกันในลมตูชนกันประเทศเบียกนาคาสุยเลงุนโชเลวากันไงมีนกันเบียกจานสลายโชจาเรเวนกีทังเมียนมาคริสเตียนเชิร์ชออสตินเท็กซัสอามาฮีกัมเพล็กมิซีออสตินอาปาสตอร์จวนอามานิทาอาจำลายกัมเพล็กมิดาดารินทวนมิซีที่การเห็นเรื่องตัวนี้เอาเวมิซีจนโซโลโมนิกาอุกนี้ทีมแบปติสต์มิสซินชาชันสักลายควายร์เคนทักกี้โอไฮโอนี่อันสักลายอัตัวอามาอาลงสุดท้ายเอาเมตตากยุณาคงโดนันดาเนี่ยพิสูจน์มุดเมตตาโรชินพระมีสอบพยาตะเคนกุโรชินนามาโรกุชีอุสวาชิมอนจาบาอีทีนี้ CBC USA ရဲ့9ကြိမ်မြောက်အစည်းအဝေးကြီးကိုအောင်မြင်ချောမောစွာပြုလုပ်ကျင်းပနိုင်ရသောခုနှစ်အစီအစဉ်တစ်ခုစီတိုင်းအပေါ်မှာကိုရိုတန်ရှင်တော်ဝင်တော်အဖြစ်လမ်းပြပို့ဆောင်လဲကောင်းချီးပေးသောကြောင့်လဲယေရှုတင်ပါ၏ဒီကနေ့ကိုရိုရှင်ကိုကျွန်တော်ဝတ်ပြုကိုးကွယ်တဲ့အချိန်မှာကိုရိုရှင်ထံတော်ဘာမှခံစားရရှိသောကောင်းချီးမင်္ဂလာမြောက်များစွာထဲကနေပြီးတော့ကိုရိုရဲ့ယေရှုတော်ကိုရည်တွက်ချီးမွမ်းလျက်အနေငယ်သောလှူတော်ငွေကိုကိုရိုရှင်ဖခင်ရဲ့နိုင်ငံတော်သာသနာတော်ဖို့လုံးဟာပြန်လဲပါဝင်ဆက်ကပ်ကြပါ၏အလှူတော်ငွေများကိုကိုရိုရှင်ဖခင်လက်ခံတော်မူပါကိုရိုရှင်ဖခင်ရဲ့နိုင်ငံတော်သာသနာတော်ပျောက်ဆုံးသောဝိညာဉ်များစွာကိုဖန်ဆီးရရှိနိုင်ဖို့လုံးဟာဒီလှူတော်ငွေများကိုကိုရောကောင်းချီးပေးလျက်အသုံးပြုတော်မူပါဘေးလူဆက်ကကြသောသားသမီးများရောက်စီတိုင်းအသက်တာ၌လဲပဲအတိသောကောင်းခြင်းမင်္ဂလာများကိုပြန်လဲတွန်းလောင်းပေးသနာတော်မူပါပျော်ရွှင်ခြင်းငြိမ်သက်ခြင်းဝမ်းမြောက်ခြင်းအောင်မြင်ခြင်းနဲ့ရှင်သောကောင်းခြင်းမင်္ဂလာများကိုထလုံး၍ပေးသနာတော်မူပါသားသမီးများအသက်တာချိန်တိုင်းနဲ့ဒီလှူတော်ငွေများကိုကိုရောရှင်လက်တော်ထဲမှာပြန်လဲဆက်ကပ်အနှံတဲ့အခါမှာကဲတင်ပိုင်ရှင်သခင်ယေရှုခရစ်တော်ဖခင်မြတ်သောနာမကိုမြှုပ်လျက်ဆုတောင်းဆက်ကပ်ကြပါရဖမြတ်စွာဘုရားသခင်အာမင်Mas bika he bentuk in Santa bui pakan team timi ka sakding si kahin tu tan chi vui kan tang tar he kan pale zong nin chim chang bentuk in lam har ta tak kan pale ni an kan team pi kan ni chim chang le pathian song ka thang that le hi pin le ya lai mi ni chun CBC vina
ka sak ding mi zong ta cham na kher ka bom biu ti kan som na Ganun nagsulam hi Kultone Lamting lau ganun naghi Abaw mi ko oka Kami nung si naging si man se ganun na lung di riam lo sungin siêu na be ko tu hi le yan lo boy pa nang mano na si Nadot na vilgina Karwana ni Apang kong shimlo Boy ba na cha Na fakita Kang chanok na Boy pia kong ka Nang maong nasika Boy ba nalingan na wina dyan nabi Biyarin hani at linlaw Nafani chunteman May swawing na kape Cha dây đăng viện nagin bôi ba cần chi với chung suy lệ u real talk lowin hey nay go money ngâm na căn chỗ khâu lâu lệ phim na lệ chăm na roa khô lâu tiang hey nay công man ni azung za gat lara nun na pe khâu lâu với suy lệ ngôn nagin với chữ via để nagin bôi ba cần chi với pani supana to ko se
Hallelujah กันประเทศมินทางชัดสกาวเซReverend เจ้ากงรีพีไล่ตามให้พาสตอร์ทวนมีนิจานาบีเอ็มอาบีอาชิมีไล่ตามกันเลี้ยววีมิรอกรอลจูตมาชิมกอลมีข้าอเมริกาอันไรลาเรมีกมูอีกครัวฮาร์ตกทีสิกอลมาอัตัวควายรันสักมีโซโลอันสักมีกรุ๊ปสองอันสักมีเดียลเดซาอุติกาเที่ยงทราวมันหาคุมเหล่าที่การทูมีเยอะแต่หน้าสองนั้นมีสองนั้นเข็บไปแล้วเราจะประเทศอะไรเงินนาคสีบอยปอัน principle หากขายนารายกันสิฟุยรักโซถ้ากันจำเพียกลาย Reverend Dr. Henry เสียงกงกันดีลักษาถ้าจำดิ่งินกันส้มถ้าจำดีติกาMid America Chin Christian Fellowship นี่เอ็กเซนสองอันสักนักอินนินชนกันประเทศเบียกนักกันเปะเกาหลีไลสัตสมุเสตุชุนซานฮิบันตุกเห็นฮีกามหัวหน้ารักเขาดิ่งอินนุนนักดำนางตะกันเป็กจานเป็กเขาดิ่งอินนังมาสองในจานท่าสองตะกันโอนนามินกันอินทางชัดโมกันเบียกมีกันปะเทียนตุจานาเห็นชินบัพติสต์ชัดเชส USA จ้าท่ากันจำฮีกากันรักพักนาคีสีนิงตั้มปีอินรักพานมีกันเสหลายทางกันเลี้ยวกอรำกันเลี้ยวอาจนกันสีนิงซงอาดังเจียวกันคนละกันรำซงอาดังเจียวสิมันเซโลฮิกาเห็นนังมานีมุนขตานักันฟุนตมีครีฟาบุงันปีอินนักันเดียร์ตรีจุกลักซงอาจนกันปะเทียนกันมีฟิล์มและกันมีเทียมหากันตั้งวัลชาชานหากันงักนุชามินาชาชานหาอตุบันตุขินนังมาโดดนักอัธยังฮัลินโมกันปะเทียนทาราวเลเบตักินเจซงวิลเตโดทิปเทปเตอินนังมามิดไมเจ้าวินปะเทียนเบียกนักจานกันมุติกาเห็นกันลอมสังชันเก้าหมายเลยจงอ่ะกอรำเลยมีนิสิเซฮิกาอเมริกามีนิสิเซเจ้าชุนตาครีฟาบูซีนิงประคัดเจียวอันไงคนนางฮารุนพังริโกนาที่อันจะทากันจำอบีเกนอตุเลียวาเห็นตุกุมทองนี้และกุมไหงาเอ็นกุมไหเรียดเตียงทิมทารมินหาไฟตูนานี้ชุนมังอันมันมีทาราวเทียงลิมินอันนุนนากะนารนิพัวนี้ฮีซีบีซีจูเอสลองซีลเวนซีบีซีจูเอสเรียนตัวนักจ้าวลัยกิลิชงอุมมีซูมตูเฮซูมเลวตูเฮสิฟ้าเกมิรุมเฮกันดีลักจ้ามิเซนเรียนินสิเซทองทัชิมนักินสิเซฟิมนักเลยนสิเซต้องนักโมบอยป้านังมาเล่นกันสุนปานักจ้าลงฮะตินมีสิวไอโอมินุงปอลซงมินาอุปอลซงดาลัสเลยะมอกันปะเทียนคอมพีต้นนักปีอันไงไล่มอกันปะเทียนมีฟิล์มนี้อันชิมต้นมีจูหุ่นเพียจูเที่ยงแต่หุ่นจะเพียก็เกาหน้าอินอันหูเลยะเห็นอันหุ่นเพจีอันหุ่นพนอมอัฐตักแรงมังอันที่บรรทุกินมีนาวซีนักนี้อัดลินรีเลามีทิลตัมพิยาไลอันนี้หอยนักสงหันนักตัมพิยาไลใจจ่าดัดยามให้เลยะท่านเช่านักดิ่งจ่าจนดิ่งมีตัมพิอันไงรีฮิทิลละก็เห็นนังมานี้รุนุมปีนาโลนังมาให้เบาชันออกลากันกันเบาชันคอเลาจันสงกันไฟตุนซีนักค่ะซุ่มออกลากนะสิทุกันกันซุ่มเล่าจานสงนังมานี่นักกันหดบลเลานักกงค่ะมินานาสินสงรุนิพวงเขาเทียท่ากันจำฟอนนูบูเรียนตัวนักเสเสสีวายมินาเรียนตัวนักเสเส
ICBM เรียนต้นนักเสนังรุนิพวงอินโชรุนซินเตอรินอตุยฟันไรส์ติงนันกัลไลนักสงอาเสเจจงวิลเตฮีอากัลลักกันจะอาริตุกมีตุกฟอร์นักขัดละขัดกันนิเปตไลนักเสกันพอร์คอลเอาที่ยังอินคลุกริลนักชัวเตอร์ตูเดงนี้นักสักนักนาตุกฟอร์นักนาเลาเตอินทองเชียปังเชียเลาเตอินดำเล็ดลวงเตอินนังมานีนรวยนักนาลายจงทากันซ้ำมอบอยป้าฮิการามีฝนุงฝปากันดีลักกันปุ่มปากกันทิริดกันรัฐไยนักกันหัลเปียกเขาเลาเจจงเวียลเตกันรู้กันเล็กกันสินิงหัลตูนสิกันมาเลกันมาตีกันหัลข้อเลามีปีนเลยที่ยังคิดกันหัลตูนังนสิจ้ากันทิริดคาราวเลยกันงันดำเลานักปุ่มสายกันงันดำเลานักลุงทินินกันเรทัยนักเจจงเวียลเตนังมาสินะกันรักทุมีจูกันทิริดเวียลเตอดัมข้อนังหาอาจารย์ข้อนังหาจ้าทองชากันไทยไลมีในฝาบหัวกาเลยเลดังหอยนะฮินังมาในรุ่นพังล้อมอบอยป้ากันรัตเลยะไงเชียบุอินรัฐไทยบุอินเทเรตบุอินรามีเวลเตเฮฮีเบียกันชงอินนังมากันอินทั้งชัดนักหุนินอดีตทัชัวอันกันเปกิกันเกียรทันติกะเฮรจางเตอินลมเตอินทองชาจุกมาจะอาศีที่มีไม่ปันเตอินกันเกียรทันโคเจียวนังฮะกันอินทั้งชัดนักกันอินเบียกนักกันใจจงเวลเตนังมักกุศลกันอินทันฮี CBC จูเอสเอฮีอลวนเจียท่าเวลเตยะโทนชัวบันตุกินอาราเลมีถ้าบางเงินรุ่งทางเขาเสียกันบ่อยปาจิสุครีเมนินถ้ากันจำกันปะเทียนอาเมนI can live without many things, and I could carry on, but I couldn't face my life tomorrow without your hope in my heart. I know I can't live a day without you. Lord, there's no night and there's no morning without your loving arms to hold me.
อาทิมมีไบเบิลจังคาปีนิสุยนิอาเรลไลเยอาเรลดิติกาไลรามิสวาคริสตาเบปติสเกาหันทะเลสักนาเกนกันประเทียนเบียกกันเปลายจัวดีโจนนินทูนาทองท้ากันชิมตูเรเวนด็อกเตอร์ลาเปคลูนี่ทองท้าชิมลายเยอามากองคา CBC-USA ผู้ EM นี่ต้องปาลเทเตอร์นักตัวไหลมาเตียงสู้กันเปกลมาลายตุจิกาจานะทองทิมตูนี้อาชิมีไบเบิลจะจ้างจุมหุ่นทุมอากรักรีไลอัมหุ่นขัดนักมาไทยทองชาเดลกว่าเรลนักสมทุมลับลุกอินสมทุมลับสริตยังจุดที่จุนจีสูจูขวบีเฮขวดอสอร์ซีมีจะปีขาอัมหุ่นหัดติกาคาลตูอังไงเล่ามีตูบันตุกอินลุงเล็ดไทยเลอลอกช่องอินอันคาอัมหูนหาจาอาจางอันฝากง่ายจูจาอาจุลตุคาอโทนหาอีโรลจวนออกจูเกาซิมเฮนเซโลอจวนตูดิงจูตมเตลองอันซีเป็นนี่นะโจฮันทองชาเดลีเรนาสมทุมแลปลีอินสมทุมแลปังอาเตียจีซูนีจูนอโทนหาอีกโรลจูอากาธาตูดูนักจุลเลอากาฟิลมีเรียนลิมคาอสีนันนี่หินหูทะลีอาโรลจวนอจูไลนันตีอสิเลาไม่ซิมเฮนเซโลเลาคีทาเตอินให้เจ้าทำเห็นอุโรลจูอันหินดีจังอีจวนอันสูเดียมจังเรียนจวนตูนี้อจวนมันคาอัมหูเลียวจังอีจงจานุนนักจะอาคันโรลคาอปุ่มเลียวนาจูจาอาตูตูเลอาจุนตูคาอันเป็นฮีอินหุนขัดอันอีลมจีไลปักขัดนี้อตูอีปักขัดนี้อาจุนที่มีเบียจูอัมหันง่ายมีเบียอสีนั่นจวนนักอสิเรามีเราอาคันโรลจวนเรียนจวนมีทองจุนนั่นนี้นี่มียักนักนั่นหูลายเตียอดีน่าจนอดังประคัดรวมจะกว่าเดลคัดเรลนาใครลีนใครงัดยังข้ากันรักเรลไลมีพลเดียลเต้นหาสินไลบากังไงอฟิมมีสินหาเซอชุดมีสินหาเซจัดเทียมมีสินหาเซจะเทียมเรามีสินหาเสอันดีลักจงไลบากังไงจูจาจูอสีบอยปานิสุนปานักเจ้าก็เสrequest om sa highlights halua chorus kha kan van sa than lai sinapat adot nak thang chat usi ti
tu chuna thong tha akan chim tu ding he Reverend Dr. Lalpe Klua Lanhim ase ama Hilairam Jesus Christ Baptist Church long tai Mizorama General Secretary atuan liau mi se arian tuan nakin kan chima chun Manipur zonga missionary in boy parian atuan chang mi se acha chon naka chun Eastern Theological Seminary Jorhasa cha chon nuwa Auckland New Zealand PhD tiang anga e chuti thiamin Eastern Theological Seminary lecturer atuani chun hu chun atu bantuk mi phun dang sena rian tuan an som peng ko nain kan mi phun sin thenga rian tuan kadu bi kati cha lairam long tai khwa rian atuan nakase ama hi lai hol achimbal lo mi se a chon chome tu he lai hol sao ding a se ti loi tak ti ko lai ti alung re thei le chu cha chun tu a hen zai ti sim hana kanin loi tak lai lo kan ngai ko lai ti kha bekam nak tu ve kan hau cha ama zong lunglom ten kanin don ko boy khri min ti nak cha kan za pi dir slo kut beng phiak ko se Masabiki kun kipi rami na pi umi lai klai ka ule ka nau na CBC USA a
voinganak sivuipi mangdingi arami nandi laki lairam lile lairami delicates ai oin Jisu Kri minin nan kut kanin tlai na boy pani tutani Mizorami arami nahi kandi laki 29 kan si khoir member pakhat visa amu kholo cha a Kolkata I akan kirtak USA achun mi 28 ni kaniphak na asi chu okay I'll give a short introduction. Reverend R. Van Lalden Puya, please stand up. Okay. Amahi kan Kaurana Youth Secretary na atuan anihi tutan kan khortlon naka zeikipa kan huai to big manager si okay amahi nubu secretary si next PV Lal Engzavi amahi nubu chairman si le upavi zirsang le anupi P Siam Thangpui please stand up upavi zirsang hi kan kauran upa asi pina Lai Autonomous District Council Lubik Chief Executive Member asi Anuhi Nubua Huaitu Pakhat asi Anu Pain akan kalpi cha Anchunga Upake Suior Sang Khua Kauran Upa asi Achuanak chu Chin Hills Saika Khua asi Amahi Mizoram Lenglei Laimi na sini Khual Katlonak Poa Boypani ka Aron Ding I akapek mi asi He is my Aron Chin Hills lei kan tlon liao zonga akan kalpi hoi changi kasar tutan zonga akan kalpi I khuarwa hartak asi akan bom chandingi boypani akan pekmia karwa upake sangchum ani hi kan boy kan laifa kan ramhuai tu XMLA asi aizoli khosami asi Linda Lal Chan Himi kan rami lai idol masabik asi ani konglam hichu tampi chimhawin karuat lo nan thei dinga karwa choir member le other delegates all together please ani choir member le chivuya avan zotu ansina tutan chivui pi ahin chivui pi mangdin nan kan sompina larembu he kan honak ding cholewa tam tup nandi eidin tho tho in le harbau zeiman umlovin nan kan tamchuanak konga kan lung alom tukrim rimko thank you
for your warm welcome and wonderful hospitality. We will never forget. Chui pi adi nu zonga khin vulei mi vial teni mu andu chiaumi Washington DC le New York khwa lian ngan na zonga kalter le tolternan kan timphone ti kan thei cha kaningai tukring ran chimrel ok athalomi kanilom khum nakchu chivuipi mangdingi volei chung hun kap ka kipi arami na kan lai tlai kan ule kan naw kan mu bal lo mi na he kan mu ta na cha I halnak chan tha kan nei kho hi kan thin lung alom tuk ter tu ani sifon tutan kani hoi khom nak le hoi thai kani siam nak ni hin pathian ramle kan mi phun ranga tuan ti nak tha le ipum khat nak le than chau nak kar thar akan karter zong kazum CBC USA sina ami maintain kailom tukti langter le nakan ngal peng nak ding cha thil me te pe kan dui chu thil chu pe ding in Reverend A Vanal din pui chan kavan pe ta lai Nihinia mai sabi ka kan pathian lai mi pathian chu chungnung bi ka thang thati num ko se amen nihinia hin CBC USA upa nulepa krifabu chungtel nandi lakchunga lunglom nak tam pi kan ngei lunglom nak bia kanin lom ti hin kan lung thini lunglom na kan nge hi afian ter kholo boy pa ni aletza som tam pi in thachuana kan pelai ti kan zum ma chu chu kan sadu tha le kan thacham nak asifon atu hen apani nak he fa labu ase mahi krifa labu hi tlompal ka panchim assembly ni atim chele aboi pi mi ase nain lai labu van tu hi thilhar rian har ngai asile atu tan song hin amui man hi kan upalen hani anhu ballo se a release man kan release ri lo ti kha kaban chim do atu hen zang fa nak te in kan EM Reverend Dr. Sidu Kamkha Van Raselo Jun kan GS Reverend Dr. L.S. Lalpe Klune Avan Chantelai Acha Kavan Relai Lairam Jesus Christ Baptist Church Lunglomnak Rochatiel Hero Chatiel ni hin Chin Baptist Churches USA TV Voinga nak Zope Christian Church Indianapolis Lairam Jesus Christ Baptist Church Krifabu Upa Nubu le
larembu le na palain kan kelve ti alangter dot nak le zon ro nak tampi CBC USA ni kan chungi nan ngai cha kan lungthin di lakin lunglom nak bia kan chem boy pa ni nan rian tuan nak a lam I ruai selo thlochua nak tampi ipe chin kos na se Reverend Dr. Elizabeth Peklua General Secretary LKBK atu bantuk laksong akan pek mi chu kan boi pa Jesu Christ minin lunglom tukin kan chawhla ni an tua mi an hlabu zong he hu ve hrim zong nan du lai tia lai khri fa bu lai khri fa hlabu tonic sulfatin do te nan tua mi se nei kho chiao kan zuam te lai kan lom tuk Jesu Christ minin lunglom ten kan chawhlan na thla cham hnau si lalpa kan pathian kan pa du tak kan be sei phak lo le mang lama poa kan man ngai lo kan unau te zara America ram min thoi thenga elai muna te chanchin tha puang chuak thei tura I khongaina min chantir awang hian atharin hen alom thu ka thila che lalpa dar kara hian ima kan lo kalin thuthiang lim te kan chiara thuthiang lim te ngai thaturin kan len bo sai le ta khongai takin I thu kan chiar le kan soi tur te hi tharawin riak atharin ron thila kan zatan nagin mal so mang che I khongai ku ta kan in kol tirin kan in hla na kan li suam ming chung chu kan di le amen. Now it's already 12:30, but I will not take too much time. Tukum 2015 I kan chi vui tlang tar chu hi bia hi Jesu ni azul tu na sini achim mi bia asi Jesu le azul tu pol na kha voi khat chu Galilee ram le ya khwal an tlong Judarami Galilee an kaltona hin Jordan tiva khatte leirala vaphai Samariram vahel asitheu ton Zeiruanga tia chun Juda mi ni hin Samari mi na Azul tu na tu chu Samariram Halloween Samariram chunga anluti khwa pakhat sukar a chunlai chera an phan tikhur ponga an idin azul tu pol na chu khwa chunga eidin ok kolin an kal chuliau chana chun nu pakhat pasal voinga anei changmi ti than dingin ti khura chun arakra chu Jesu he ani choni Jesu amu nuwa ati kaltakin khwa chunga aluthani ong avachim Jesu mu chiao dingin avasom na mizo holin tom tek ka theila
samari mei chia pakhat mi in engma lawa an ngai mi bol lo anti pasal panga nei to kha isua nen anin tonga he mei chia hian isua mu ve le engeti an khuwa kala achi puite u nau ten hena isua ka muwa lo kalula en vero u atini lai holin kachim kholo what I said chu karla ka chun jisu zul tu pol kha khwa chungi an rakir chang eiding an vaken mi chu jisu kha an pek ve chun cho ei an tim tu aliawi jisu le azul tu pol bia anin ro aliawa chun sukar khwami pol jisu mu tim chutika jisu ni azul tu pol sina nani ni hinu thalia rual tuan achulai nanti asilo mei simhan selo low key he look at the people who are coming to see Jesus low key thate in zona manu rol chu an min di changi tuan an chu diam chang atina hi konga ka chim du big mi chu samari nu mi zei an relo mi miduk dak lo zo in an zo mi ni so tlang lam ton mi kha jisu amui abia atheitu asi ama thongin ami phun hoi kha jisu sina kan mu New Testament scholars nani chun amin zong ngallo mi samari nu hi samari mi phun laka missionary masabik asi anti boy pani mi phun yam le mi swal big zong hi abia athei tu le athong thabia phuang tu dingin akan du si pathiani afapa jisu thisani volei pum pi atasi dingin ahau chang God has claimed the whole world by the blood of his son Jesus Christ on the cross chu cha chun jisu zul tu na chu volei chung khwa zakip pakal ulo mi phun vial te na sina thong cha hi nol pe can see for God has claimed the whole world he told his disciples go and proclaim the gospel to the whole nations hi bia hi apostle na le zoom tu masana ni khan an ngai pai mo em thong thabia volei chungi phuan dar hi ti lo khau lo le pathian sini an bata an ruwa Pentecost ni Jerusalem kholaki Peter sarmona chun kan ni thil kan mu mi le kan thei mi hi chim loin kan khom lo kan khau lo ati Korin chakwat pakhat nak zonga Paul ni thong thabia ka chim ruang men mena hin ka phorot ok asilo ngai te tia chun vachim tia fial pe ka si chu thong tha ka chim loin ra ka ning lo zai lukin di ka cha apoi na ati phone mizo holing chan chin tha hi hil suila ka chung apik don si chan chin tha hil ka chung apik don si
Poland atiani rong khwami na ba kangai afi mi sinha se arut mi sinha se sathiam lo mi sinha se adi lakchunga leiba kangai atifon. We are not only commanded to preaching the gospel is kan batasi polieti koran tuan bia hlat lai tu church historian ni an chim ninga chun apostol na kha thong thabia ruanga Jacob an kaltaki Johan ti lo chu Jisu min ruanga martarin anthidi anti mission secretary rian katuan liawa vai khatcho silong muna serving in mission North East India simnei board meeting kan nei chuliawa Miss Canberra South Sudan Africa missionary farlo mangdingin arakhlungi report apek mi chu Sudan rama chun achel chana medical doctor ni kadu achel chana chun engineer si kadu ati achel chana chun chong saya si kadu achel chana chun pathian bia chimthiam evangelist si kadu ton zeiruanga tia chun rol tuan achu tuk changi achuan tu antom tuk ati thong thabia hi chim rian hi mi zei morang bi ka asilo ko ran zei morang bi rian zong asi phone lo pathian rian asi pathian program asi This is God's mission. Preaching the gospel is God's mission. It is not mine, not yours. It is God's mission. It is God's program. Michel Khatni Chun Pathian Rian Hi Pastor Na Krifa Upa Nale Evangelist Na Missionary Na Biki Andrian Bika Khin kan ruaton cha koran tangrian tholom tho chivui kalle koran tilti nak pawa tuan ve nei velowa kanirwaton chuliawa mithen khatni kan mo phurnak cb ka kanin ruat phone. The point I want to make is preaching the gospel is not mine nor yours. It belongs to God. Julia mithen khatni kan mo phurnak cb ka kan ruat phone ko ran thil ti nak kip le malak nak kip pa madu ning longin kalpi le ruai kan tim phone, especially those who are pastors and kauran upa. Chu bantuk ruwa nak chu adik lo mi ruwa nak asi pathian rian chu pathian rian pathian ta pathian program si cha anei tu pathian du ning te in tuan ding tu khiasi kan chim chang bantuk khan rian ngai tu chu pathian asi cha pathiani aman pathian tharau ni chun zoom tu pathian man kho dingi apek mi nale hi aman ton Old Testament cha Samari khwapi surya siang parhang
Ben hadat le aral kap rual ni an kuli an chang na liawa chan chuak tu dinga Babylon ral kap le Egypt ral kap rang chung chuang pol du nung pol du nung tak mi afit tuk mi kha amang na lo man kho dingi ummi ape mi khwa pi pong lami ummi thing mui phar palina kha aman kho na heta hian ka soi war du chum Pathian na kan thona kong a hian Pathianin mi hausa emo mi le khathia memo mi om theing hi athiran lo Pathian chuan arong bol tura mi in pe atana in lan mi the mang mai thin ni Pathian chuan a man pha ka om a man the om te mang mai thin ma se ai kupta sakor chung chuang mi ta chuan sipai thatak ni in do thiam le ma se samari khopui chan chuak tua tan Pathian in manglo Pathian man pha kan om lo Pathian man chu phar pali khopui dai mi te amang mai mi pi rol tam thong nga rol ei ding mi cha zonga Jerusalem mi rumpol phaisa mo mi pi laka mi kho deu pol thil kha boipa man kho dingin anum lo boipa man kho i mi chu ngak chia pa te ni chang reu panga le nga pani te kha aman ko mi pi si thong nga laka nga chiak pa te long ni eding aken kha ka zum lo midang ni khan an siang lo asi ka zum Pathian cha ape mi le nun siang mi na ni hin Pathian sun parnak an hu ton rian tuan tak hi chu thiang kharau asi kan ni chu aman ruwa kan si chang panga le nga pani chu mi pi thonga ei khop izat ding chu asilo Pathian manrua long asiko if God can use 5 loaves and 2 fish to feed the hungry 5,000 people you have 5 loaves and 2 fish Jesus for kan ni lai fa na zong hi Pathian ni thong thabia phuang dingin tuan vo akan pek ve mi phim le mi rut sina khwa pi le khwa te zonga abikin kan lai tlai kan u naw thong thabia a thailo mi na sina boy jisu thong thabia chim hi kan bat mi chu asi Southern Chin Hills le Rakhine State na heizo na siu palewa mindat complete le min piarama boypa thongtha atheiri lo mi tam pian umri Bangladesh Chittagong Hill Thaka Miria khiang le kan unaw lai tai boypa ni ancha an thi no na na konglam an theiri lo mi an umri phumsa tharawa rola tami bom chan an hermi an si Chittagong le Rakhine State te kamit nge in kam mu to a helai hian rong kan bol ve wang ka zukal to a chan chin tha helo tam tak an lo mani chung te chu kan u nau te kan lai kai ke ma kan mi phun si if
what will you say before Christ? But kan nei chan chin tha ril hi kan bat ni kanuna lai tlai te ne na chan chin tha ril hi nang le ke pathian khong ena changa dollar te ak thei din muna chang te ku da yan pathian in angatani ti hi USAE laifa chin min ha hi volei chung mun ka kip ni kani bo chan mi na le kanin zo chun min chu nan si alana pathian ni kanan ram Jacob chung khar mang tam laki achan tu dinga Jacob fale laka Joseph arak ruat bantuk kha nan si hirami nan luning nan ron mi lam hi har nak tam pi tong kong man ulo boy pani nan unaw na chana hau mi na chan dingin an her na ti hi ka chim du hau man hi kan din ruanga mo kan fel ruanga mo kan thin ruanga mo pathian rian tuan kan umlo akan zang fa ruang tua kan arak si ko volei chunga pathian rian tuan adu mi antam tuk siman selo andu ruanga antuan kholo Muslim rama ISIS rama andu ningin thong tha an chim kholo ni kan ma ban tukin apum zong anin pum kholo mi cheu chu an kum upa chang missionary rian tuan du man na selo an tha jang ni atin ti lo a cheu chu an ngan dam nak a that lo ruanga leng chua kholoin hospital boy pani kazot nak hi adam tera chun arian long ka tuan changlai anti siman selo boy pani chan ape na tum khat chu velora Christian Hospital velora ka fanu dam lo awangin ka kala chuta chuan mi pakhat aizol mi hausa P and Sons pa chung and Sons family pakhat khadam loin om pastor ni kani ti riatin min ron leng ro atia ka han lenga chuta thu min thil chu pupek nang chu ila tlangwal pe in pe a thei to pin lal pa rong hi bolang che ke chu ka hun kam hang thalowa ka thang wa lai zong le ka that lai song kha zu le sa khove nom chen na ka kala lal pa rong hi ka bol man velo tu na nat na har sa takin min thak bu ka kal ka kitni tha ka niya nang ma nga rong bol ve ka thu ni kan ni zong hi boy pani zeitik tiang tha chan akan pek lai ti kan chim kholo zot nak le van chiat nak ni zeitik chan powa akan tak kho ti ngal na usi chan tha kan nei liawa hin boy parian hi chuan kho na usi pathian biani atu kan ni khwa hi chan chia achi cha chan tha nan mu ni po kha tha te in man izumu Ephesians 5:16 akan ti pathian thong thabia hi kan ni hin tuan hom lo man usi lo pathian bia hi kan ni hin tuan man lo tuan huam lo man usi lo
kan maruanga hin pathian program hi alho bal mai kun bal lo mi thong sari anei tu ni hin arian tuan tu ding atha sam lai lo volei pum pi hi pathian ni afapa thisenin achok changi kan ma telin mo kan ma telovin mo pathian ni chun thong thabia chimrian hi atuan thiam ko lai hi divine program a hin akan jang faruanga akan telve tu khi pe asi chu ti hi na usi thong thabia hi kan chim lo hi kan buai pi lo asia chun lungte aw chuak ding asi tia jisu ni nati pathian rian a chun minung ni ati khonak sang bik chu a pek na hi asi Bible pathian ni aman mi aman mi na hi thiam nak le dir mun sang tam pi ve man na se lo pathian ni aman du nak na a contact point tak hi chu an ipek nak hi asiton volei chunga hin chathiam tam pi anum ko mi film le mi room anum phone siman selo pathian man kho dingin ain pe kholo pathian ni chun kan sinak kan thiam nak le kan rum thon nak hi akan thim chan asilowi aman dingi a pe mi a siang mi na hi aman ruwa chun aman ton na asi pathian ram thong tha chimnak man ruwa rang chimnak man ruwa rang dinga kani honi kani pe ka chun kan nun nak hi boy pa ni a cheu lai kan thon nak kan thiam nak kan tholom na hi khwa achwa lai alet som thum alet som ruk alet zain akar lai chu rol tram ti hal tacham mi na sina aphot lai tharau ril ta mi na cha rol thobik a kan chang lai tu jinga hin boy pa ni athong thabia phuang dingin andu boy pa ram kho nak ding cha tuan kho nanei ve mo boy pa ni athisenin achok changmi sui fa chang phal tuan dingin an som China Inland Mission atual chun Overseas Missionary Fellowship anti chang adir tu Hudson Taylor ni chun nunak thong khat nei ning lo adi lakin China rama kapek di lai if I have 1,000 lives I would give them all for China arakti unaw hoi kom dot na nang zong ni ti kho nak nangai ve ko full time in missionary dingin kal kholo man lo thacham nak le tholom thoin boy parian na chuan ve kho ko tha fa te mission rian tuan naka dollar za or dollar som nga or dollar som na pe kho ko paisa na nei lo asi zonga ni fa tin missionary na ranga minute nga o minute ni tha na cham kho ti thei ka nei lo tin chuan lam isiam thei lo
poisa ini lo point itong thei ani chuan itong trai thei ni tin minute mi tal missionary le rong bol nan ka tong tayang kan ti thei thatin lalpa changa mal som na ka don changin lalpa ne changa mal som na ka don changin dollar som ka peyang iti thei atam atlem lama pathian buai lo in pek na zo khapoi mo mi pui sanga rai nan chang panga le sanga pani aman du chuan thin lung tak taka pathian rong bol nan $13 som ne na li suan henikal chuan i dollar som kha ale som thum te ale som ruk te ale za ten nal pana ti punga tharau ril tam le tui hal ta tan cho a sem don ni rol tuan a chu chang a chuan ding bel te an tlom tuk cha a boy pa ni rian tuan tu dinga an her lai mi boy pa rian tuan dingin itho na usi boy pa ni abia thiang thachua na kape ko se amen Pentecost niya zai chan man ero khna lawi zai banduk bia pau an thei ngai an chim lawi nin jong he Pentecost ni tak tak su si zai holen an chim ti man kan thei lo mira holen chim jong an thei di kho hol ping palo ya hol jong an thei kho lai hol chom pala ban tel jong a phiang ten nan thei mi zau hola thei bal lo mi jong ni na mi jong holen kan thei kho cha hallelujah kan pathian ya kan umpi hikara mi vial te jong ni thong tha chim tu pa chim mi a chimin nan chim lo mi hi ika chungin nan di lak te kan mu na pathian nan di lak sina ko se thong ta bia chim tu pa chung jong hen anun na ka dong tiang boy pa ni mang chin ko se atu he a ka thuma chun sa thor ni chun a ka beng men te lai ni za la chul ke cho sei ni la na minute pakula tu ka gol te ra ka te tu he ke sibilam a cheo pakat deng ma nga theng kan kai i kan kai la jong he thrau ni atu ami se chairman ni tu ami se lo thrau tak cha si ti kana di la te lai i zan le ke ni pum na kha pan hi le cheo atuan bi ka pan hi le cheo se lai to pa te tai le jong a po ka ni ngai thiam lai tu za le to dong nak se lai mi niจีวิยะดร.เกียวพุ่งชิมมีเทเลวินกินโลดิงตีมีค่านี่เนี่ยจารพัดจ้าและจะเลยให้ดร.เกียวพุ่งชิมหลายจนเจ้าเพย์คริสเตียนชาสนี่ตุกุมาจีวิยะตัวเฮียนมาอันครีฟาบุจงอันเปียงทาร์อันโจลจังหนึ่งจงจันดรามาอันเปียมีตินหากันโจสิจงเวลเตะเช่และอภุนป่วยเลี้ยวกันเทียงสาวอันเอาอะไรตัวเหตุท่านักจงฮีตุจานเล่โปรแกรมนี้ล่ะกันสักลายกันตีมีนับมาเรื่องที่จงกันสักกุมหลายแล้วอันมาเจ้าเพย์คริสเตียนชาสนี่อาตุข้าอันกันโดนนักตำเดียวกันข้าอันกันติมครัวอาร์เซ่จู่ๆมู่เราอีกทีนี่เราทุ่งจงที่ไล่ไปได้ก็ไอ้ลากไอ้วิเศษจู่ๆจู่นั่นนี่ลักเตะจานเลยพุ่มสุ่งลอยตะกันนั้นระลายอาตุฮีรอลันเสียจังฮีที่กาเลกามินกกันสวกลายนิจานรอเลยนักหุนาโรลเอชไลอดองนักบิกนันดีหลักจงอาปุ่มปากพักเจียวจงอาประเทศนี้ก็ชวนเป็นหาเสประเทศเวลนั่นจงอานี้ทางสุจาร์ก็เสตีชิมกระดูกันซาปีกันดีไลลานัมบาร์ปรารำคิปากาลูที่มีกันสักไลลากันสักดีที่กา Global Chin Christian Fellowship Executive Secretary ตัวเดียวมี Reverend Dr. ละอองนี้ก็ชวนเป็นนักอินตูชนกันประเทศเบียกนักสู้กันดองเตอร์เตลายละรวยดิ่งเงินละใบเทียมคริสโตเฟอร์สังมองกันซ้อมรอมลาเบียปัจจันยาโลมิตอนปีทางเราเรโซโลกาเจ้าคุณลายโอ้นาคลาย
CBC USA GVP นิบวยปาฟอนคานีอันเทียนีบวยปามายัชวกินบวยปาสินัดทินลุงดีลักนุนนักดีลักซุ่มนักดีลักลุงลอนดาบยาชิมินเลอันนุงมีอบยานารุธานที่บูอินเลลุงขัดทิ้งขัดสัจจำที่บุญสราวท่าจากอลาติวินากันนี้กันดีลักกันนุนนักจงะกันปาปะเทียนีอดอตากันคำตัวกันบวยปาจีสุครีเวลไงนักเลเที่ยงสราวองพิหุเป็นลำหุ่นเราจะอตุเรซุงซาลิมหุ่นจามจินเกาเซลองใส่ทะเลบุคาจุงอารักไกโล CBC USA Officer Council เฮจงจัดพิลโลนักมันกันที่ท่าที่ไรจนหัวอันมาให้มาทักกระดุมีบอดี้ท่าเขาเวลัยลองใส่ทะเลบัวมารักกะโลรักไกโอ CBC USA Officer Council มารักไกโอWallace kan datang ke ba Wallace ada mulai promosi tentang tu lah ang ay tidak akan sampai live streaming dan suatu live streaming suatu mulai cukup dan recording yang mana best
ชินสักการนิดเดียวครับอ๋อลุงสรุปเนี่ยลุงสรุป Valai chung khoza ram kip lai mi tha atu zan lai zong interview to na en chan kan rak pe than lai ma thok bika atu CBC USA TV he a oinga nak se chang I ma hen a shama thok ten arak etel mina se I atu oinga tianga hen zai tin da kan kal han ning kan thang chawmo ti mi khe atu nak ten atu fian na kan chim khau ha mon hu ning hey kalom kan rak thok hi 2004 ase to 2015 na kum hle khata kan rak thok ka chen khri fa bu pasri kan si atu som ko le pan hi kan si akri fa buin akar athang amenongen akar athang chon kan thok ka na ken atu a hen kan ni do de te karwa chu jong chu kan than si te karwa chon thasak le jong kan thang tha deu kan phung chim mi jong a tha deu chu cha chon kan than ning hi khoro har si na than tik sin a khuk na ki fek lo ba sual visual of hoite chu cha chun rang tuk kan than tik a hian a cheu chun hu le tan tak a cheu mai le fon do ma hoite chu cha chun chung le hu le tang ding kha tang lo ding in ding mi kha ta deu riu ti hau ma khati kan ni hlum dinga kan thon na khi fact se ti hau te ro ka pa kha zon te khan te ma le kal ding milen hu le kal ding min ban ti mi zon te khan minung na ban ti mi khan akhri fa bun mana chimdu asilawa tharaw le in akal deu mi le tharaw le akal hang kho deu ri lo mi ti khan chimdu mi si hu le tang le mai le kal ti mi tharaw ka du deu minung taksa mi pum nakin tharaw le ya khan banabia candidate kan ngai thiam chon tharaw lak song ka mu kan lam kan kui kan khwan ma kharak pom khori lo min hanum sia chon phak tu kan mai le kal lau siu chon tharaw le kong zong a je jong kong lo mai le ya kal tu kin hu le kan tan na khan chon kan kal ning a tha lo ka ti nga ra ring de u siu
กบฏตัวนเดานวันชิมอยากขันกันรักทอกาแต่จะคริฟาบูปัสริกันสีดิเซยาตูฮิคริฟาบูสมกว่าเลยปฐมเดียอภันอีมาชัวเห็นกันไทยมีจูคริฟาบูจูกัดก้าวมันอุสระอามินงจูกันที่ขัดเก้าจุดติคาเซอีมาฮิเตใจติดทันดรัวจูจงจูไกกำหุ่นหนึ่งจุนคริฟาบูปัสริกันรักนี้นึกุมกระเทนักบรรทุกเสียจน2012ฟังจนทองคราทองให้ขัดทองให้นี่กันสิตัวจะยินก็จะนักงักเชื่อจนทองก็เลยทองทุ่มกันสิกันดีจุดนั้นจนทอกกาจนไม่น้องเพิ่มกันล้อมตัวจนไม่น้องเพิ่มกันต่ำกับปาตัวเขาไม่น้องกันต่ำจังไงที่ไม่น้องกันต่ำมีหลายจังเลยจงจนจูทันแต่ว่าโคคัดคนหินห้าอันดักชัวเขาเออันดังขวกจะได้มันกันดักไทยเราเอนาบัตินตุจุกฟิล์มนักจงเสีย experience จงเสียตั้มปีนั่นในเจียวนาติกาเห็นรวยนักกองเก่าให้เปิดใต้จงอาศัยจนประคัดเรียนนั้นตัวจิตกาเห็นแปลงและตางไอ้ไข่ด้านหนักให้ที่บรรทุกที่และแปลงและตางกองเห็นลอมเตะว่าไหลเตะกระวะกันยี่หักดิ่งอักรวดแล้วเอาต้นมีโจกันนี่เปียงมีติ้งกันตัวลายกันนี่เปียงกันนี่ก็ไปคอนเฟรนซ์กันตัวลายกันนี่ตองลายตีขาต่ำตกเดียวครีฟาบูปะคัดจงอ่ะเปียงเล็กขวาขาต่ำเดียวติกัดจนมาฮิโจนั่นในจุดท้านั้นมาเปียงเล่นนั้นรำอีบบนักอีหอยกบนักอีเทียมนักอาทามีนั้นตัวเขาสมัยชะลอครีฟาบูปะคัดชงเสียจนมาขณิขันบุคัดกันสินักนุกละเสอัทอนเตอร์ตุเสจุจ้าจนกันบูอัฐที่ไปปีเดียวนันล่างนันรำนันขวาอัฐเวกเอาหนาอินบุคัดกันสิหัวจนไปปีเดียวเชียว distraction เวลาเขา distraction ที่มีตุกละเสคดีแปลงหน้าจุบันตุกัน CBC US จงอาเห็นขดดังมีเตะกันไล่อัดล่างกันไล่เปลี่ยนกันไล่อัดดูเตียงอาจนขมายมาขาขัน tension เตียงกับฟีลเล่ากับพังเล่าตัวนี้จานอตัวจะจูลทากันเปียกหน้าไหลมาขาไปปีช่วยตัวกันสีลองสลาวจูลตัวทากันสีจงขาวกับป้าเขาจนเตะขันเตะคริฟ้าบุกของตะวันชิมยาขันเขาไงมีจูคริฟ้าบูปะคัดชงขวามันแปลงมันต้นหนักกันตัวเตะขันอดังคาลูขันขันคดีตรงขันตะวันชิมีขนาดชาติกรัวจนพี่นัก CBC USA กองเก่าว่าเห็นแต่กันป่าเลยลักชงเห็นตุตันเจ้าฮักป่าเดี๋ยวนี้ตัวเสร็จตุตันเจ้าทันกลางป่าเดี๋ยวนี้ตุตันเจ้าเพลย์ป่าที่บรรทุกข้าเบ็ดที่กันเสร็จกับขันมักข้าตีออกใช่ไหมสิเดี๋ยวว่าฮิโจฟิตมีป่าเป้านี่ไม่ใจสิเปก้าฟิตมีป่าเป้านี่ตัวดึงสกอตเดียดนับผมยังสิกองให้ไปใจไปจมูกเก็บมารัวนักโจที่บรรทุกCBC USA จุ Christian Organization สิจุคราวนี้อาการฝุ่นต้มมีสิจุจ้าจนที่ทิ้งกันเจ้าวิอาเขาใจขั้วล่างว่าสิจงอาการช่วยตัวบีกะประเทศน้ำมันข้อบิกมีสิกันทีมอาหารเดียวกันว่าเกี่ยมีกันทีมที่กะทานล่างป่าสิมาฮัลขป่าสิมาเจ้าเพย์ป่าสิมาที่อันลงว่ากระทวกรุ่มอันหลุดเราลงว่าหลุดเราตัวน้องน้องมันในเส้นกันตัวนักกันทีมนาติกะเขาด่ากันช่วยตัวบีกไล่กันเจ้าอัดล่างและอักขวาและหดเตียนหาเขาโจเสะมากันเจ้าเสียจนกันมาทิ้งลงครีมข้าหันเราเตียกันว่าเขาด่ากันช่วยก็ตัวบีกไล่ประเทศเนี่ยเขาด่ามันทราวไม่น้องเขาด่าซีตีกอลดิ้งสกับในวันชิมิกป้าชาตุกิตีทุกกันสารจงในคันวันกันนังมาจงนับโปรตามไรทุกกันสารจงข้าไอเวจังสาต้องหนักเตีย CBC USA จงมาเลยการกันทานหนักเองตูอะไรมีนัตูฟาเลปอล
na una na naw le pol ni rian an tuan na ka zonga se se chun live kan zau turam dang vial ti zong abu bu ni atwam hi kan tampi khavial ti cha zonga nang ma na experience in zai da cheu na kan du mi uma chun mak kha dong na ka wa kan cheu ta ti cái mà cái ninh cho cái mà giúp mi cho cái đủ mi trong cái mà cho CBC USA hiện lại mi tầm lạc để cái phun chọn ara khâu ri lâu mi mà tu cái unaw nên ri chọn mi đằng đằng trong ri mà cái thế lâu Europe lấy trong Asia lấy trong Australia lấy trong khó dễ trong nên Russia lại họ hal âm hàng mi vial để cho tal cho cái phun tom mà thà tiệt cái học rồi a second step atidim lei a falam lei amin dat lei te jin ji da kan zai ti talin contact kan ruan ti lai lo mi ti jong a second step ro ri ding si atua chun hal khol lamang mi vial te tal chu khozei penganum zonga ma hin ifin to musiu next stage chu a falam ti dim kan u kan naw hesi tin rian kan ruan ti lai ti ro than de stay lai tu chu CBC US kan ni fun tom ding kha kan thon ding kha be pi tok kalom damten se atu bandong na chan na kampek ja kapa kanilom to kalom se atu zong he ka zona koram lein khol lian kan nei mi he biro ana kan rak nei than lai pakhachio ni adong tiang na kan zau nak lai kan in som than ha e atui ka thuti mi he Reverend M Thongam TC ikam ban thai nak dinga achun ICBM director Koram ICBM director se e kapa atu bandong na chan sung loi na kampek cha kanilom e atham thok biga atu director ko bua kolrama khan hroi tu a her ve ronga Myanmar director ti in tuan vo an ka pe ke kan bom ve ko an ti cha chutu chun katuan nakha kan zung cho ha kha se seman salo kan feel tu chu palewa complete mindat le kangko ahlana CCOC feel raktuan mi kha kan feel se se kanilom ima nam ren tuan ning hete zai tinda he ka zon US zonga director kan nei ve ma chung koram zonga se chim kho ha mo ko director ka tuan mi tu chu feel pali chunga missionary minung som sri leng lo thla mi kha tha te zau khen le tha jang pek la ruai kha asiko chu no feel thar khoi ka da kan hu lai ti khasi chu no khri fa bu te ahong mi pol vil te kha jetin da fact chinin an la ti a zo khe ase le chu cha chun America le director tu hi chu hi ka khri fa bu pol I pe tai nak ning le rian tuan na kong ko ram thong than ase director kan ni pe lai chu ti chun rian kan tuan ti ning se atu ICBM nan tuan na ka hente phalam le jong lut min te chon Europe le jong ni atu kha atang te kan kol la heti ban tuk na kha umru da ka te chon kha si ta khan nam fila hente isukhak nak te na mo te chon te nan tuan ti ta ka na tam tin lo nak tin ha mo kha me pi thai ok tak te na ru mi ICBM ni rian avan thok nak he kum thong ni le kum hlei thum July long in ase kum hi atling de ovak lo ti nak se chu cha chon phalam le CBNA ni an tuan mi se chon mi dang jong an tuan mi se isukhak tin sukhak na pakhat man lo hi tu tianga kan tluang ama belte hi arak tuan ve tu mission atha tu phu he antam ngai hi vial te he ifun khowin khorwat zeitlung da ka that nga ti he atua hin ka mu chin lemang le kha rian tuan tu pol kan I pe lai lem lo rian kan tuan mi tu he kan thon ning ding tluk in kan thon kho lo nak se kan suk nak kan khak nak ti chun ri lo se kha zon te khan te atua
มีลามีพนี้อบูนเสียปุ่มปากกันเสียอินชมคารินมิชชันนารีกันท่าเจียวไหนเที่ยวขัดนี้อันให้ชิมหนึ่งเลยบางอาจนอันบรรจุท่าตะกันกันปลาอันปลายท่าครักไอ้ขัดให้ตีบรรทุกขัดไหลรำทานนักลามีUS เลยรักษามีสองในขัดออสเตรเลียท่าอันปลายท่าครักไอ้ขัดให้ตีบรรทุกตีน่ะอันตัวนักบรรเช็คท่าตะกันเลยอารักเฟลไฟแล้วไงมีที่ท่าเขาเนี่ยขับบรรทุกโซนอากันเตะอาศินาซิโมจิตนั้นหูเวนึงสีกาจนเตะครับเฮ้อันชิมกระเทยตอนกระตองใบรีเรากินเหล้าหนักชิมมีเฮอทังดุไงจู่ๆอาศัยเด็กเขาเดียกว่าจู่ๆจู่ๆส่วนไหลตีกับพังไงจู่ๆจนกันเรียนร่วนตุปอลที่เทเลจนไอทวดมีข้าเอามรีเหล้าตีนกว่าเซอตูนั้นชัดดินเดาเราหนักว่าจนไม่ระยะเตะใจบรรทุกเป็นตาการพาในทีมีคดีนักชิมของมันบอกเสียไกลลมง่ายเฮียเบปี้ง่ายมีเสีย ICBM เรียนเฮครีฟ้าบลรีเหล้าหนักหัวนี้วัดวนมีเสลาซีเซียวซีเรียนตัวนนักเก็นกุมเฮรุกชงรักตัวนจังเอจูนัวกุมเฮทุ่มวันดิบทันจังมีโจนกันมาลองเสลาครีฟ้าบูดังตรงนี้มิชชั่นเรียนอันรักตัวนนักเจียงหุนักขันเฟลไฟเตอดีร์โคโลมีข้าเฟลไฟเตวดีร์โคนักดิ่งเล่ซูมตัวสรีโลมีนะซูมตัวสิติร์นักดิ่งอสิจ่าเห็นเฮตัวนวาวงอังันขุนจะโจนครีฟ้าจงใจมาจัดจุดตั้มปีอันรักเวจังจ่าเห็นมิทาร์ตั้มปีหูดิ่งเฮ expect ตุกดิ่งเขียเสลาสิมันเสลาปุ่มมันอังหัลที่โลมีเบียกินมันอันไหนที่ทาโลมีโกลเวลเตค่ะไอปุ่มมีครีฟ้าบูสิเตอร์ท่าจำมีครีฟ้าบูสิเตอร์ปะเทียนซุปนัก affect มีสิเตอร์ค่ะเฮร์ตุกและจุดจะกับนี่อินงินเฮด้วยมีไอทวดมีอาศัยและจุดจะเฮร์คุณมีจูเฮกันมิชชั่นเฮลักข้าลองสโลมีมิชชั่นเสียหาวตุกholistic mission เสียเฮร์ตุกและจูเลยกับจุการตำเด็กกันการขอกันจวนขอจนโปรตีนหนักเฮโปรตีนหนักอ่ะหายนักกันหาเกาเตียรสชนักกันเองครับตัวชุนอีนับวันชิมีจนเตะขันเตะทองนับวันชิมีเตะขันนาตาละกองขันวันชิมีนาตาละขับตักเตียนกอร์มาเจ้าจานี่หนูเล่นไพ่ซ่านะอดีตกำตะกขันตัวข้าฮาร์นักต้องไงมีนั่นกะโลเตอร์อีกข้าวจนนะครับมันนุ่งปลายจะสมสริจนั้นในจน CBN ในตรงส่วนเก่าต่างๆส่วนคนนาเตียนตัวนั้นมันชิมีกันฮาร์นักต้องไงมีขนาดเลยข้าวจนนะครับในเหตุรู้หนึ่งICBM เฮภายซาโชวันตำเดวันเท่าเขาดิเซียจะทวงเดิมหาเทียมมันในรั้วสิว่าข้านาตาลาราค่ะอาจจะที่ขันดาแต่ภายซาโชวันแต่โคจินหาสิโมอาศัยมันนุ่งท่าจังหาหาเดิมมาเฮติบันทุกเตียนหาในรั้วหนึ่งจะสิข้าวจนเตะครับนาตาลาจูมินานาเทรนนิ่งกันตัวมีก็สกาวเสียงกันไกด์เตอร์นะเจ้าจะท่าจังไอเตลเจ้าจะนี่ตันปีนักไอเตลบูดิสมีรุ่มโพลโจลจังนักไอเตลเด็กกันชินิงข้าไอโลง่ายเลสมันเซโลฮิลักะเห็นทั้งเลยซูมตุกัดอุณาวนาบอลดูอันนุนตุกนักองเวภายซาอันในโลบูเตียนาตาละเสียงเงี้ยอลุดดูโลมีบักขาอันอุนเวสมันเซโลจูลักเทียมเทียมาจูนใจติมันนี่ตัวออกทัดเลยตีโลรวงอ่ะฟ้าละเสียงอันไกดูรวงอ่ะนาตาละจนวลุดโกนาเซตีอลุดมีครีฟ้าบูจงครีฟ้าจงขันอุนเวเทียมจูลักะอาเชลอลูเจียมีโพลนาจงนี่คันข้าเสียงเงินกายโคหนักลงกันรูดสิมันเซลกันซุปหนักกันเท้าเลวหนักงาดิงจ่าคริฟ้าบูท่ากันจำเปียกดีอาจ่าตูหักเสียจงขันอุนเวเทียมจะดูอันนุนตุกหนักเสียสิมันเซลขัดเลยท่าจางเฮเจ้าจะเบกอักตัวหนักเฮตัวมีเทวจูโชวันตัมปีบ่มเสียจูนัวตั้งขันอ่อนนัว University กายหนักจงอันบ่มนะอันวันบ่มนะอันcollege อันดีละจังกันเรียนเป็นเปกโซลฟอนนะขวิลเตอคุณเรียนเปกมีนาคันมิดที่ตัวก็เสียจะจกันมาในคอมพิวกันตัวเขาไล่มาเดียวกันตัวเขาไล่เราสิมันเสร็จแล้วกันตัวข้อดอกทิลค่ะกันตัวหาวจะใจดัชเตียนหาข้ามีนุ่งสมลีเสียงหักเสียกันเสียมีนาบรรทุกส่งขับไปปีง่ายจู่จะจนทันเตระหาวทันลองเสลวินการเป็นเรื่องหาไข่โกจอกเรามีตำเปียน
เปเลตัวก็จอกลมีตั้มปีนงขันหาจ่าจงขี้กามหัวนักเห็นโบดานหาตัวเปียกขอยเสียงนั้นกายขอหนักดิ่งลำขาวอ้นเปียกขอหนักลำอมเสียจนตั้มปีอันเห็นดิ่งเสียอาจจะไอแต่อวัยนุรอวัยชัววัยขักดิ่งขนาดอะไรกันเสลาสิมันเสลาทินลุงอิดราเลดอกหนักบรรทุกสิและจู่จ่าจนตั้มเดียวท่าจังกันชัวจู่คริฟ้าบุยท่าจังกันชัวจะไปปีง่ายๆมิเสียและถ้าจำนักก็ไปปีฟอนกันซุบนักก็จะได้สิที่กับเฟียงแต่อันหาจังก็ไปปีมิเสียเสียตูน้ำวันกุมพิชงเรียนนั่นจวนนักจนปลายสมสรินั่นฐานะมาจนตัวนักละมาจงเฮจนสิตกตัวใจบรรทุกเทคนิคต่างนั้นพันมาเฮคอมพิวต์นักแต่งงานตัวสมสรินั่นฐามีนานอินใจอันตัวมีเสียใจบรรทุกเทคนิคต่างพันทีมข้าจังฟ้านักเต้นทางไอเต้ตัวมินุงสมสริเร่งโลกันฐามีนาฮีอันมามีลงเต้นสิพาสตอร์เจียอันสฟอนจุดจวนพาสตอร์เจียนสิรองบอยนักประคัดนั้นเรากันนินเจ้าหลังเรานั่นหลุดเขาเราที่โดนขัดนักเรากันหลุดเขาอาชาสิมันเสลอมิชชั่นเรียนจวนให้พาสตอร์จวนผู้นี้จวนเราดิ่งมีทีละตังเช่นจุดที่จวนกันจุดจวนใจบรรทุก strategy ที่วันที่ออกเห็นที่อาเบปีบิกมิโจ missionary Paul ลักขะเปกีอาเจียมีคริฟ้าบูเจ้าแค่นี้อันปองกามา zoom ตัวสรีโลมีให้เอาหน้าเลยขนาดเสนาทองถ้าชิมเคอาศิบิโกริจุดจ้าจุดใจมันholistic mission กันที่มีเลยกับอินการหันนักกันในโคริโลกันถกจงจูกุมขัดกุมหิเดียงมังลองแต่สิริเตกาเห็นที่พุ่นดังไงเรียนตัวนักค่ะกันในโคโลจูพาสตอร์ลักเอเวนเจลิสบรรทุกอิมันเทียมทองจะชิมเดียงลองค่ะกันตัวโคมีสิริเสียอตุบรรทุกนักจานนักเป็กจาลงลมนักตั้มปีกันในอาทำมาตอนรักฮัลดิงกันเสนายกันวันพิลเดียวอตุฮิกาจุนรักรัดนักเฮCBC USAวิยาหินขามิชันรินตัวนักกองขาชิมดิ่งตีคสีจะลองสโลฮีสปอนเซอร์เปตูคริฟ้าบุญหาสนากาลีมิชันกองชิมดิ่งกันเสลมันดังอันก็สวยเปียกมีเนื้อจนทัทุ่มฟองอันสวยจุดชงโจคริฟ้าบุญสนากาลีดิ่งก็สกอรัวเลยปกติเก็บมาทางสารมณฑลทองกันเทมีมันแล้วมันจะก็เทแล้วที่ตัวกอร์มาRCBM Director ของส่วนตัวนี้คริฟ้ากันยังบอกชั้นไงเดียวว่าเห็นอัตุให้ US รัฐไอทีมเทียทองกันไทยมาเฮจิตินดานรัวหนึ่งซีนลูกนายเทียหนึ่งซีลายระยะอันนี้แทบตกโกบุรีว่าเห็น US เห็นรัฐดิ่งเล่นดานลูกนายเทียหนึ่งซีที่มีเทค่ะมีพีเทอเทียไงเลยจะเทียรถนักกันไหนทางไงมาร์เชลทองคริฟ้าบุญเนี่ยอันพาสตอร์จวนดิ่งเนี่ยอันก็ฮัลมิซีอามาไซฮัลตุให้อันมาอันซีBMตัวไม่ต้องสมคริฟ้าบุษมก็เลยปฐมนิเต้กันเปียกมีzakatชงะศพzakatชงะจนมีสิก็ตัวฮีตัวนั้นจมแล้วก็ตีกระบัวคันโซอกสุดทัดเราตีกับคันเต้เห็นแต่ตาชุดนักเบ็ดชิมนักของท่าอินเป็นหาเสือกันปาเลยนี่ใจบรรทุกเบียร์ขนาดนั้นชิมนักRCBMมาทนคนหนักจริงๆเห็นนะดูหนึ่งทิ้งเขาเสือใจบรรทุกเบียร์ขนาดนั้นชิมนักกันปาเลยเช่อลังเอจวนตัวนั้นสิจ่าเห็นคริฟ้าบูกันตัวนักฟิลตัวหนึ่งให้เฟียงเตนันเทหิหาวง่ายๆมินุงประคัดขวักลตีลักขะเปกลองอาซาร์มชิมโลอีลายมีตัมปีนี้มินุงประคัดลักขะเปกิทะขมิชันเรียนกันตัวอดีที่บรรทุกินอันรวดจงซาลไอทอกลองเสียอารัมลองเสียลักขะจงเฮกอรัมดีรมุนจนอัตมมีโลโกตูเปกมีเสมันสลอันนุนนักจ่าตักตะกะอาซาลเฮโลอามิชันเรียนวันตัวนักดิงจ่าบบนักตัมปีฮรีคริฟ้าบูดีร์กับนักดิงจ่าบบนักตัมปีฮรีนายกัดลองเซจงอพันเขาโลมีมิโซกับหูตรงนาขณะบบนักประคัดมันกันเปกเขาตีเราคดีบรรทุกเสียงเอ็นกายหาคารัตันดูเสมันสลกันบ่มโคมิจัดเนี่ยอาจูตีเราส่วนว่าปเลวัวจงอาการลันดู
จิมันเสลอติเขาตีเรามีอันจนอันขวาหินโจมเปียกนักตั้มปีเฮรมีอาเซียนนูเรื่องหักเชียกองอันโจมเปียกันเฮรนูนหาฮีเปลตัวจุนนาวอปอยบักินซาในอีตีไหลโลตีค่ะอันมาอันพุงอ่ะสิซาไอ้จุนมีบรรทุกอินอฟ้าข้าไหลที่บรรทุกรัวหนักกันในจุดจุนงันดำหนักเลยโจมเปียกจงอันเฮรปองกำตุนิงเทนชิมหนักของจงโจมเปียกันเฮรทองช้ากันตีมีอันขวิลเตไข่เตลดีจูดิงจ้าจนอาจารย์จงอาราวหาวภายซาจงตั้มปีกันเปกะหาวจุจ้ามีประคัดขาละข้าเปกฟิลเมนฮีอาจัดเจียวมันอาศัยเรามิชินซาหินอัปเปิลปอยเดลองกันจวนรีจู่ USA มีคริฟ้าบุญงั้นเราทุกปีนหูเทียมเราตีกระดูกง่ายเสกปะอตุบันตุกันในจานส่งลอยนักการเปกจ้ากันนิดมอีทัทุ่มช่วงนักการทันนะให้กาซนคนตัดลุนนับประเทศนี้นุ่มปีกับเสกให้กาซนกันชัดจำหนักเสกันนิลมตุกเกยงไก่ลมเวประเทศนี้จะช่วยนักการเปกของนั่นเสกันนิลมเสอตุซองชุดที่มีให้กาซนลายมีอะจุนทับพวกอะไรอินเสอดังอินกันนี้กับเบาชันตักมีกัมปาประคัดเสอีอามินาลายรำหูที่เสอีกับปาอตุบันตุกเอ็นอาจารย์ส่งลอยนักกัมเปกจะเห็นลงหลบนักตั้มปีกันในอีอารัมบัทอกบิกานางมาอตุเดียวในจวนมีเสมาจนให้กาซนนรักรัดนักดังแต่โปรแกรมนั้นมีข้าตัวเฟียนนักเต็มนักกันชิมนักกันนิลมก็ฮะนักเรียนต้นตกเส้นชันเหตุการณ์การหลักพักบัลลังก์จากการปัลส่วนมันตื่นจากการง่ายเทียมแล้วมั้งตุตันกระเทประเทียนข้อขั้นลองสกัดที่เข็นกระรวดรำดังร้องไปคำนึงกับกัลบัลลังก์รำดังกัลร้องเฮเกี่ยกับโพลิเซียรักเรามิเซ่ค่อยการพันบัลลังก์อเมริกันกระรักพันมิเฮประเทียนรำทุ่มนี่เห็นอากุเตเหตุหุ่งกระจอยเหตุอักเชียที่ตกขึ้นกระรัวเตประเทศมินทุนกระทั่งชัดจน CBC USA กระดับนักเหอารวงบิกตัว CBC USA อันมีติ้งตันนาหินฮีอันกระเปกมีกันมาครีฟาบูลาพวกตัวใจกันที่ละชัด Gospel Music Award เปกดิ้งอาคันอันกระสอบมีมาจะจุดแบบพี่มีเกณฑ์ให้การคนกระดับน้องมีจะสีอันมีจังตามติงแต่กระไกจะลองสลายปุ่มหนังสองกล้ำติงแต่กระดับเขาจะจูอตุแต่ในกระดับน้องมีจะสีกันลองกับป้าอตุเฮอตุเฮ CMSP ใช่ไหมจ๊ะ CMSP ใช่ไหมจ๊ะกันตัวอันนี้ปัตต้นทุกข้าตัวเฮถ้าอะไรกองก็สิละถ้านักการพวกยังเยอะแต่เฮเยอะแต่ถ้ารักพวกคนหนักถึงอาเห็นกุมใจจานรักสินดาท่านหานรักพวกถ้าพวกคนหนักถึงอาเห็นใจตุกดาเต็มลำดานรักในจานหานรักแปลกอันนี้พิเศษนะชิมตาแล้วสิถ้าพวกเฮกระดักดูตุกเฮสิและกุมลีป่าเห็นไก่มานี่เขานี่เฟียลบางขันกับพวกกับพวกเขาตีเราแต่เข็นกระทินหงกระดับยังบาดตกเตียงจนละพอให้กระดักดูต่างรกกระจอนั่นสิจังต่างรกอตุเตียงมันอาเห็นเวลาคุมสมรีนี่น้ำพวกเจียมสาขาเรามีกันต่ำตกรีแลประเทศนี้ประทังรักเปกเวทุนจะมีต่างรกเตียงไทยรักพวกเขามีค่ะทานรักพวกตะการเห็นอตุเห็นแต่ละฟงให้ฟงอจุนฟงเจตา
ปะเทียนหาเสียจูนหาเสียเต้จูนหายฟงจะท้องนับพวจังนี้ปะเทียนหายฟงจะนับพวข้าคันนับวันก็แล้วจลที่กระดูกมิจูจูนหานับพวติกานับตัวนึงนับ feeling แหละปะเทียนหานับตัวนับพวติกานับตัวนึงที่ได้ไอ้จันนักที่นะอันดอดมีนะจีรวงที่สินลามีตั้มปีเหปะเทียนหาสามสิบปะเทียนหาบักเกลเกวีจูนหาก็จะจูนหาบักเซกเซตีที่ทำไงฟันดัมเมนต์ไงก็มีมันต้องกันตำตุกติกาเข็นนักที่คนที่ธนาคารได้รับจุลหาจูกับพวกเราติดลูกเสียอารวงจูกับพวกมีนี่ขัดจังเหไม่ปีหายกากระชดปีงำทางเราจะจ้าจนจุลหาเหจูกับพวกเราตีเราเก่าหนึ่งล้อประเทศลาเหจูตูเตียงกับพวกมีเหตาชุนนักมาที่ลาจงเหพวกอันกับเฟียลมีตั้มปีเทวจูบลีลาจูนทิดนักลามาจุนี้มันงปุ่มปากประคติอชวนีลมหนักที่บรรทุกเตเตปอลและจุนเซนเดสกุลล่าโซโลที่บรรทุกเตเตปอลคือและประเทียนทั้งทัดนักคือรีไวบัลล่าที่บรรทุกปอลและกอสเปลทิมกัลนักล่าที่บรรทุก CCL CCMC จุน CBM ที่ปอลล่าเบลเตและจุนอามาประเทียนทัดตักขยาตักกระเพาะมีที่เห็นจุนฟงทองทุ่มพรองอาศัยฟงทองทุ่มพรองชุงอาเห็นตูกติบันตกเตะขันสักกุลปิดจงสักที่บันตกปอลข้าวงเตลเวลายมีไม่ได้เสมาจนเฮ้กระทินลุงชงไงมีเสลายมีปอลเฮอตูไม่เอาลับพวตูอันกันมาอุปาลับพวตูกันมีมากันละกันเห็นไม่เอานี้อตูฉันอันดุนิ่งเต็นพวมีปอลเวมาจนอทุนปอลนี่ขันขาบันตุกิสตาลข้าโจนฮาวเลมเหลาอินมาเลสตาลเตอินกลางเต็นพวดูมีกันมาขักันละกันลับพวละกันมาเลสตาลเจ้ากัลเกาเสไก่มาตาชาอันนี้ตาชาเราอันนี้ตาชาจนไก่มาตาชาเราที่บรรทุกทิ้งลงไงเราเต้นมาเลสตาลเจ้าเตะกันเลยปะเทียนทั้งทัดเก่าเสมาจนกันรำเละกันมีพุ่นลอยเก่าสิที่ขากระดูง่ายมีสิจนอเบียให้เป็ดไหลตูขั้นจนอเบียให้จูสีโคสีจน negative อะไรมีจูซุ่มตูกันสินะสาวจังนาอินกันโดแล้วซุ่มตูท่ากันไงแล้วที่บรรทุกกันเนี่ยก็ที่ปอลเป่าเหรอเจ้าหาเสร็จแล้วกันโดแล้วไปเทียนเรียนต้นตูซองจูนินซุ่มตูซองลายมีปอลกันโดแล้วที่บรรทุกพุ่นปอลหากันผ่วยโดแล้วมีชาตุกทุกท่านตูลาฟงทองทุมเลี้ยงกับพวกจังหวัดที่มีสุภาพนักอามักตักเจกรวดมีนงพาที่ลาฟงทองทุมพวกเจ้าเบียจังหวัดไทยจอกเฮ้โอจังหวัดไทยจอกมักง่ายแต่ฟงทองทุมเนี่ยพวกมีช่วงอาเห็นลายมีจูกันให้พาเดลิตกันเห็นที่ตาชุดนักพายซาเปกที่หันมีเขาหมอสิโดไม่นั่งมาปุ่มปักดูนักที่ปักกันดะเขานี่พายซาเปกเฟียเราดันตาชุดนักนั่นถ้ามันเห็นโชว์ว่าเต้นหาลุดเขามีตนหมอสิโดว่านั่งมาดูนักปักกันดะทองทุเป็นคนสิก็ใช่มันโชว์ว่ากองเหกระเพื่อเมียเห็นกระทินลงสุขันปักกันมันกระโดดชีมีแล้วชากระเพื่ออะไรไปตั้งการสังคมหุ่นไล่ตีมีกระโดดชีบัลเราใจจะรักสองกันกวดไล่ตีเกี่ยมาก็เพื่อเทียมมีสิตรงเราปะเทียนนี้กันเปียกมีเตเลนปะเทียนชิ้นกันหูมีฟิล์มหนักเสียอามันนินใจมันกระเพื่อมีตัวชุ่มเราที่ขันกะตีสนานตั้งการติงเทียนหูกวดเต
ขบันตุกลักสองกวดมีข้าหงเวเทียมชนติกาขันขัดเลยก็มีกันนี่กันทิ้นลุงชงเตะจนลักสองให้จูสีขอจนเอลาลาเสกันตีก็บุatu pakhat ba hal ba ka ban du mi chu atu he CBC USA mi nau ni sol fatan bau kha thot an timpa an tim tong staff nau khan chua chang ni khri fa la bu ka staff nau an thlan chang kan huwa pa pakhat pa an tim chu ja vole chunga hen kan ma la mi phun long long he sol fatan bau he phang chang mi kan sele kan kal tak chang ok selo mo tia ti mi jong sa um chu rong chang nang ni te hi kong kawa nam hu ning zet da siจงสนุนปะและข้ากงให้ไปได้นะรัสเซียหมายกงเฮCSC ตรงนี้บัตักเตอินโซลฟาตันบาวีหลาจากชั่วดิ่งเลยหมายกันรำไม่เอาหน้านี่เห็นหมายเลยจานะวอลเลย์ปีมิวสิกหาเลยเลยเชียงร้อยเลยกันโดยคนอ่างดิ่งจ่าตีนกันรัวชิมีสี CSC เลยซาปีทิลลุงจงอาหินฮิทิลให้จะช็อกเขาเสียตีสะดุอินช่วยตัวเบลเตจงท่าจังไปตัวเบลเตจงอ่ะประเทศนี้ช่วยนักเป็นเซลล์อะไรบีกินอันช่วยมีสัจจากรถฟิล์มเฮภายเลยลายมีกันตัวเบียชงเออันนุ่งมีสัจจากรถฟิล์มจะเสปูปิดชงเที่ยงชงแล้วมาจนกันมากันมิวสิกชงรถฟิล์มมาเห็นสันไลจะเสที่จูลุงลำนาเบียชิมกันดูจนนักฮัลชีมีชงอาคันกับเบียสาวตุกไลจะอาคันตัวโทนิกโซลฟาเฮมีกันตันบูสตับโนดกันหันร่วงอาหินตัวนี้สอดฟ้าหล่นดิ่งจูฮัสเข้าไหลเราหล่นหล่นเราหายเลยเตชินฟ้าปาร์ตี้นั่นหล่นไหลเราร่วงจูลายมีครีฟ้ากันซีนักนี่หินนี่เตียงกุมซาเล้งปีเตียงปะเทียนกันทั้งทัดหนากันเสียงบอยเตเราจุ่มเฮเซกันทักทัดหนักฮะตัวฉันอาจจะคิดมีที่เราที่ออกซะแล้วตัวเบียชงอาจารย์มาให้บักเตะให้ลายมีกันตัวเบียกันเบียและกันขากันสุดเลยนะที่เวียลเตะค่ะมีเหตุสีจ่าคันตอนนี้สอลฟ้าจงเฮหล่นทุ่มๆเราเตะอินไฮเลียเมนูนั่นนี่เห็นกิลแวงจงซาเราวันเลยต้องเตียงตอนนี้สอลฟ้าเล่ลายมีครีฟ้าอีเทนลาเซก็จะลองตกขึ้นกับปานอาจารย์นักเปียกในจงอ่ะก็ห้อยน่าจะโทนที่โซลฟ้าตัวก็วันเทียมบักซะแล้วก็เทียมบักตัวเวียสตาร์ตัวกันทันเปียตัวกันเราจะพิจารณาสิวันนั้นอาจารย์นักเปียกปากล้อมนาเรียนรู้นักตัวบนบานช่วยดังเป็นเสที่ค่ะต้องนักเปียกวันชิมตากระดูเที่ยวสูงร้อยนั้นตัวตั้งการตั้มปีนันดีก็ไล่ไปเฮ้จานสองตั้มปีนันดีไล่นั่นได้เท่าไงไล่สมัยสลับนั้นเที่ยวนั้นตัวมีร้องอตูซองอินเทอร์วิวตัวนักเทียมกันจานกันดักเปกเอาไลอตูบรอนักกันไงดิ่งมีเฮโนเรเลยยินคนเรียนกันไงมีประคัดอาศีอามินาเรเวนเจลมังที่เสกบ้าอตูบรรทุกกันจานส่งลอยนักกันเปกจ้าลงรบนักตั้มปีกันเลยอาทำบัตรทบิกาอตูเลียวนาดีร์หุ่นนาตวนมีมาจนที่กาโซน CBC USA จีวินนักรักนักเฮอตัวเฟียนักกันชิมเข้าหาบ่กาลงให้บรรทุกกินช่วยเรื่องกตัวจ้ามาสบิกากาลงที่กัดชิมสัตว์ก็ดูไก่มาก็มีจุดนั้นชิมบันทุกคนเจียวมังก็สิก็จวนเราจุดอีเมลแบบพิชานอร์เวย์เห็นพาสปอร์ตก็จวนจุลองสิเราเห็นจูโรปวิลที่เขากันดีลังกันในฟันดีท่านี้จะมีกันเปียกมีจูชิงคริสเตียนแอสโซเชชันของจูโรป CCAE ที่กันเปียกจูอาจารย์เชลแมนก็จวนจนอาจุดันฮิกากรัตนักอารวงบิกจูโปรแกรมปัญหาอินเซ่อภัคัดนักจูเวีย
เดียนหุ่นภาษาเวดิงาเตียนโนริแบบดิซูเนียนโปรแกรมหนึ่งกันรายอดีตลักราเมสมงานละปลีกันเสอีออเรนจ์คอนเฟรนซ์กันดีลักกันรำสมทุนรำดีกันราแต่ก็ควรอาจจะนัดตั้มไปกันโนริกันเสอากายมีกันดีลักทองขัดทองแทงอาเวลชุมกันเสจอาจจะรำสมทุนรำดีกันกายเวียสนาน 90% ที่จุยกานั่นมาจุยสวยกันเสจนรำปักจุ GCCF ที่กาเห็นเวียดาราสันคอนเฟรนซ์เอาไว้ทุบนักคอนเฟรนซ์มีดิ้งกันเสจะลองสิลอนเวียนี่เห็น CBC จุยเสนี่เห็นorganizer ตัว ICCF ที่มี meeting ตัวสิที่ข้างกันสองไปตัวจุนทานในกัวเห็นที่กามันนั่นตัว ICCF meeting กันสิดิ้งจุนโปรแกรมเป็นที่เกมในการกระทำนักกันเสตัวจงจูนั่นเมื่อจงนั้นนักการอยากจะรูปเลยที่ตุกดักครีฟ้าอันตุ่มจุกที่ค่ะจะจงกระเลยปะต้นเวลายจะได้ดักการหันออกซิทีมนั้นรวมมีมั้งยุโรปที่จูกันไทยบรรทุกเงินครีฟ้าอันเป็นสเปกเกอจะกันทีละครีฟ้าดักซิมสัตนาคาเซจนให้กายสุยาเซเลยมินุมตั้มเปียนดักเป็มนาสองจูยุโรปอันดักเวลียวะครีฟ้าเข้มนักตั้มปีรักชัวครีฟ้ากันละกะมุทิมเราหนักตั้มปีรวงอาคันให้กาเลยรักซามเลยเมนสิติกากันผ่านที่อันรวยมีกันมาซองลายมีกันผ่าเวติกาเห็นไว้ประเทียนก็การจุลายมีจุกันผ่านหนักหุ่นเพราะว่าเห็นประเทียนเบียกและทั้งชาติอเมริกากันทีมแบ่งมีสิจะจุกันผ่าจางการครีฟ้าบูจิเดียร์เจลสิข้าขันวันเดียร์เจลติกาเห็นลายมีครีฟ้าเบียกันนี้กันปันเดียวง่ายแต่กันมาอันนี้เนี่ยง่ายในจุดนั้นกันทีข้าอินดาอินยุโรปรำส่งประเทศนี้กันพันเวนักสกอรัวที่ค่ะกันผู้ขอมีสิอันมาส่งจะดูสาเทนกันพักเกมมาก็พักให้2009กับพันนี้2009เดือนพุ่นนักกันตัว2014อันจนคริฟาบูเบียกันอปันมีกันตำเดียวง่ายจังที่สองคันเห็นทีวีที่กะที่ตันปีรัวส่งจนสเวลาเจอค่ะกันมาส่งจนรัชนากันง่ายๆเขาเซมจนตัวจะเห็นจุลายมีจนยุโรปรำเลยจงเสคริฟาซิมีค่ะอันตราชกง่ายเดียดีเสอีลายมีกันเบียกหนึ่งเหตุกันเบียกหนึ่งเหตุไอไซน์ค่ะเดียนรวดมองมาจนพักเวนักเราดิงะกันเบียกหนึ่งคอนเซอร์เวทีฟตุกเราเดวินที่บรรทุกนักแต่กันเทนเดวกันเบียกนักกันเบียกด้านที่ตรงไปที่กันเทนเดวอาหาวเดียนรวดมากันนอร์เวย์ยุโรปเลยจุกันนั่นแข่งง่ายๆที่จากกันที่เสียจนไล่เลยกันที่ประเทศกันดักเบียงหนึ่งแล้วกันทางชัดหนึ่งค่ะแบบดิสตีอากันคอนเซอร์เวทีฟตัวเป้สนานกันนี้ยุโรปกันผ่าที่การแบบดิสพอลที่จูกันลารามีเอจีบรรทุกซีเจซีบรรทุกกันอันเดียวมันก็ไอขัดอยากขัดเวทีกาขันคดีที่เขางานประเทศนั้นทางชัดติกาจนตัวนายบรรทุกกันทราวเลยทักหนาสองจุกันแต่ขัดงานที่มีสิติกาขันไล่เลยแบบดิสครัวหนึ่งขันยุโรปิกันที่จะกันมายุโรปเจียมีแบบดิสคริฟาบุโซนอันปมเวทีเราอัตมปีจุกันได้แข่งจังกันมาเลยฟาบุญหาทองทาดีคอนเฟรนซ์รู้เดี๋ยวเราตัวจนอุปากันหลักและไม่นองกันหลักเก็บตัวส่วนละมาตีตัวผ่านงานมีสิจุกันผ่านงานมีเสียเสกันนี่ลงมาจนUS จุหินักันหูบรรทุกให้กันสกออีมาให้ยุโรปเลยนี่ US โพลิสตินทันนักันหูเวที่มีค่ะลายมีอินลายมีเฮียใจตินทันนักันหูมาจะตัวคอนเฟรนซ์กันตัวมีตัวโพลิสตินทันนักหูเวตัวคอนเฟรนซ์ตัวมีเฮวายนั้น BM meeting ค่ะ official เป็นเซปอสมานาการนางกันเปกเอาเตียกันหันหน้าอารวงจะได้ติงดามีที่นั่นตัวหนึ่งสินั่นรวยหนึ่งเสียจนชาติที่ตั้มพิมพ์ลายที่ส่งกันรัวชันรัวกันกันหันหน้าหนึ่งเต็นเวียโอซีพอดีเห็นการนางจนกันเปย์เวทลิงเต็นกันตะกายเวกันกายที่กันนั้น meeting ตัวหนึ่งนั่นรวยหนึ่งเฮกันลุงกันลิงง่ายเวีย
นั่น activities เต็นหาปอลจนโปรแกรมนั้นตัวหนึ่งเต็นหาจนอตุนายบรรทุกันเหตุหนึ่งกันตัวปีหนึ่งเต็นหาปอลให้และประคัดเบลตีตัวก็เสียอารมณ์เดาเรามีประคัดจะกันในปุ่มด้านให้ไว้ไล่เลยกันในปุ่มหนึ่งให้กันอ่านได้ง่ายฮิตีเป๊ะเป็นอาหารจนไม่นานหันนั่นจะเก็บส่วนละมตีจะผ่านง่ายๆส่วนที่จากกันตีเสียจนกันผักรำไทยนั่นชันรูปไม่นานชันรูปและอุปาโปลีกันดักที่ต้นหนึ่งกันดักปุ่มต้นหนึ่งเขาจะมีเชลาจนอาหารเดียวนาสอนแต่เดียวมีไอ้ฮิตีจะต้องเปิดเริ่มได้ว่าทำมาที่ไหนก็ลงเอาง่ายแบบที่เช่นอาจารย์ตรงนี้คันที่เอามันกันเด็ดคดไปนังมาตรงกระโปรงตามไรเวีย CCAE สักคนมาจุกันมาจูpresident เยอรมนีกันในตลอดกันมาจุรปลอนกันดักทอกเขาแล้วเวีย GCCFT เวียมาเลเซียกันเอาไว้คัดหนักคอนเฟอเรนซ์ตัวเองจนกันมาโนเวย์นักการมีเรเวนปีจังไงดำให้จนวันดับเป๊กก็จะพอสิมันจุรปมีวิลที่อีกมุลพุ่นขัดเตีย region ประคัดดินุมละนั่นฝุ่นขอลายมอที่กันนุนทะที่กะรำงารำรักกันมีถึงกันโซมีจู่ๆคุยตัววิลที่นี่กันไงที่กะทิลทาสเขาที่กันมาอีกเศรษฐกิจ planning กันตั้งไงมีอภัคนักอาเห็นยุโรปมีชินมีพุ่นนี่เห็นกันมาโกเกฮอลเทนติดิมนี่ติดิมฮอลเทนฟลามนี่ฟลามฮอลเทนหลายกันมาฮักฮอลมั่งบินฮักฮอลเทนกันมาละโกเกฮอลเทนประเทศนี้จัดฟัตินชินมีพุ่นประธานักจงก็นุ่มนักปะหันจนทั้งชัดเขาสิทธิประคัดนักกันมุยชอละเสเจรวงกันที่เสียจนประเทศนี้กันโดดลงอายุโรปกันพากันเสประเทศทั้งชัดเฮอามันสบิกะเอเชโลสิทธิสิโรอากันอดุค่ะอดุยคริฟาเลยมาฟังกันเสียจน church plantation ค่ะเสคริฟาบูเดียร์ไลน์มีผลการนุ่มนักจนข้าก็เขาเสติกะประคัดนักกันวิจันเสจนอภินักกันวิจันเจอใส่ปอสิมานะฮีกันจวนติกาเห็นอบีกันไม่เล่าหาปอลอันมายุโรปเลยนุ่นหนึ่งและลายสีนักทาโลนักหาดิงาคันเดียสเนสกุลที่ประตักเดินทางกันเป๊ะสเนสกุลกันจนติกาเห็นกันมาCCCT มิลานอาการจัดที่แล้วจะจนยุโรปโพลีสเนสกุลอันจนหนึ่งค่ะท่าถึงสตาร์ทกันตัวเองจนหาเป็นที่ฟันหนึ่งคันยุโรปเดียวมันจนไม่น่าเสียอัตโกมี2015จุลายนี่กุเลนี่กัวเองออกอสนี่ทุ่มเตียงเฮอามาสบิกิยุโรปไม่น่าเวลที่ก็เนี่ยครูเสกกันตัวลายชุนปวาเห็นเซมินากันตัวลายจู่เซมินาไปปีกันติดมีจู่ยุโรปมีกันไม่น่าหานปอนี่เห็นเจติหนึ่งได้ education เลยกับปะอันทันโคเวลายันทันนักที่สองเห็นกันมายุโรปลองสิลันอเมริกาเลยและออสเตรเลียติดหาปอลจุนอีสยุโรปที่กันนุ่มรีอังกฤษนุ่มรีไทยจุนหายอากาศเจียมินหาปอลกันสมเวนหายขาขัน presentation นั้นเป็นตัวกันในทีมและมาคัน gospel concert ส่งให้ตัวชี้กันในทีมฟอนถ้าจะไปปีบีกันตัวมีเสและ CCAE กันในมือชอลบิ๊กนี่จะจุดหาปอลจันเสและเวียอดังปอลตัวที่จะกันมานี่ CBC USA 20ดึงจุกันดูตาจนว่าจนตัวนั้นกันตัดนาซองให้ OC กันตอนนะถ้าถึงกันในต้องเขาจังจน OC ปาซองนี่เห็นหมายเลยอะเวียจุดจนที่กันทีมนาจะ GCCFN Europe region เฮละ US region สองท่าเต็ม20เขาสละชินมีพุ่นกันเสกันมีพุ่นดีละกันประเทศสุนปาเลกันนักจาริงะพุ่นขัดเต็ม20เขาสิที่รัวนักกันตุตันซองค่ะ CBC เสีย OC ซองกันชนหาแต่กันตัวนั้นกันชมกันในลมตะมาเลยจานซองกัน20เขาไล่ที่กันรัวชันเสียตุบันตุกินอาจารย์ทรงรวยนักการเปกษากันนิลมีนักควลลำอัตลัวตังมีจังหวะดวงทำ
มินนาวจุนกันนี้บ่าวชันมีลงเตียนเสอันมาเฮจุนdiscussion ตัวนักกันรักในนักจานสลายเสตัวอีมินเอาก็มันส้มดึงนะเฮประคัดนักการจนาสุขเสียงจะเฮสลายเลียนแปลงมูติเซตัวตรงCBC USA Secretary กันเตะเปียกเลยมิเซหายตรงข้าเอาซีป่า member เท่าเซช่างเฮเสียทองเสียทองไว้นายโจอารมณ์เจียกุมกัวกุมพระเลียวกับ University อารักกันช่วยตัวเสกระไรเบาชันตักมีเสียทองเสตัวตรง Pastor BBC Pastor จนจมาเลียวเชียงเจมเฮ Reverend Ronald Charles นั่นอกที่เสนี่จงเฮ CBC USA Coordinator สาวปีอากันตัวเปียกวาย CBC USA อาเกียงรวงรูปีไม่น่าอาเกียงรวงรูปีสามารถบักสิตีอาจึงกันปัดละเราและตัวนั้นอากันช่วยนักกองเฮเปตายนอันหัวอันต้นมีกองเฮตัวนั้นอากันชิมลายโจกันในตุตันนี้ใช้คำบันทึกมินาไม่รู้คำบันทึกมินาตรงจูอเมริกันรำทุนนักครีฟ้าบูไล่ครีฟ้าบูผ่านมินาเฮฮิกาอเมริกันรำตรงเสียจูรุบรำเสียจนชนะแข่งพร้อมมันชนะครีฟ้าบูเฮที่เป็นมากันไล่อาหารซีนิงเป็นมากันไล่ที่มี local ครีฟ้าบูจนจากนักกองเสียประคัดจนกับขัดระยะ organization level in structure ปีเฮเบียกนักอาจจะเสียที่นักจะรวยไล่ที่มีค่ะข้าพันธุ์กองเตะขาจากกันในมิสงะ discuss บันตุนเสียถ้าทุกคน discuss มีเฮอาทัยจำนวนหันจำนวนตีกันตัวมีสิลาวินใจตินดักกันครีฟ้าบูเล่คุยถูกประคัดว่าสิวเสียแล้วไม่น่าเนี่ยไม่เลยมีบูใจตินดักกันถนัดที่ค่ะเกมมาก็เสียสละทองเสียกันติดมีเสียค่ะใจหายดิ่งค่ะก็มันมีเสียเกมมันสร้างก็มันหลักอะไรเสียชาคัดชิมก็มันเพียรตัวดีมินตัวจุ่มมาเดียวเสียทองจงให้master in secular จง master นั่นที่ตัวจงให้ Bible จง MT เพื่อจุ่มมาเดียวมีเสียกันป่าเลยนี่อากันช่วยหนึ่งแหละไม่น่ากันช่วยหนึ่งที่ตรงได้แต่นี่นังมาข้างหน้าเขาช่วยตัวให้สักเขาส่วนล้อได้คิดว่านั่นดูเปียกมีสิ่งหา CBC USA ปีนให้ตายเข้าถูกสิล้อได้คิดว่านั่นส่วนบางโปรก็สิได้โปรคิดว่า10 เท่ารัวมีโปรค่ะมากันชิมตาทุกเรากันมาให้เจ้า leadership คือกันจองบลทุกเราเองมั้งแกเสนานกับหุโคมิเจ้ากันที่ไล่มีโปรให้ organization กันตัวที่ก็แค่government แค่กันทุกคนกันตัวก็ได้มาที่ก็แค่ตัวก็รัวมิเจ้าจางเต็นเข็น government แค่ตัวเอาสละit means เข็นทิลกลมเตลอง expenditure แค่มันมีแค่กลมเตะเสละ mission ตัวให้เงินเดียวอีตัวสละทักเตะมาที่ก็ตัวตัดสุนัขกันซิมเสียจนกันมาหากเป็นขั้นตั้งเป็นคลองกันซิมเสียจน TABC เต็นหา HBA เต็นหาจน 10% อันโตมาอันโตมีตั้งก้าขี้เวลาอันทะเลาะแปลกหนักมันแค่โซ่เรามาที่ก็ mission ตัวนั้นในที่เรามาที่ก็ทุกคนต้องให้CBC USA ต้องให้กันป่าแล้วพอท่านฟิล์มdepartment หักลงมีหักกันผิวเปียกสิเขาเสียแล้วผิวดึงบอลริเมนแต่กระไรกันมาพุ่มปักจะ CBC USA น่าจะช่วยตัวเส้นว่ามาบอลให้ตัวชาร์โรแต่กระไรสิทธิเสียจนแต่เสียชาเล่บันทึกสิล้อเสียทองต้องเข้าไปในรถช่วงละที่แปลงชนต้องมาในรถช่วงละฮัลจริงมั้ยค่ะเสียชาเล่กระชิมจะสิตุต้องกระชิมก็ผิวชาหอย ABC USA เรียนต้องจวนชิมิเซตุต้องpastor จงจวนชิติกาเด็ดตินดา local level กันช่วยหนึ่งจงแต่ใจปวดคือดาคริฟ้าบัวเห็น pastor เล่ member กันละกันที่ทุกคนดาเก็บมิตรจงที่ข้าพเจ้าจงนั้นหูหนึ่งกันช่วยดังที่พวกที่จะเริ่มออกสักเวทีอันรวมมีผลที่ดังสิเสียเกี่ยมา pastor กุมสรีก็จวนหนักเลยฉันทาร์ก็จวนหนักหัวหน้าเกี่ยมาก็หูตอนมีชงมันชิมก็ดูมีจูตัวก็ชิมฉันนี่คริฟ้าบัวโดยแล้วจุดคริฟ้าบัวนี่ฉันที่โดยลังมังอาหาวลายมีนี่ก็จะปลดตัวก็รวมมีจูฉันกับคริฟ้าบัวโดยแต่กันเต็มน่าจะคริฟ้าบัวนี่กันโดยอาหาวจุดจ้าจนดิสุคริต้องกุมทุ่มชงโอมาฟราซีแหล่ผู้มีจอมเปียกตุนฮานี่ฉันปีขันมานี่เวียโดยแต่กันเต็มแต่ก็มีปีนี้โดยเขาตินฮาแล้วนุ่มเฮียนต่างสีฟ้ากันต่างมีโซนต่างโลหะกันต่างมีส่วนต่างจอมเปียกตุมีหาอาหัวตารวงสิเราไปตักเตนะจอมเปียกนะจะเวียมันต้องตัวลายชัดกันสีหนึ่งที่อภิกันมีการกันตะการเห็นชันกันโดยอาหารครูเซย์จงให้ชาตกเกาฉะนั้นครูเซย์กันตัวตะการอัดชงนี้กันตัวมีแค่อาหารปุ่มเป็นเงินกันตีไล่ตัวไอ้ฮัลโกมิโจกุมงาเสตครูเซย์ตัวมีชัดอากายมีอันนี้คัดเป็นคริฟ้าอุปาเลนูอุปาเลมินาอุปาเป็นกันเสียแล้วข้าลองข้าใกล้เป็นกันเสียขาจ้าขันตัวดิ่งมีขลังตัวมีเสียแล้ว
easy meeting kan cei mi chu kan khri fa bu chunga tlau mi ha van tu akai mi kha tlau lo mi kan kai lang mang lama lama kha kai lang mang kha avaya avai pek lam kha mi yak lam lo khana cha ka tu lo wi tang ka ba lu dir ka tha dau chu cha chun kai ka du mi je si ti si chun khru se hi tu ka u si sama se lo zia khru se hi biang chung lo kan tua minung tam pi thang hau tung lo pastor jong ni chung khar pa kha ba tu ding se lo ma ta chun na ka minau pol barbecue an tua le zudin na do ko le va kal si da poi mi chu cha kha ban tu mun yang ka pastor kan kal du hau jisu khri ni ai zuar mi nu sin tiang samaria nu sin mana aleng akal one a one in samaria nu he te khur kamani ton mi kha tu lai mi se lo jisu khri anom ta tak sang la he kai chim du mi chu mi ni zai tin kan del ti ka pa pi lo kan ma ni pathian dian ka pastor ne kan khri fa bu cha mi pi kha zai tu kon da kan tlai ti kha ba pi chu cha chun apa khat na be ro ding mi chu kan khri fa bu kan thlen hau thlen ti da ka khan ahan kha asul ti nak salo thlen ti mi chu thil thin kan thil thar kan kol nak ding cha I khen ke se chu dan thlen hi kan thlen bak hau sama salo hi thlen nak ding cha za dan kan phung chim cha ban tukin saksi sa sinak ding cha kan safar lai pastor kan safar lai khri fa ba kan safar lai khri fa bu jong safar ko lai chu kan ngam hau chu kan ngam mi kan thlen du tung lawa chun atu america na chat phun hi nu me ai thleng mi phun khat chu very thriving chat an se thang chau mi ai thleng du lo mi chu ara ul han aro khum mi khri fa bun se chu za local chan ka kan hau tia chim ko du mi se tukin khen nak ding abe pi mi pakhat nan si shrei tu thanan si cha hi khen nak ding cha hen anan ma ni tan nan ruat nak nan chung da mi pastor jong an theo lai e chu kong tha jong ni tha kan pastor te ni hin ta zai tin tiang khi da khen hi nan ngam ta tak ning asi ke ba chim hana khen nak ko kan te ka chim sa organization level in thana hau local level in thana hau le kha cha kan pan hin chim hau cha sa thong ni khan kan organization level ka da hui ning kha thana hau mi kha ban chim sa kai ni local level in khri fa bu chunga pastor deacon minau nu bule member relation kha ka ban chim la sa thong ni organization kong ban chim ta se la organization he pun ni nom pakhat cho institutional and the atu bentuken thalho tampi pe ke tangkala kha tampi pe cha amaran nak ding cha khan budget tampi soi kha phun khat se cha tu apo ngai mi chunan thai bentuken ke program oriented society kha se an ni chu kum khat chunga zai thil da kan to lai ti mi project tu kan soi e ma chan help me fund kha leader ni call se ma tika phun nang kan chim cc a chon atu bentuk cbcs e bentuk he toina kan hai chim ko ning lo cbcs e bentuk society cho contribute to ase member poponi tangka tho sitika khong song pa kha hroi tu pa kha fit lo how te lo arwang cho member will ti ni khan tho chang cha khan pakhat na ka khomi cho hroi tu I chu du nak chwa e how pau ni khan tuan kho si chang cha hroi tu position ni chu e ma organization chung khan politics chok lang mang politics a chwa ti ka dok na ka ma bu kha rok lang mang ma cha chun atu chan thare chok ngai me program oriented organization be tu khe to khaw se lo cho ma ti ka khan chon tangka kha chia lo cha hroi tu pa he amak bak haw amak bak ti ka fit sa sai lo min ni chu ngam lo ma ti ka chon atun ngam lo lo mi chu pa fit si cha khan ma kha kha hroi tu man khan chok khaw pakhat na apan hi na ka ama ran nak ding cha khan tangka tam tuk di ti lo an ma budget cha project cha longa khan tangka an goal ti ka khan dong na ka chon an hu mi tangka vil te kha mission cha ka le atun tu pol khan tha thau phun dang kan chem sia chon ta chuna kan ma cbcs e te na he tu ning phun kan kal long mang sia chon 60% rong cho ma admin cha di ding si cha hen kai hi chu mi no kan si cha hroi tu I chu lo bak ten hen program oriented society si se lo cho ka chu ve kong hati jong he ko ruat atu na ban chim ya chun te ta chun nang na ban pe kholai mo chuman tok ai hroi mi si ten an mo awong ten ong min mo an ta chuna ka kan ma texas kan sim sia chon the Denton Baptist Association ke kri fa bu tam pian se full time minister pan hi long an nei ma chu mi no cha thai tha cho WMA tin ha ke youth with a mission ti mirian tun nak ke valai chunga ramza le ram somli rong an tun chang ne full time pakhan han nei lo ma ti valai chung pum pluk ke full time ngai lo bakan khan ran kho e mission tam pi jong an to cha ke sulam ngai da on kam hu kan ni lai mi ten ha chu ta chuna ka cbcs in kan chim se chu atu tangka ting sri long ngai mi kan se
มาที่กันติงสริชงติงทุ่มและทองสมรุกเต็นหาทองติงลีช่องช่างกันมารันนักติงจากกันมันที่มี organization โซ่เซ็นเตอร์มิติ้งกันจะเสียจนชมบ่าวเด็กเขาจะครัวเสียการเสียชาเน่ตัวนั้นแทนนักของอาเต้พุ่นที่อินเวนชิมดิงคาเสียทองเน่เชียร์หาเชียร์ก็จะตำโดต้องคลิปพาบุตรทางเซาท์อีสเลยแล้วอาชุงมีมินงหานี่เรื่องนั้นทั้งอำนักเครียดกันในที่คือเมมเบอร์ตำงงจุงตั้งการตำปีในจุงอาชุงอีหัวงังจิสุมินมังอีตุกลังมังค่าจูคอมมูนิตี้จะทั้งมีกันเสียไก่มาก็เสียสาทองสิจงอาเห็นหัวมีกันในเวจูจูการจนกันทั้งเวจูอาจารย์ข้ากันบาลกันหลวดเลยแล้วที่ต้องมีจะข้าจะกันข้าคอมมูนิตี้อันวมมีคอมมูนิตี้ก็เสียมหาวจูเสียมนักดิ่งอาจุนลายมีห้วยตุนกันเขาดิ่งมีจุกันดูเล่ามีข้ากันไอ้ข้อหาวลายมีจูกันดูเรามีกันไอ้เขาแล้วจูชาจนตาชุดนักเวียยิสุครีนั่นมาเลยนั่นมาเนี่ยพิลายนั่นก็สุดลายตีแลกันมาจะพิลเรากันเป็นกลางมันพิลก็ห่วงเราจูมีปีกันมาเทียบอย่างจูชาจนยิสุครีนักกันเทียมีทีแล้วต่ำตกอภิลจะชิมดีละยิสุครีเช่นกันทีมเปียมีแค่ต่ำตกจูชากันเซนดาต่ำตกและอนุมมีคอมมูนิตี้กันเทียมนักดิ่งจ้างฮัลดิ่งมีจูเมมเบอร์วิลเต้ครีฟ้าปานูปาพาสตอร์วิลเต้กันฮัลดิ่งมีจูกันเสียรำเรามีสิจงอาขากันปีโคอาหาวจูชาจนครีฟ้าบุชงอาฮาเลลูยาที่อามินเวก็น่าเสียไปแล้วได้ที่อามินเวก็น่าเสียไปแล้วสนาเตอินกุดเขียวลงเตียนจงจำอาศัยเขาเลยแล้วได้ที่ต้องก็ต้องเคลียร์ที่เขาเลยแล้วมาวิลเตขากันดันนักขาอิงหากันหาวจุจ้าจนปุ่มขัดกันสีกันตีกันต้องไล่มีจะกุดซีเวียกันในทีมชูงาเรากุดพัดสีหาวนาร์พัดสีหาวสีเราจะติดมาทนหากันโดดมากันทีเวียกันละชูไก่ชิมนุ่มจะตู้ไล่มีคอมมูนิตี้ฮีอันนุ่มเราหนักพัดชูเบียตักขากันยังหัลตาดูเรากันนี่ฟิลเตอร์เบียกันรัดพวกนาจีเป็นที่ชงเตะกันโจกันกุดกันเขียร์เจียวเป็นยังกันทางทัดแล้วกันนี่ฟิลเตอร์เวียร์เลี้ยงนิทุ่มเลยนิรุกเลยนาจีพวกเลี้ยงกันหนุนนักขึ้นกันนี่หัวโคตรยังไงมักวิญญาณกันเปียบอย่างน่าเสียแล้วอะไรอะกันนี่หัวหนักเตะกันดันแต่เสียแล้วชุนนี่ตากันเหลี่ยมจกแล้วการจนเตะขันเสียชาลกัมปาลนี่เห็นเช่นที่อันไทยได้ที่กระจมอันไทยเราลองสักชั่วโมงทำไรแล้วนาบัตินเจรวงดัดเช่นที่คริฟ้าบัวเห็นที่ตุกันอาหารที่เล่นดันน้ำหูหนึ่งสีจนเตะกัมปาลจงนี่เห็นเช่นที่อันดูเกาไลฟ์สิก็ใจนี้เห็นดัดเช่นที่อัดอนจำนาตินรัวจนเตะกัมปาลแล้วไงเห็นเตะไม่เอาลงให้กันคนไรหมอสุดท่านหนักของสุดเตะไม่เอานี่เห็นบรรลุปีไงสิหรอกกันอ่องเป็นนาตินรัวมาไอ้บางรู้ว่าจะเช่นกันตีดิ้งสว่างแค่อัฐารพิเวชัวแค่อะไรกันตีดูมิสลาเวเช่นเฮรามิเตะกันเช่นอาชิงมีสองคำพันธานกันหาวจุดซาจุนอังกีทิลกันในแข่งตะก้าอาเชลอังกีลงในแข่งระบองบีกันในเรียนอาเชลระบองบีลงในแข่งละอังกีกันในเรียนที่บรรทุกสิเช่นดักที่สองอาขึ้นอาเชียดดวงและขาดดวงอาทิตย์สิลาวินอาทาร์ดอุทางหามากันปุ่มใหม่ตัวดวงหามาตีข้ากันมากันเชื่อมนักกันนามนักเป็นเช่นที่มีจะเสเช่นกันที่ตะก้าอาทางมีข้ากันหัวที่หนักกันสลบข้าตะกันหนักกันหาละหาวและเช่นนักเห็นไออดีตมีเช่นนักและชายมีเช่นนักวันนี้จุงเบียงนักเสียรำเสียเช่นนักก็ปวดจนฮาร์นักจูฮาร์นักโจกันตัวงำลวีกันเองงำลวเสียจนจู่ห้วยตูพาสตอร์ขี้ฟ้าปานี่กันงำมาสาหาวจู่กันงำจุงลวดึงเสียจนใจทุกมันแข่งมันสิล้อฮาร์นักเล่คอมมิตเมนต์เล่คือโกลฮอลจนกันเปย์สัตมีฟ้านักกันอินมีลวเสียจนอภิยมาอันนี้เป็นสลากันเช่นเป็นก็ละอามาอันนี้เป็นสลาจู่จนฮาร์นักกันตัวหาวเล่กันปาเลเราจนนางอาฝนเราใจทุกมันเนี่ยไม่เอาฟิล์มสิล้อกันปาเลเราไงจนอันนั้นนักจุนขุดลาที่ลงตีกันเสียสาทองเนี่ยกันชิมต้นข้าขุดหลากหลายง่ายๆจุนอาทิตย์จุกันปลาเลยลงให้กันสีทีแรกกันจะไปขณะกันดอกท่านตุนมาเสลังบังแลหากจุจ้ากันปลาเลยลงทันนางาเราชนะเสร็จแล้วไม่เอาลงทันนางาเรากันปลาเลยลงขันทันหาทานนี้ mental moral สิมีอันขวกไอ้มีเฮบักเฮบียกนักสีเตียอันตีแปลงมีข้าไม่เอาเลยคลิปฟ้าบุตรนักเสียจุนอันพิลงมาหาวขานพิลงเราเสียกันจุนจิสุทุนพิลหาวตัวไหนนะกันคอมมูนิตี้ปีชงอ่ะจนชิมคอมมูนิตี้ชงอ่ะกันหนักให้ไปใจทันไทยคุณเต้นบนไทยสักกันตัวมิโซตุมิลายมีคนนี้กันคอมมูนิตี้ชงอ่ะไทยคุณเต้นที่กันคริฟาบุชงอ่ะกันต่างกันแล้วจนกันสีหนักให้กันในลงสีเราให้ที่บรรทุกของให้ไปใจหินลายมีพุ่นสิมีตัว CBCUSA คริฟาบุชงลองพนะคริฟาบุญส้มกัวและเป็นที่กันจังสิก็ฮิชงอ่ะเห็นนั่นมาปุ่มปากกันนั่นรัวหนึ่งอ่ะคริฟาบุปัจจัยจะให้ด่าคริฟาบุชงอ่ะลงสีตักมีคริฟาบูพาสตอร์จงะลุง
งับหนักไงเต้นคริฟ้าบัวเดียร์ปีมีนสิฮะเต้นนั่นจุบนักนั่นรัวนักมันกันชิมุลเฮียขนาดนั้นว่าคริฟ้าบัวคุยนักกงตุสาทองตรงนั้นเต้อามาตรงคริฟ้าบัวตัวทนมีกันชิมซาจนเส้นตีตรงนั้นดุกติดธนาคารได้มันก็ต้องให้เราฟูมจะเทียน process นักการมีเสียตุสุดท้ายจริงกันชิมดูมิสลาวกลุ่มจังเราเขากลุ่มที่กลุ่มทุนของเราเขาคริฟ้าบัวจอจังหนักจนเตียขันคริฟ้าบัวและพาสตอร์เลยมีพี่เหโหยกบหนักแต่ก็จะมีกองตรงนั้นเสียโปรแกรมมาชงเอาหาค่ะซาทองกันในใจตรงนั้นโปรแกรมพัฒนาในเตียตัวชานค่ะกันในใจแล้วมันมีเสียแล้วค่ะซาทองกันชิมตาเสียแล้วชัสเทนที่มิจฉามีนาอุจงในแข่งกันเทนโคดิ้งมิจฉาเฉลยเราจนชาลีนี่ที่เป็นตุกขันประคัดนักลังตัดตากดูมิจฉากันปาเลเหอุปัตออกอันตักตักเทอรวงโจหันเลี้ยวฉันจะลังมังติกาเข่น ZBC level เต็นหากอรัม level ตัว US กันพักปีตัวจงหันมันเสียมาจากอันฉันคล้องชวนเรียนอันจวนมีคีอุปัตออกอันตักตุกเตะปุ่มปากเข่นกำหัวจนอตัวอเมริการัมตัวหันชัสกันเทนไลท์ติกาเข่นเทนทากรัวมิจฉาmicro leadership กันมันให้หาวรัวตะกรัวลายมิจฉาอะตอมทลดปีนบูติว่าปุ่มและแคมปิ้งไกลลองเคท่านชาวนากันรัวเอรักเซเลมเรามาคิแต่ชุนนักBible study เมตเตตินหันเข็นตัวอาจารย์ชาวรัฐกรัวกับปัลลวจนแต่ชุนนักอเมริกาอาจารย์มินทั้งมีเบียกอินประคัตโจริคูเรนเบียกอินเซมาที่กาอันนี้ข้าหุ่นทองคัดจังอาของอ่ะ Bible study อันตัวไอ้แต่ชุนนักกันดาลาจากเข็นคุรียนแบบที่ชาสุเมนิสริชงบักกันเนี่ยผมมาเป็นตัวเคสีมาข้าปุ่มมีขันต่ำมดอันต่ำเหลี่ยมเราปุ่มพันเจนเนี่ยปุ่มเมทิลเมตกรุ๊ปเมตเต้นขันดงจัดเราเองดิสคัชชันอันตัวมาจนตาจนใน ABC และ Southern Baptist ที่ก็ช่วยกันคล้ายน่าเสียจน Southern Baptist อันนุ่งเดียวสุดที่สลอตัวเบียร์นั้นตัวเบียร์หนึ่งเห็นกันปัดเล่ามาที่ก็ Southern เฮเซรองด้านนุ่นที่มีเฮเซาที่ก็หูโคสมิโจ Micro Leadership ขันอันท้าทองเดียวที่เห็นหูโคสรวดที่ก็รวยเช่นกันตัวละกันที่เสียจนชาลีเอารีเควสเป็นตรงกับชิมเสียจนกรุ๊ปเมตเต้นประเทศเบียปิลมีกันสีหาวกันเตะการจนเตะขันก็เป็นฮัลตาการจนเตะขันเช่นนักกองกันเตะคือตุสาทองมันจะมีกรุ๊ปเมตเตะกองแฮครีฟ้าบุญใจดักันตัวเดียวแฮร์ที่จังกันชิมชัยครูใช้กุมเชียร์เตะกันตัวไอ้อากายมีกันครีฟ้าปานูอุปาเล่ไปที่เวียฮอลล์เฟียนดาวนักชิมาจนประเทศดูดาวมีเด็กก็เสียอากายมีจงจานสีตะกาตัวเมริกาเรียนตัวนักรำสีตะกาอากายเขาลุยมีคดีกันดักันตัวอะไรที่จนกันเพลงนี้หายไรมั้งเวียส่วนตัวกายวุ้มสักคนนั้นก็ติดหายมันที่ครัวก็จูจ่าจนอันน่าจ่าเลยกันดูตรงเสียจนก็ชิมจ่าจนพาสตอร์เล่บีกันพาสตอร์ค่ะเฮร์เสียจนอะไรยังเล่ามีหาสิ่งกันนักกันบุ้มกันมาหาวจูจ่าจนปกติลายมีนี่ปกติจูนดินตะกันหัวตุกน่าเล่ชนนักดูน่าเราเฮร์เสียจนบาร์สินหาจงพาสตอร์นี่เสียกันตัวพิงกันน่าไรเราดิสุครีจงนุ่มเฮียเต้างมเขาดิสุครีจงไม่ฟีร์ป้าสักเกียsorryสักเกียน่าทุ่งเทียมเขาเฮร์จานกันเกิดเป็นอะไรที่สโลเฮร์จานจนขี้เดียวมันยังกันไลฟ์กันแบบเปียกหาวกันมาในช่วงบรรทุกซาฟาร์กันตัวตรงเราอีพูดผิดจงลงอีเกชนเป็นพุ่งชิมาจนอาศัยตะมันกันสักเขาเราอาต้องนางขันจนกันมาลงกันชิมลาเลยอ่างไงถูเต้าดันลงเต็มสลาอาจารย์ขันกันให้ชิมตัวมิจูชาติมีฮีจารปนีนาจีปนีปุ่มชาติลงสลาคิดจูอาเต็งเงียบขัดติลงเสชาติมีจูนิฟตินเตไลฟ์จีจ่าพาสตอร์เตหินคิดเที่ยงกันกะละหาวคิดเที่ยงกันชนหาหาวคิดเที่ยงกันฝุ่นหาวจู่อเมริกันพาสตอร์เตเอาจีของสิลงอ่ะจู่อันตัวเจียวกันเลยนะเตอิมกันหาเราจงอ่ะพาสตอร์เนี่ยบีกันทอกมาสาวสิล้อจนมันตกฝุ่นหาวสิล้อกันหาวสิล้อบีกันนับผักดิหูตัวเอเวนเจลิสเล่จงเพียงนักเทียมมีเน่อัฐรินคาราวตัวอีท่านน่าจะจู่จนครีฟ้าบุญตรงไหนที่เกย์มาอีกรู้อันหนึ่งเสียข้าวจนเตะขันก็เลยก็มามีปีนี้อันรัวไปถึงมิจูแต่ชุนักพาสตอร์ประคับปีเสียจุกชุนักคัลตีขันไม่ต้องตั้งปีลูกโคจะเสียเวข้าวจงข้าสิตข้าวจงข้าเบลนส์ตัวเทียมจะหาอะไรที่รัวนักกันให้ไปที่นักตัวจะเช่นนักของฉันในวันชิมลังมังเองตัวข้านังครีฟ้าบัวเสียชาวให้นักจะมาข้าซีเนียร์พาสตอร์เสียเขาเสียทองมาเจอพาสตอร์ดังนั้นตัวนั้นเดียวครัวนังมาคุจงตัวเช่นนักอมจังเสียชาวให้นักเจ้าเจมังตานั้นในจุนนั้นมังจุดนั้นตัวจังมองจุดตัวนักเด้งจุดเตะให้ตัวจังมองเราจะทุกเที่ยวของขนาดนั้นผ่านั่นชุนมังงานจะได้สิเนี่ยจุดเช่นนักนั้นทีละมังไม่เชื่อใครมาปุ่มปากกันจนซีเนียร์พาสตอร์กันในอันนี้เหตุทางไงมิเสจะลองเต้นเรื่องกันตัวเขาปุ่มปากกันใครมาเต้นการติดมิโจกันชาติเวสิเซลตีกระดูกมิโจ number one มินาวิลเต Bible study ตัวมิสิดีดิ่งจนUS เรียนตัวรำสิจ้าเรียนตัวเราจำพอว่าสังเกต Bible study ตัวดิ่งที่มีเหตุกันในส่วนนี้ตัวประเทศทองเองมินาวิโจกุมงาของกันตัวเขาจังตัวเหตุสังที่ทองกันทอกกันตามลงกลิ่งไง
ก็ให้รอมิจ่อกันคริฟาบูเฮบิบลกละเดียร์นกรุ๊ปเฮตเตนกันชัสติ้งปีนเห็น Bible study ตัวมีกัน sitting มีเห็น number one ส่วน priority กันเชื่อมีสิบปีกันเชื่อมีเส้นสัลเตชุนบางให้ที่ได้กันมาแล้วกันช่วยถึงเชียวนุ่มเตกันถึงคริฟาบูจงกันตัวลงบางเอวิจารณ์ประคัดนักชิมกุดูมิโจคริฟาปาลาพาสตอร์เล่ department จะเรียนทุนตุนหัก relationship พัฒน์จงจาละหาวฮิโซนาเห็นพาสตอร์เตตรงนี้กันโชว์ดิ้งมีพาสตอร์เตตรงนี้กันเพจดิ้งมีกันเทคเอาหน้าบูปีอัปบูปีจงเห็นกันเปิดปีนหางมาหาวเชลาจนจะจนจะเจียลเทียมกันที่ตีมิโจช่วยตัวท่านในช่วงหนักเดงอาจนใจตินดาเอาไว้โอเคอันเฟลไลใจตินดาอันสุงไลที่ขาชิมหาวที่เสอันสุงริมและอันถูกริมหาวที่เสจูดีหัวอันทองทันที่เสตกะเชี่ยวชาญคริฟ้าบุกก็บรรทุกคันวิจันกันในปีนหาหาวจูจ่าจนกันสุงจานตรงไปเดี๋ยวบุยบ้านของจานคันทัดเฉียดดิ่งสลาวทาหลังนั่นกันมันออกสิเทียกันว่าจนนับเป็นหินากะคริฟ้าบุตรมีฮีเคยิสุครีนี่อากันชิมมีเกรกเวเคอากันจ้าตามีมาถ่ายชิมตามีเขาจะกีบว่าก็เราก็ทองทาวชิมุตีมีจงอดีตมีกันสิเชียจนกันมามีบุกันคริฟ้าบุนบหนักดิ่งจาเรากันคริฟ้าบุก็ได้ถึงมันวิจันกันในดิ่งสลาวตัวจะกันมามีบุนบหนักเรากันตีเลยมีฉันกันตัวกันให้ทีไรต่างกันตั้งการลงกันประกวดเลยได้สิ่งกันเขียนทีเราจู่จ้าจนกันมาชุงอีมีบุญหาขาเลงกันเนี่ยมีการลาคริฟ้าบุษงกูเลยปฐมกันอุมีมีร่างคอมมูนิตี้จ้าเรียนตัวมีกันกลมตุกโซมีร่างจ้ากันตัวกันตีเลยเบียกันชงลงกันตัวโซจานนี่กันป่าดร.สุวงชิมมีขาเบียกันชงเห็นอาจีเป็นที่ชงกุดอาเทียร์กันมาจนมีน่านี้เบียกันเลงนี่ที่โจมีเสฟากเลยมีส่วนมีจากกุดกันเทียร์กันมาโจจู่ดีมันกันเราเสียจนกันสิ่งแบงค์เป็นกันเกียร์ละแล้วต้องนักจนอิสราเอลบรรทุกกันจันทร์มีเรมจงลาวินกันมาลายมีพิลงที่ตรงนี้กันเสียจนเทียงสาวใครเทียร์เขาไม่ใช่จู่จากกันวิจันซีออกเสมิโจกันมามีบูดำลองสิลาวินจู่ให้ไอรูลปักมีกันปองกันไม่นุ่งเสวีมีขามีเช่นกันตัวหาหาวเดี๋ยวกันเทียจนวันเรามาไอหูเทียมดึงกันสลัดไม้กันขับนั่นแล้วเสตุบันตุกินนับวันชิมเจียวกันดีลมมาจนตุขันขกาโซนาพาสตอร์เตจุลฮานะมาตุแข่งนักเตมีนับวันชิมิชาชาดังไม่สวลเดากันติดอาจุดินนักที่บันตุมาจนบาร์เตปัวพาสตอร์วักลินวักยันกันเล่าที่รองโมมาคาซีมาคาเตอันไทยเล่ารวงอันกันเล่ามาซีที่อันรัวโมใจนิขินดาดอนฮะมาขนาดนั้นข้าอันดูหลักเจ้าใจดังฮะก็ให้ไทยเขาเวียนฮะแล้วนาเดียนจันตั้มเปียกันต้นมีโจเคพาสตอร์เตนี่ทิลสวลกันตีมีปีเคจูทิลสวลปีเคชาดเป่าเคกันลุงอาต้นอาปองวุ้มเคตัวกันเดลต้นจนกันมีปีตรงนี้คันขับรรทุกขาเคเดกันตีลายเคอัตเรามีขันดูต้นสมัยเสร็จแล้วยิสุครีนเอาไว้ลำจะเบียกันชงอาพุนเราปีมีนุ่งเนียนดูเราดักเคอันฟีตุกนักก็รีไวลำมาพุนก็โจจู่จ้าจนพาสตอร์เฮเคตัวไก่ที่ไก่มาก็สิ่งสองไก่ที่พุ่งชิมเทียมาอะไรมีเวลจะทัดไงนุ่นหนักวันนี้หนักเห็นเขามันในเทเลวส่งนี้ไม่นุ่งพักเทอารีมีปลาเฮส่วนมีปลาเฮทันคูรีไปเบียร์ไปรู้ไอ้ต้องหนักประเทศโดนหนักประเทศไปที่ที่ตรงไก่จะดูเดี๋ยวจู่ไก่มาก็เสียชิมดูมีจู่จ้าจุนไก่ชิมดูมีจู่ข้าที่ไก่มาเลยคำหันทุกทีหนักเสลาพาสตอร์เตนี่คันอีดอนคันเลี้ยงหนึ่งเสลากันมากันดิคันเฟลเป็นเสียจุนใจลูกไม่นุ่งกันใจตรงอ่ะบาร์กันกันเลี้ยงตรงอ่ะคันจู่พาสตอร์พาจะกันตีเลี้ยงตรงอ่ะยิสุครีไอลมปังอันว่าเป็นกับข้าสมัยเสลามีมิตรยาจะมีสิเป็นอาจารย์อันที่เขาลาอันกันกำเลี้ยงแล้วเลยอีน่าเลยเบียร์กันส่งอันตัวชื่อเป็นเขาลามาให้เพจไลน์จนSMU แค่ Professor Johnson ที่มีอยู่ไหมวิเคราะห์มิชชั่นกันกันไลน์ที่ลำกำมากันใช้ปีตำลักเตะกันกันอามาจะเทียมไงมีแค่เสียมาจะใกล้จะง่ายง่ายมารางโพลสินซึ่งก็กัลบัลเลยกันวางพันธุ์จะได้กันตัวปิ้งหากันที่โจแก๊สสเตชันก็มาแค่ illegal โพลปฐุมฟองนมจูริมิแค่มาจะจุดที่เด้งเห็นนาจีเป็นที่ชงอัตลังตักนะลักพักที่จอกเปียกไหนเป็นที่ฟองเราหนูข้ากันจีนปีไกลไล่มิตรใครเจ้าสิจนไม่ไล่มาทุก PhD งะมีปีจุริปองนาจีเป็นที่ฟองให้โชคปีเจ้าผู้เราไงก็จะนาอันนี้เขาไปปีทุกอันรักเสียชาลีจีมีจะก็ลงจริงไงเลยเสียตัวเฮกันจานจงได้กันเด็ดขดปะจังนี้ปุ่มจงทอกสิได้จ่ายเห็นดอกนักอะไม่เอาเลยจงอันนี้แต่ทุกที่การเห็นที่ไม่เอากงอะอเมริกันไม่เอาที่จินดากันทันออกสิอเมริกันไม่เอาจินดากันช่วยออกสิเจฮิดาโกลเขาเป็นทางที่เขาสิเจฮิดาอุตสาหกันเปียกออกสิเจฮิดากันเปียกเราออกสิจนเจฮิดากันชั้นเบาหนักบิกสิที่นั่นหุ่มมีเสียชาญมันชิมเสียจีดวนเสียทองมันเปียกเดี๋ยวเราจนกันจานกันดีแต่คนอะไรเสียจานเราก็ในเราไม่เอาสิละจ้าลงก็ดูมีส่วนไม่เอาหานี้เช่นกันดูเสียจนตัวหาสิที่ก็ดูมีใจสิที่เสียจนนี่เห็นนี้ก็ชิมชาจนเบี้ยกันชุ่งนี้
นาจีปัญหิชุงเอที่งำอินประเทียนกันทางทัดกันโอดีลักกี้กันเอางำมีค่ะเบียกันเลงเลยไม่พิสินะเบียตักและดิ่งมีเสียจนกันเอาพี่งำมาหาวจู่เอาพี่งำเราเสียจนเดี๋ยวมันมีพุ่งกันตรงในชัวร์ไรเรามีพี่จงอากันพังไรเราจู่จ้าจนมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์เต้นเบียกันชุงร้องกันเอาเราพี่มีพุ่งจ้าละมาโจอีที่งำมันเอาข้าครีฟ้าซุ่มหนักจนนุ่นหนักหลังที่มีเสียจู่จ้าจนเฮียตัวมีน้องหานี้อะไรเงี้ยเห็นกันตัวสนักกันหลังที่มาหาวจู่จ้าอาชิมิจูทางทัศน์จูนาจีเป็นที่ร้องรังใจกันนุ่นหนักต่ำเดียวกันตัวหาวตาชุดหนักเขกันชิมบนเหล่านั้นอิโซล็อกชามีสุดทุกข์มาก็ไม่เอาจงเฮจามกันทิ้งเหล่านั้นกันตุยกันซุมมีอเมริกานะมีเซมเดียนกันตัวนาที่มีค่ะกันตีลังมังตีกันทองทางกันชิมคนลงไม่ล้างเขากันเทียมแล้วกันตัวโคมิจูทัดไว้คัดฮุมเลสเล่เราเองเราก็ได้เรามีโรลกันเป็นฮะตุซัมมาราเฮนนิริยชงนิวออร์แลนด์คาทรีนาฮาริเคนอารักจันเลียวีอินารอกมีเวลเตอินสักอะไรคือว่าอย่างมินักโพลคอมมูนิตี้เรามากันกันไล่ใจด่ากันตัวอะไรจะกันไทยเราสมัยสมัยข้าบรรทุกตัวสำนักกันไม่เอาไลฟ์กันมันดาวเราเสียจนอาชุงลงกันเสียจนขัดลมเตะกันสาหัสดาวไลฟ์จุดจนอะไรงาช่วงเท้าเสียยิสุครีบรรทุกเห็นมิเซฟักนุ่มเฮสันไลเรามิสวลอัตลามิสนะอันบอยatu zong se atu kan chan avan kan det khot tuk chang cha khan ma bil khan se lai atu kam program chu atu hi na song big khana se atu pum hi kan to thana pum atu kan ni pum ding mi hin dok nak big ase ya atu tiang ara kan zau tu pakha cheu nan chunga kan ni lom ya atu pum adok nak big zong pakha cheu nan kan tel pi nak lai kan in som than ha e atang mi kan chan chu pum nak la ya kan pek e kan ni lom the city ajun minau semi babau hi ka minau zai zata ka numha pathian thang chana minau semi babau ka kun chang fa de na ka thiar pya ko lo minau semi babau kan ni lom tu minau mi babau ka chang fa de na mai ge ra kan chho pya ko lo sa lo ke pathian thang chana lai thang chana bi de nan dia lai minau babau ka ma le minau bia de ka zong hai le han sa long tak in kan dak chuak na lai pathian thang chan ding a sa long tak in bong bong anga don tum lo ding in lung thau ni pathian thang chan du mi mai kan dak chuak na lai zang fa nak ne atu atu fix se minau bia de chang thang ai phun ko dak na mai chuak ni kan som kan ma cha skam bong an tem kan tum lo na ding ha cha chut den le minung kam bong ka minung na kan tem chun lo na tha cha da long tak kan pathian kan thang cha ding cha mai kan dak chuak na lai chin long ti lak ne pathian kan thang cha dak ding ha cha amen cái lom to rak chok khamao pathian thang cha na ning za ok pakhan man lâu pathian babal cha chunga ka za pi mi chu ka za pi ven ha ti ban to kan za pi mi sitting hi chu ti nong tuk chu ronga he ka han dak chok khamao rak chok khau wi bo ni chan sa pi kan mang na lai pray worship jong babal cha aram thok na ot thang kha kan chan sa le kan rakal te lai boy pa chu thang thadu pathian chu abyak in chunga kan thang thadu ati hi babal chani zaida kan ti du no Bible cha dang pakhat kan zawa chu dan pum chu thlang tharau biak en asi khanan thailo mo ati chu ronga khoi ka kan num na pawa hin biak en asi kan pum hi thlang tharau biak en asi ban tukin he kan ap mi vial de pathian kan thang thatika kan pum amhun kha be pilawi kan ma minung kha be pi kan lungchung kha pathian de zau mi siban tukin kan pum khiang tharau ase mi kha tharau ngai chetar tu silawin tharau alom tar tu ase khaumi kan sinang hanan zabi kan somna pakhat te ka vanrel chaplai samsung thiam thil nung vial tin ha boy pa chu thang thadu ati hi ka hin jisu khri athi lana pathian min wa mit chi
เฮลาตาดิ้งอากาศดิ้งกับจิสิมันเซโลจิสุครีนีอาชีอาโตทันบุญอาจุนปัจจัยนี้มินุงอากันที่อนุมีทิลนุงจูมินุงกันหูนักมันอันโจเขาดีโจจางอินดูปาวินนุนนักอันไงมีจอนนุงเขาจุมันตุกันปัจจัยมินัวอนุมีตักตักปัจจัยฟ้าสิตักตักมีมินุงกันสินักข้าตุจันและอาศัยกันหลังตะไลกันสาวที่ปัจจัยกันทางธนากุศลเขามีกุศลกันเทียนไลอารามเขามีกันลามไลฮาเลลูยาเขามีกันลากันเอาไลนับองคำสอนละปีเตอร์นี่บอยบาซิสุเสียคัลติกาอาซาวาบอยบาซิสุอาซาวาจุนใจมันติดช่วงอาคาเราสิมันสละอปองคำอวุนซาวิคอยคำหุ่นนักดีอาร์ติอวุนซาวิติกาจุดติดช่วงอาบิลจุมันตุกินนับองคำข้าซาวอนัซาวไลแล้วนี่หินนี่จานะปัจเจียนเฮนัทราวจ้าสิทุกดับปัจเจียนจ้ากะลุงชินนลุงชินอะไรดูอาดองนาบิกาปอลและไซล่าทงอันตักนักะใจตินดาปอลข้าจำติกาทงชงอาทานจำข้าจำหัวละไงจะฮิกาซุ่มทุ่มมีเวลเตนินันไทยดีซุ่มตุกันฮิกาเห็นข้าจำนักกันไงน่าไรฮิทานจำดีนุ่นทงอินนี้จิกจีนอาเฟกมีมินุงเลยมินุงเจ้าหนักในฮิจิกจีนนี่เห็นใจติดมันอะอันชาเข้าไหลแล้วอันรถเข้าไหลแล้วจะมีทรงข้าจำดีทั้งชนักผ่านซะข้าคัดติกาขันจุนทัดข้าจำลองเสียแล้วทั้งชนักลาอันวุ้นสักชีติกาข้าเวียลเดียนจิกจีนเวียลเดียข้าอภัยดีทงกาทองหูปานหาขจชิมพานขลาวนุ่มจุบันตุกินเหตุการณ์นั้นลุงชูเดินทางนั้นรักจำเจียวไหลเหตุการณ์กันฟอร์ซิมีเอสจานิโอทางเงินทากันจำเปียไหลจุดีอินกันหากันวันเป็นหาไหลฮาเลลูยาอัคบบิตุกับเชียนเราอมตุตูนี่จะให้กันดินกันจักรวงให้นางมากันทางชัดกันดีกันเฟรองอาตุบันตุกนังมาทางชัดจานกันงามีเสลาวกระโดดจนส่วนนักอังอันดามินาโดตักทองกันฮิเวียนมิโนฮิกามุนาปูมินังมาทางชัดคนอักจันชากันนูมีสิจันมินทางชัดดุมเสอันดูนังเบียงออกจากนี้ทางชัดออกจากนี้สุปานักเบออกจากนี้อุปนออกจากนี้นังมาทางชัดดิ่งกันจวกกันสวดทันจ้ากันชิลงกันรวนนักกันนุ่นนักกันมากันนุ่นนักดิ่งนังมากันทางชัดคนอักดิ่งจงอันดับนังมากันเฮรัสเซเชี่ยวชาญนังมาเนี่ยจะลงตักมุนมารักลาโลกันชิลงจงอันนี้สนารามินังมันนักได้นักลงนักกันมุนอักดิ่งจ้าเชี่ยวชาญนังมาสมบูรณ์จนนักนุกเชี่ยวจงอันนี้Sangam biang migam pacian. Amen. Banzai on ke sana
กันเป็ดทุ่งอะไรเราไม่เออค่ะรักเป็นอะไร
tu zong an rak pe lai ka sining na sining kan sining in pathian kan thang that na lai pathian thang that te ga kan sining leng in
san boi paket sama kan rakra atu zong thang that naga kan pe thuman halai hi la hi adona be thang that hallelujah kan rak sak lai he ka mi via dekha kan za de kan mit kan chin lai mit cho mi man tu valai mit cho mi man tu kan mit kan chin lai zai khi da kan mu nang la kai ni zai da kan mu kho aku thiar khau mi ni kan kan thiar lai he ka han sa kan au piak lai kan nu sa na sa la kai man chian ha ni be lai khau ni kan sa cha nan za de ku ka thiar khau ni kan thiar lai an mit kan chin lai ka plong kan zau lai lo zai tung da zai su that zai tung da na za la ka za that ni ya thari ro than now si
Amin. Kutan biar nalai. Voi nga nak CBC USA kum thum dan GVP chu kan tham thokin tu zan chan adong nak chan tiang tlam thling te lung lom te in kan man kho cha lama kan phoi tu kan pathian amin kan thang chat hi chu ro arak zo i boi pa thang chat mi pathian phanu phapa nan ti lak chunga lung lom nak tam pi kan ngei boi pa pathian ni thachwa nak in pe ko na se Bal baca tiang karel lai karel di tiga Reven Puncheu CBC Des Moines ni tha akan campiak telai mo kanun nak boy pa chu thang chatua kasining vial te amin thiang chu thang chatua u mo kanun nak boy pa chu thang chat lo Zai tluk inda zang fa nak angai kha philla kasol nak vial te kha akangai thiami kazot nak vial te kha akadam ter than chung in akakhami dot nak le zang fa nak he thachwa akapek kanun nak chu thil tha in akha teri chu cha a kanau peng i mu pi ban tuk in ka thong Fem nak ing mi kha bacai tika boy pani atat na i an hu ok nga asimi kha apek na Moses kha atin mi chu achim i Israel mi kha thilian ngan atua mi chu amu terna boy pa chu jang fa nak le dot nakin akhat athin afuali afek mi dot nakin akhat Mo chiat chi leng mang kha amang lo i thin hung zung zal in a lo hu ok kan etlak ning in dan akan tat lo kan sual nak le that lo na kan tu mi ning zong in akan le rul lo van chu volai nak in asan deu ngai ngai bantukin adot nak chu ama ati ni na cha chun angan ve Ni chua le linit lak le anil hat luk kin kan sual nak chu kan ma he i hata akan thil piak boy pani aboy thut dan chu van chunga khin ahun zejong vial ti chunga siang parang asi nan ni athong i alien ngan mi van chung mi na boy pa chu thang thatua u anoi bia kha anga i achim mi atua mi vial te na boy pa chu thang thatua u van chung i mi thon nak vial te na boy pa chu thang thatua u adu nak atua mi asal vial te na boy pa chu thang thatua u asar mi thil vial te na apen nak chung hun zaki pa boy pa chu thang thatua u mo kanun nak boy pa chu thang thatua ba ba chiang kan re mi kan ti lak sa boy pa ni thachwa na kam chak chak ko se Sakan jam halai Hallelujah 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 kan do tu kan biak mi kan pathiam boy pa namin thiang thang thadum ko se
Ikam handa zu esrama milong silon velai chung khazram keben CBC jivuya rakra kho mina fale he nam haya tin tlak lo bakhan man kanum atin tlak mi bakhan man kanum lo boy pa nang madot na ruanga boy pa chachon nilini zanin boy pa atu ni zanle boy pa nang makanin thang that nak na thong tha tirol kanir hom nak adi nak chan kan man tiang zong he sungloi ngale thong ngale chak ngayin akan pi tu akan tel pi tu na si kan hoti ka boy pa kanilom na min kan thang that adong nak chan na tua boy pa kan thok chang ram thong boy pa nang mal ha in kan in thang that nak zonga thiang thrau thiang lim na kan tel pi ti kan hu ban tuken atang ri mi kan chan chung vial te zonga hin boy pa thiang thrau thon nak he rakan tel pi than lo chairman tai tuin khatam tuin nang man na thang that nak la sa tuin na thong tha chim tu nak zai zong vial te hi nang ma di rum kan mang than lo chu tu chon hi ka man ra mi vial te ni thrau du dim nangam nak le lom nak he khadin ina ting mi kan si cheu kho nak ha ding cha a kan nun na kan chan zai zong vial te nang ma ku chung kan in chan kan boy pa ji sumin sin lom be chim tha kan cham kan pathian amen kan di lak dir buin mina na utika ti mi khanam bar hai khatna kan salai ha kan sakdi tika thut loin boy pa thacham na kan cham te lai tia kan somna Ôi dịp su a tum than ti ka wa chung nu kau kan lai lai sung sa lin cheu na mi bang in a ta ka am na ka mu mi vyal te wa chung a ka ti ka ni den au ti ka pe zo long te la van chua an kan au ti ka van chua Puchana chun solo in pathian thang chat nak salai van za thong zo pe Christian sat Indian an salai adi tika thong that nak an pe te lai
akan pitu pathian min thang chan nam ko se chun kem zong hitaban tuk asung lo jana chan akathia ve mi atuan tu pol tuan bang nei tu pol le chun atu ni tiang damlom tem tang kling te na tui ka diar nak huna ka phanjar tu pathian min thang chan nam than ko se atu ka sak ding ha mi cho pathian ni jagan jala khoi ka dum na po wa how po he so la ka chun kan il hat belo snaten kan au chan po wa kan le thang ko kan pom te mi ha kan pia jung sal ko makana ka don na sung phi ka chalok na si te mi hlan islam所谓的碰见中啊，都不应给个方法，谁能谁路不天都难，你阿个爱听你，更难能大心，那都。Kami sanglo ang ilang nakaswego kapwa pa
Avoy nga nak CBC USA GVP asam thokin adong tiang lama kan roi tu kan pathian min thang that sakau se pathianจะthar him a that lo na pakat man soiding aum lo sakau mi phun nau ta san tai lo te asimi a choi sang tu pathian ase kan ruwa set mati kan nun na kan ruwa chun kan chua tak mi kan lai ram tiang dir mun kan zawa chun lom na khi ngai chiat nak ban tukin mi thi ta hi chi vui adong tiang in thacham na khe mun kip ka khe pin akan telpi mi le chon chu chi vuya arak rami vial tenan di lakchunga lom nak van chim than kadue ZCC Zopay Christian Church fanu fapa nan dilak nan tua mi vial te kan chai nan tua mi vial te adilak chimo ka that lo cha nan tua mi di lakam he biga lian big tiang boy pa pathian nia diary ai chin ken ko e tha chua van lu nak tu in pen ha se kanalom tak tak se lom nak chim kaduri mi au me atu cho lairam Jesus Christ baptizasen arakan telpi me doctor lal pek lua lan him le kan pa le kan nu le pol le larem bu elai kbk khoya team ha nan sina lom nak van chim kadu kum thong ni le kum lei ni a nan sini kan rak ton liawa khan lairam khua kipa long ding leng ding in program lairam Jesus Christ baptized ni an rakan to piak lewa kachim mi pakhat long ase zuesia lai holy na holy boy pa thang that ti mi minung thong kul le thong nga kan ti long ase zeita tia chon kan lai hol hi pathian thang that na sa dinga van mi hol asi kha kan fian cha se chu cha chun nan ni ve song kum thu marau huwa kan lai hol te nan kal ta ki nan thau pa chang mi tham than nan tim mi hol he pathian van chung mi hol se kau ti kha malu lo mai le zong a pathian ni kan ram kan mi phune lam akan roi lai chu ti chon nan mali la zong khan nan wa chun te ka lai hol le tha kau ti kha wa ti kau tu ta na hen CBC USA President Athar Reverend Tholing Mol Hun ni an pumpak min te zong en ngak nu tang walan sila silo zong kha theiter nak van kan tu te sloti khan pu phram thok bik a khanati na en keini chon kha kha abia kangai lo kangai thiam se zeiruanga te chon ngak nu tang wal chu dan ma te nan tu o ka siting ro cha se khon kan pek na le chu cha chon atu chu kan dong na service si cha mi kip ni hen kutlai zong an du chiao ten halai kan service adi tika hi ka tuin khual kha kan dir piak te lo a her sile kut zong kha izat te ko a phoi lo adong na se kan sen ko na nan ken sile nan FB Facebook ID zong kha ipe te ko a phoi lo sual nak chu sala se mo le chu cha chun kan chim du mi cho ni hina pathian ne kan chun mang he lai mi kan chun mang vulei chunga vulei kilia lai mi he mi tom te kan si zonga mi phun khat kan sina kha chin mi phun he mi phun khat aram kau na sa dinga au khoding kan sina kha lang tar cha chu chu nan ma zong ni va chim ve ko lai rama ti mi kha cha kan dun ha kan lom tuk ti mi kha nan sina lang tar than ka do nan tun nak so anai ko chang a ho chiao zong kan khua chiao kan tun nak so anai ko chang ngak nu tang wali to ni adong nak ding se salo tu zan chu chen nak ding a chan ni a phan ko chang ti kha saka hau ha vaya second ti lai
เคเตียนกันเสียงเราตีดิ่งเคสันหาสิมันสโลปะเทียนคราวเนี่ยขนมปีจ่าอาตูบันตุกให้กันโดดนักจะเจียมเขาเราดิ่งสิไม่เลยปะเทียนตัวนี้ต้นนักสันทราตุกันเปสโลนั่นลำเชียวเขาเป่าค่ะอินทวนเตนาเซติซองกระดูจนวันชิมกระดูทานมีโจอาตูตาหน้าเห็นเกี่ยมาปุ่มปากซองอัธาริน Executive Ministerin ทีมกสิเวตกาเห็นกุมทุมจงโจปะเทียนนี้ทราวเทียงนี้ยิสุครีนี้เรมาตีดำนากันเปกจนเรียนจวนตูดิงกันเสียจูจ่าจุนเบจ่ากันดูมินหาเอาเวกังไอเทียมกูใจจ่าเตียจนอาตูจีฟุยเบชิมโจเกยกระดองนากระตุยสลายเบจ่ากันดูมินหาจูใจดังสีละเวนฮีกากันรัตเลยเห็นมินุงสีนาเห็นกันพูดมีเอาเวเมนเกาไลสิมันเซโลตูตานาจีวุยกันตัวกันฟาลนี่ละเทียงกันสักเปียกีกันสวยลากันสักเกทราวเทียงนี่กันนุนนักเชียวารีนจวนติกาเห็นครีโทนนักกันนุนนักอลังนี้จู่ๆลานเลียวว่าลานั้นสักมีฟิลิปปินส์ปันฮีจางไงจางเลยขัดเตียงอดงนาบิกาจนยิสุคริสต์บอยปาสีที่มีค่าอบายบอลจางสกาวนันทานันรักษามิเซจูจางอดีหลักปีนี้อโซดูมิโจเกโนซิสอันเต emptiness อันเตอาศิลาวลายฮอลินกันชิมาจนเกยจูใจมันโลเตกสีกัทินลงอ่ะซีรูบักกสีที่นักเซจูตาจนกันคิรพิติกายิสุคริสต์บอยปาสิติยา ICBM โปรแกรมนี้เห็นทาราวเจ้ามีได้นักโปรแกรมนี้เห็นไอนุนปีมีสิจากันนุนนักเห็นยิสุฮิบอยสลอกันมาตุยจูซีรูตัวอิเชียเกาเซสิเขาดิ่งกันทาราวนุนนักฮะสิรามเกาเซลอฮีบินกุมทุมชงกันกันนักดิ้งะเรียนกันตัวนักดิ้งะบอยปาตุฮีบอยจงจากเขาเสมีเก็บกันทิ้งลงอาที่มีค่าชิมกันด้วยกันดีลักค่ะข้าจำทีดิ้งเล่กันเกมาปุ่มปากเสียกันชงข้าเสียกันชวนปีหอยเวียเตก็มาจีดีลักค่ะดงจัดลาวินชากันจำเปียกูที่ค่ะวันชิมกันดูฟอนจนอาตูปุ่มกันดีเห็นจนมีเชลจวันลงเห็นจวนกันทกสังไลมีเชลจูโมโตรนกันกันสังไลเชลไทยยิงกันจวงไลกันหอยกลมเชลขัดจูตูจักชุงะโคดังดังกาลสิไลว่าเจียวะกันถุดดีนักอินLet you all ใจที่สิมันอ่ะกันเสียนเราสองอ่ะบอยครีมินนันดีลัก CBC USA ION bye bye ผมทอกกายบายจะตวนตกอันหัวกันตัวทันเตลายตูจูโซโลอินปะเทียนทางชัดนักสลายเลนเรมี่ชินคริสเตียนฟอลโลชิพบอลลิงกรีนสลายอดีติกากรีติงส์ปูสังชุมาสนินกันไงเตลายที่กันสมนาSabi ka atuni ihitaanan maya alat yang
chan atit khot kauna te in chan tha akaten tu rian tuan tu pol nan di lakte chunga khan ahlai cha in kalom ti khavan chim ta kadu chun kai chu tu jing zonga khan Steven ni khan avan chim chang e tlompal te nan maya te te khan kavan du mi chu heben tok in minung kasinak an chun achan chana chun kalung adong tuk ton kau asikauna te in kalung dong liu chan zonga khan ama pachian ni khan aka umpi cha a tuni tiang he hinan mai ka zonga hen karak chwak kho nak si e boipa min thang that kau se chen atu hi zai bentuk sham thok in akadot nak ru ti ka hin boipa dot nak chu kan ru chewa chun lom lau chun kan chiong hama lom lau in chun kho sra ka lom tuk sing chen e tul ha ka sak ding mi jong he lom lau in ka khau lau ti mi thak ban sa lai anan di lakte in nan lung thin di lakte ong in thacham bu in ngai ding in kan som na sa khau mi chu rak ka sak pi u ti kha kan ban som na cha san chạy na càng ngày lâu van al fin hale tha ba na ser mi till nani dây thukin san kai lo ni kasi an lang ter siman se boy pa ka ngai chiam câu kan nun mak na ngal boy pa nang lâu nung khâu đi ka si lâu con ar fin hale tha ba the ceremony till nani say through kin san tai lo mi kasi alang ter si man se boy pa na chana ka rua chan di ka boy pa na tunga lom lo in ko khâu lo giang phát lạc lâu mi xuân ca si tục phở nạc lê xuống mũi la ca ni tin in ca vạc vai bồi ba ca ngài chăm cầu cần nun nạc na ngờ bồi ba nang lâu nung khâu mi ca si lâu con ar fin hale tha ba
serve me till nani say look in san lai lo mi ka si hi alang ter si man se boy pa na chat na ka jwa chan li ka boy pa na zunga lom lo in dong khâu lo ba na finga le tha pa na serve me till nani say look in san kai lo mi ka si hi alang ter si man se boy pa na chat na ka jwa chan ti ka boy pa na zunga lom lo in dong khâu lo boy pa na zunga lom lo in dong khâu lo sa tu ngai tu kan di lak te sa boy pa ni chu chuan a ka piak piak se Hallelujah. Hikalen hallelujah nam ti lai. Adi chang kai nan zu lai. Nan zu lai, nan zu lai, nan zu lai. Wave kam to ta lai mu. Ha. Hallelujah. Hallelujah. Good job. Long Tlai Choir ท่านสักมีการหูดิ้งไหนมีตามปีนี้ลักษณ์เป็กคนสมอเตียนกันหานั่นฟิมตุกตีจุจ้าจนช่วยตัวเนมตัวตั้งจังงี้คิดกาที่อาคิน Long Tlai Choir จ้าลักษณ์โบมแต่กันเชียจุว่าจนลักษณ์เป็กดิ่งอ่ะบุคลิมินินกันสมนะกระปอนเดียมีผู้สังชุมาสิ ex deputy speaker เมตรัมปุ่มปลุกะ speaker ช่างตูอัตวามิสีลายทายาชนอามาเฮปาบิกะมิโซรามะกันเงมิสิอามาแทงเนี่ยกันเจ้าพี่มีกันตลอดทุกทีอัตัวมินิปังอาตามเราเดียชิมดิ่งอาบุคลิกมีกันมาสมไหลอามาดีบากะลินดานิทาอินอาวุธปมโจไหลติค่ะทองปังท่าอันท่านหาอับรามปะเทียนไอแซคปะเทียนจาคอบปะเทียนจูปะเทียนนี่จนจีนมีพุนปะเทียนซีซงอันนิงจักโลเวนันปะเทียนก็สีกาฟ้าเลยนันสีอังกันตีจ้าลุงลมทนวมตุกสีบอยปะมินเทียงจะทั้งทะเลน้ำเก่าเสจุลงจุเซลเวนฮอลชาตุกมีร่างทรงเย็นในโลมีพุนดังทรงเย็นในโลมีลายฮอลอังกันเปกจ้าบอยปะมินเทียงจะทั้งทะเลน้ำเก่าเสจุลงสิริเราลายมีพุนวุเลยจุงปุ่มปุลุกีเอามีเลียวุเลยจุงอินมีพุนดังเสน่อาคำนักทองทะเบียอาชิมดิ่งCBC USA อังกันเปกษาอามินเทียงจะทั้งชาติน้ำเก่าเสสุลงสิริเรากันนี้ลายมีเหฮาร์นักตั้มปีวุเลยจุงโจจะฮัลเลียตรงมีกันเสียจูกากันกาลนากาจนUSA โจจะค่ะปะเทียนนี่ให้ต้องดักตาเลยจูรัวงาจุน
USA เจ้าจะคงหัลนาเข็นฮีกากันลายมีกันนูและกันป้ากันอูและกันหนาวกันฟ้าและกันตูและลุงลมทนวมเตย USA เจ้าจะลำอันกันหอนเปียกอันกันเสียจ้า USA เจ้าจะ United States of America เจ้าจะเฮอาจุงะกายล้มและล้มหนักเบียกชิมฟอนข้าประคัดเตล้มหนักเบียกบันชิมรีลาอตัวเห็นรัวปักโลปีเอ็นCBS USA นี่นันวันกสมเวจาอากสมตัวอุปาปอลและนี่นี่มาหิง่ายป่วยมอยห้องมีเวียแต่นั่นสุงะลมนักเบียกชิม self introduction เกี่ยมาต้มเตกันหมู่ต้นไว้ขัดหนักสีวางเอ็นกับวันชิมลาและจานเบเตจู Indian Standard Time และ American Standard Time ใจเห็นก็ฮัลเวลวีอินเดีย Standard Time สิรัวกติอาชนกติปัลสิจงะรักง่ายเทียมเขานั่นก็ที่บรรทุกินเกยเกสร้างชุมสังเอาขวากันเสียละลายและโซ่และจักมามุนขัดเย็นเลียวว่าขันปะเทียนและมีพิโดดนาเกน members สีนักและ chairman สีนักและ chief parliamentary secretary กระไรจนหัวอตูอีไลdistrict council ที่มีเฮBoy District Council ที่อารักษีเลียวขันมาขาขันเมมเบอร์ประคัดกันเสละมาจู Boy District Council กันในโคนักเดงอินเดีย Parliament ที่เทโตประชวเวตูประคัดกันเสก็ห้อยละมินเฮอเมริกาส่งเห็นชิมโลกระชาลกก็ห้อยละจูปูมังหุนละปูสับเลียนอันเสจูกันฮัลนักอินเดียเจ้าจานิพาร์ลิเมนต์นี่สิอาซาอันตีละอตูปอยดิสติกคาวน์ซิลเควุเลยจงลายมีเจ้าจากันในมีประคัดละอสิลองมีอสิฟอนจนปอยที่หิมารยังกันเอานักอสิจ้ากันมาลายมินเตอีคุมกันดูละจูจ้าจนอินเดียพาร์ลิเมนต์ลายกันสีนักฮีห้องกันปมเปียกูตีอินเทโตเป็นจันกันลาเลยอินเดียเจ้าจานี่อสิเคเตียสร้างข้าศึกว่าส้มเรียดและปริยัดกุมาขันพาร์ลิเมนต์ข้านันสีนิงเตียนลายจุสิเนโอโจสิเนโอเตียพาร์ลิเมนต์อังกันตัวเปียกเลยจูจังจนตัวเห็นหลาย autonomous district council ตีกันเสจูปอย district council จน member ก็สีเลียวMLA มิโซรามาท่านก็เสละมินุงกันรีโลรวงกุมขัดฟองก็กบเลยจนหัวจน MLA เรียนกันทวนเวล MLA เรียนฮีตามทุ่มฟองก็ทวนเลยจน ministry cabinet ministry อันที่มีเห็นลายมีเห็นอรุณมาสเบอร์กษะกายล้อมจะปะเทียนบ่งมาซ้อมนาลายมีอันกันเปกมีเสจู่ๆฮัลบูเตอินกระเทียงโตขึ้นเรียนกระทวนละอินเดียรำหุ่นกิปาเห็นปุ่มเรลเราหนักกันในที่เราจูนหัวจนมิโซรัมเจ้าซาและอินเดียเจ้าซานี่อันก็ฟิลบันตุเกนAsia Parliamentary Meeting เห็นไว้ขัดวุเลยจุงโจจะส้มงาเลปลีตนนักกัลเลจูนหูจูน South Africa Independence อันหุขนักดึงเบียอันใจเลี้ยวCommonwealth Nation โจจะส้มงาเลปลีตนนักเห็นไว้นี่กายเทลฟอนจู่ๆกายลมและใจจ่าทักชิมเดียจนเกี่ยมาป่าไม่เหมือนเหรอจุดดีก็เสียจนนันนี้อตูอี
อเมริกาวุเลยจงอีรำเลียนเจมระรำทองเจมอีนุ่งอักลังวัลนาจอวุเลยจงเห็นมีประคัดนันศิลาที่ฮิกรัวนักอสิจ้ามาจูเบียจูกับบันชิมแทงเสข้าล้มเตะก็ชิมลาจังเลยจานสาวตุกหลักอารมลาเราเลยฮีกันมาลายมีฮาร์นับกันตนนักจงจางจงเห็นก็เทียงโตขึ้นมิโซรัมโจซาจงเห็นเรียนกันรักจวนแล้วจนไอโซลตังเซลเวนมุนดังกาดังจงก็เทียงโตขึ้นกายชกไว้ตอนแล้วฮูดูเลเช่นขัดนั่นเทโลเห็นบังลาเดชนาก็ว่ากัลปีนาและรัมรีนาเห็นก็ว่าเชียเวตอนนาเซจุลงจุสโลเวนเดลีก็พันสงเห็นเดลีกันอูนาวรีฟิวจีและอมีฮาร์นักอันตนมีอังกฤษเมจูอินเดียโจซาโฮมมินิสเตอร์โฮมเซคเรตรีนาจงก็ว่ารัวเวนาเซจุบันตุกจุนก็เทียงโตเห็นก็อูเลกันเอาจ่าเห็นกายรวมเวลเมนสโลมาจูก็ชิมนักจูเกย์มาสโลวินปะเทียนเรียนจวนเสตีค่ะเสข้าอดงนักจุนอิสราเอลฟาเลจูวุเลยจงอันนี้เทคดาร์ดีสัลนาอันต่างใจตินทะกันุ่มกัลนิงเสเนลาตีขวาอันขานตักเลียวขันขเลียวปะเทียนเรียนตวนข้ามักตุกเลยเยรูซาเล็มเอามีบาเซลเวนโอเอามีบามิสเตอร์ฮาร์ทข้าปะเทียนนี่อลุงทินาให้ชิมเลยมิสเตอร์ฮาร์ทลุงทินาจนปะเทียนฟ้ากันสีจ้าอาเบกัมบันตุกินกันนี่อิสราเอลฟ้าเลยวุเลยจงเยรูซาเล็มกันกีฐานลาที่นักลุงทินอันไหนละจูกาจนเยรูซาเล็มให้ตีมจูดาให้ตีมเซลเวนไซออนิสมูฟเมนต์อันเดียร์ละมาจูมูฟเมนต์อันวันเดียร์จนปะเทียนนี่ขชัวอเปกนาละอิสราเอลเห็นตัวเห็นอินดิเพนเดนต์อินอันเสมาจูสุจยากชิมนักชันจอจีนมีพุนฮาร์นักวุเลยจงกันตนนักเห็นตัวเห็นกรัวนักตักจนจีนมีเฮเมียนมาและอินเดียและบังลาเทศเอามีเฮโอ้มันเนี่ยฟุนขตาอันกันฟุนข้อไหลลงอันกันฟุนข้อตัวจูปะเทียนลงเสปะเทียนมินทั้งทะเลน้ำเก่าแซ่มาจูปะเทียนนี่จนนันมาเฮชินรำละมีพลเขาชัวอมุโคนักงาเห็นนันมาเฮปะเทียนนี่ปุ่มสาและทราวีอันข้าวขี้มีนานั่นสิปะเทียนอันทูโนรีมีนานั่นสิตีเฮกระซุ่มหนึ่งและกระรัวหนึ่งเสร็จนั่นมวยกันมูนาจากไกลงายปะเทียวุเลยจงกันมาโมเจมเมกันเฮรเจมเมจีนรำละมีผลกันอินชุงคุรคาร์เจียวมีบุ้มปากเจียวและครีฟ้าบูเจียวกันเฮรเมปะเทียนเทียงทราวเทียงลิมปีนักและอามาบงมัลส้มนักขานันดีละกะอตูทอกเห็นจุงซาลินก็เส
Oh, atu zan lei zu la pasha rong ka sala ka ti le pani long long sa ka on ka ti tung le thana ka pani ka ban sala le chun tu a masa zo ke ka sak ding mi hi lom na kin ti mi hla se chet na lung ret hei le ding za na nanun a chi chia bang an sang lai khi tika bun zai la mek sak o tang su tu cha lom na bia chim lom na gin la mu si van kun ro a kan pe tu boy maya chia ta chata lom ko chatin boy si su na nge sun qua so tu na si kanuna ashang mi kitia di le pasinin Jesu Christ song ai del ve hilna har na chunga sumba naglang ter du cha tharau che ning a kan pe long na ki la musi van kun ro a kan pe tu boy maya chia ta chata ilong ko chatin boy si su na nge sun pa na so tu na si long na ki la musi van kun ro a kan pe tu boy maya chia ta chata ilong ko chatin boy si su na nge sun pa na so tu na si sun pa na so tu na si panhina ka hin kanitha na kantila hika huni nanra kan dot nak le na kan chonglom nak via te na he zaitik mena kan in cham kholai lo ti hi ka hoile he ka ban chim du le mazun kan thla na khla thachua wani timi hla ka ban sala dila kin ku tapai bek has on
จันมังตัวเวียแต่นั้นสงะลงลมนักทำปีกันไงไอ้บีกินกรีติงกันตัวตูปูสังชุมจงะกันลอมีปากันสักเปียกตูลินดาลัลชันหิมีจงกันลอมอามินจงให้ชาตักลัลชันหิมที่มีเจ้าบอยปานีหิมเตนอากาคำที่กษอามินจงให้ชาตักมีเสตัวจูนการโชว์ไว้ปะเทียนกันทางชัดไหลบาดเที่ยงกระเรนหัวข้ากันจำเปียกตูดิงฮีเรเวนปีเตอร์ไงดำอาศัยอันนี้ฮี Baptist Union of Norway ป่าวทรจวนมีสีอามินฮีกระไทยบัลมีสีอามาฮีมาตูปีขวามีสลายกลางขวดจูไงดำที่ฮีมาตูฮอลมาสิงหาโอ้ที่กระรัวนายินตัวนายเตียปุติกันไกลแล้วขันกมินฮีไงดำที่ดังนั้นกระเจิดเปียกมันโลมีเจ้าฮอลสีที่อากาศไงดำที่โจไงเทียมที่นักสีกับไงดำเจกันไงเทียมที่นักเสมีกันไงเทียมเคาะตุกที่นักเสมีเนียวอามินซองช้าไงว่าเป็นเที่ยงกระไรมานี้พากันจำเปียกไล่จุดินหัวโซโลดวดสลายแจ็คสันวิลชิมเปปริชาซีนไซมอนซิงบิ๊กทองเล่เดียลให้ยังสนินสลายอดียโซโลสีวันเป็นแจ็คสันชิมเปปริชาดาลาสินสิเตไลจะเที่ยงนี้เชียงไงอินสิฟักมีคาเบกนาอาจังฟ้านักจูจงซาลินอัมหุนอธิบังคันอสิไลจูนไทจีตูไทจีอเปตูเลเอออกโรลอเปตูปะเทียนนิจุนนันเฮรมีไทจีเวียเตคาอันเปกนาไลนันเชียนนักชงคัน
thay par tam pi chua te ro ka ama ni chun a than ter lai zaitik chan pawa minun siang nan si kho nak na pathian ni chun aza in an rum ter zungzal na lai kan sin in an mu mi nan lak song ruanga khan pathian chu mitam pi ni an lom lai sa kan cham tin halai yen ngan nak le sun pa nak lu chen chu boy pa nang ma kanen pek than kan lom tu khren than adong nak chan tiang na kan phander boy pa ni nia chulong te selo nang ma thang that ding le biak ding le na thong thabia rom ding kan rat tika na kan pek mi tha chu tam pi chungin kan sikho tok ten nam hai chua pi sang e kan nak chua pi mi hi nang pathian ni na fa ba Jesu Krin tha chua na pek chang ve ban tukin CBC USA Asia o Asia rian tuan tu na Asia an man tika na lian ngan nak le na sun pan nak chulong te selo na thong thabia mi kip ni an thei kho nak ding cha rang man lo he boy pa nang ma pathian a pe tu vel ten ha zong na be kam be ban tukin ale zakadin ni fatin tan kol hol naga an rian tuan naga an ko khan lai rel naga tha chuan na rak pe kom na tak sadam na thinlung nangam tai na sarau le a athan mi fa le kan sikona dia pum pak cheu tha chu kan pe tia na pa pa Jesu Krimin tha kan cham kan pa ba chien amen Simsung sa selong boy padu
ca tòa dung gian cần rong chân châu đinh chu cần du đi na in din phật lam cần ngày khâu lâu din phật lam cần bao yên gia đình chi tu ni ka sak ding mi la he him na ko ti mi la slai Galilee, really be to one. Jesus le sul tu na, qualen tuan liao a. Chỉ chia ra, đi là ta thâu ý. Sul tu na thiên phang ai, in mô ban sang a. Jesus tu, long sung a diri. Tu dai đến ăn hi mi ba hi mi say he sing ha sul tu na khoa ro in boy ba tu an zau lung lo min thang chan lian ngan vi boy ba har sat nau phai te a dei tu boy ba sang hân sen phai đi ni đây chim na bồi si hi lai chung gần na ga hin bum sa li chin lung in gần dar thung cha na nang ngom na king mi say xin hành in ara la boy pa long nun na thơ si lung lo min thăng chan lian ngan đi boy pa har sit na phai te a dei du
บุญบารมีปาราจะโกเซจาพิจารถ้าจำนักสลายถ้ากันจำเปียกตูดิ่งฮีไล่กลางจงเทียเบปติสชาซีปาทรจนมีเรเวนเทียจงสลายอดีติกะขันดรามาจนทองตราชิมตูไบเบิลนักเล่คอยร์ลารัมจิสคริสต์เบปติสกอทันขัดยังคาเปิดทอกมาอินจันกันมังนาลาที่กันสมนาโดตุบอยปากันเปเทียนอสุงลอยตุกมินโดดนักกุดเนมินนิติงกันนุนลำนักกันรวยนุนนักกันรบรวงอาอวัยงานนัก CBC จูเอเตจีวีพีซองอารมทองระดองเตียงได้ลมเตียนจานทานกันหันปีจ่าอานุนนักกันรำตุกันเปเทียนมาซาบิการนิมินเทียงทั้งทัดินมเกาเซมีพุนดังนาลักอามเฮบิกมีพุนมินุงมิดเนียมุโคโลอีกีกันนาเอาทูเดียร์มีพุนนาโดดนักทานนังในนักกันจอยอีวลัยกิลลียนักกันเชียทานอีจูมุนสุกันบอยปากันเปเทียนเดียร์มุนทานนักกันเชียกันหูติกาณโดดนักสีติกันหัลจานจุงกันโลมินมินเทียงกันในทางทะเกานินเนียบอยปากันเปเทียนนังมานีทัชวนักกันรบมีฟนุฟปานหามหังอินกันลายรำละกันมีมาเลเดียร์มาเลซีนิงรบินอันเดียร์กัมตวนดาวอันลักนรดนักสีจากกันนิลมนางมาตุนิมหังชินละมังนาโลอันมาเลเดียร์มาเลซีนิงโซนอาคราวเที่ยงนางมานิบอยปาอิทักปีนหาอินอันใจเฮร์มีมินุงนิกันเปียกโคโลมีนฮาเลกันไงโคโลมีไล่ทัดชัวไงตุกันเปเทียนนางมานินังไงมีไล่ทัดชัวจุนกุตานาทัวมีวันทัดชัวไงตุกันเปเทียนนกุตานาทัวมีนุนสาวนักทัดชัวจงนาทัวมไล่รุมนักนาทัวมีวันรุมนักนาทัวมีไล่ฟิมนักนาทัวมีวันฟิมนักนาทัวมจูเวลเตนกุจะไปจุงเอามีกุจาจูนางมาตุนีวันสัมเปียกโกนาที่อันจ่าทักันจำโดดตัวบอยปากันเปเทียนหลายครั้งเลยกันดักเลี้ยวกันหุบเบลเลมเรามีและกันต้องทำเบลเลมเรามีทิลตั้มปีหิมุนอันดักต้องทำเจียวนาลายจวนต้องทำมีทิลริวิลเตนัดจูอันจะทองชิมตูทบิการนังในวันเฟียลโกนาเตียทากระจำใจตินเตียสามและพวกตูปานิจุนบอยปากันเปเทียนบอยปาสินเนนารามีทัชวนักจูสรัมมวยเก่งนันทันดีจังตีอธิเป็นตุกอินดูชุนยาบอยปารำไอมีสรำมวยมวยเก่งทัดชวนกันพรหมีฮีแข่งตูมังตูกันสีสวลนักฮาโลทัดชวนไอตูกันเปเทียนนางมานิติงกันนุนนาทัดชวนกันพรหมตูไทยบูอินนสินาลมนาบิอาชิมซงจัลเขาตัวอันสีโคนักฮานางมานินัทัดชวนท่าชินเรลปีกนาที่อันจ่าท่ากระจำบอยปากันเปเทียนฟิมนักเอ็นทั้งนาเซโลเทียมนักเอ็นทั้งเกานาเซนางมาตุนีบอยปากันเปเทียนอันมาเลเรียนโซนเจียวและทุเดียนนักเจียวทัชวนักเฮมปีโกนาหิมุนักันเจ้าติกานุสัลทาทาปสัลทาทากันโมนากันลายมีพุนนี้อลังเองกันง่ายนาสิมันเซโลหิมุนจูบอยปากันเปเทียนลายมีพุนนี้บอยปาอลังอินท่าจังกันหลังนักรำเปียทัชวเปียชินลังมังโลฮีฟนุทาเลฟปาทานาฮีนางมานิบอยปากันเปเทียนท่วมชินเล้งมังโกนาเตียทากันจำบอยปากันเปเทียน CBC USA ทรงกันเจ้าทันติกาครีฟาบูปรกันเดอร์มีจุตูชุนเนียสมกวาลเป็นฮีเตียงนางนี่นักการตัดจากกันนิลมนมิงกันทั้งทัดฮีชงเรียนตัวนี้ฮาร์เกาไลโซโลมอนเป็นตุกันฟิมนักเชวอันฮาวบอยปากันเปเทียนมูสัดเป็นตุกันช่วยเทียมนักอันฮาวไลเดวิดเป็นตุกันเฮร์จานารัลทัดอันเฮลไลจ้านางมาตุนิทันลาวินปีโกนาติอัฐากันจำฟอนโลตุบอยปากันเปเทียนกันนักมุนมาดังเจียวโกมันเซนางจุดดนักเปเทียนนาซีจ้ากันนิดดนักให้โปรแกรมสีลาวิน
ซิลทีบังเอินโดดนักรีช่างเซโลเอฟเฟกมีโดดนักลงพุทตักตักนมนักมุนมาเจ้าอาโดมีกันสีโคนักฮะกันละก็โดดนักรีฟังโกเตียนสินากุนินทากันจำโดดบอยปากันปะเทียนจะลองอสิโดนังมันอีตนนักนเสรีอิทันนักทรงฮีนเสรมีโปรแกรมสินฮาอาราอุลานักันอิทันเจียวนาลายตุจานซงวันลองอักลดิ่งเมียนลายอีมอโตอักลดิ่งเมียนลายอันกลนักมันมาเจียวนังนิสุลโดยนาโลอันครีฟ้าบุลควลรำอาดัมลมเต็นผักเจียวคนนักเทียงทราวนางมานีกิลเวียงเจ้าเข็นฮาไทยจิงเลยอักลงาดิ่งมีซงนางมานีสุลโดยรีนานัทชัวนักลุชัวปีโกนัดเตียทากันจำจะลองสิริลอนบอยปากันปะเทียนไงเชียโชวาตัมปีดีอินโดดนักอินอากันเจ้าขันตัวและกันโจมแกงตูจะสิครีฟ้าบุจะทากันจำอันดีชำนักวิาเตนังมาไทยตัวรักสิโกใจตินเตียมินุงจุดทัดชัวไงตัวจงกันสีเหลาทัดชัวเปรเขาตัวจงกันสีเหลาจ้าทัดชัวไงตัวกันปะเทียนและทัดชัวเปรเขาตัวบอยปานังกันยังไงจ้านังมากดกันเชียกันใจอันตัวมีทิลไทยอันทัดชัวอินกะเกาเปียวนักจังโกเสนังมันเนทัดชัวกุซาวันสัมเปียกรินาตัวจงอาราอุลานาในเบียอินท่าจังเอเปียกนักอสิไลนัสลปานน้ำเห็นต้นเป็นตุจานจ้าจอมหังทานรีหิมุนารามีกันดีลักท่าจางทารกันเปตัวจันตร์โกบอยปากันเปทียนจานทานกันเป็นปีมีเจียมีจุงอันสินาลมเบียกันชิมอาตางริมีกันนุนดกันจานกวดกันเชียลมนักกันจานกันเปปีโกเตียกันบอยปาจิสุครีมินบ่าวชนสิลมเบียชิมทากันจำกันเปทียนอาเมนJustamente mi casa más se llama
bagara changi ngai to atua sel ka roi acho khau min numa chun ka zuar chon lai ka sel pai zau tau apum ro tha atung khan tha Mana kan coklat? Isal pahe, cimbang yang kalau meeting Amanda zadan ho. Kai kengai hijau. Asung loy tu ni ngun tangka ase. Tibial ni ni cokko ko lah. Nangun tangka cuka zau sari lai. Nangun takahi nang manitsun atamtuk nati kaima kahu ninga chun hi nangun tangka ni hin hi ka selpa hi acho kholo aren nakin kal Wai nasal skai dengan coklat. Sumi mas sumilak lo nasal pas pe. Ado tuktum Thama Athami se thame Kalung atling lo hi nazim ri hin hi ka selpa hi acho kholo atan lo kal ri ko Zai bentuk mi van cha lai da na se kangai mi thil hin na sel pa he ma long na ka khola ka sui tang pi na hu ma ka sui tai na hu ka ma me he balai chung pan hiu mai mi he pakhat se ila ka na sol pa tu ka ni ka pai pi la pakhat thi kan thap chi ma ka chung ata Arab lai mi rum pa ti mi khana si thau lai hi na sui lai hi ka du tok Simhan selo ka selpa hi win zau ve to zai tlukin da apum ro thati rian atun kho nangai chilo na la no chun nangai chilo la ko na sui hi ado atam na ti kaunan hi ka selpa hi na sui ni hin acho kholo aren nakin kal hi nasal bai ke me chau ro akte pe rak si Suilengun nak le, jibui nak en, amet tam dau mi, atha dau mi. Ilhian der tu kan thaun lo, rian an chuan kholai lo, chu ronga chu aren nakin kal hi ka selpa he. Na setiling ka siang le mam lo kan kha ka selpa hi ahoman nian ka chok kholo cha roi kan phim than lai ya masul pa chu hi mirum napli mania jokhot tung lo zetin lot khot lai sang fak te Asalau chu tombia chu adiri chung lau alat lai khavun kaw ringat adiri lau kha tak Sikhatein Unkir pirito na zuar mi chu kalung akalak ngai
in cái ni ka ngai mi chu ti balai thil dei han ya chok kholom mi nang chu ka thi sanin kan chok chang alnes piluat nas amun hi luat chang Giêsu Christ thong in luat chang yes luat chang yes ya mà thì chun lom ngai chun nan ao lên câu shama tom bia chung kan re mi khan salian zor mi pa kha Giêsu Christ ni achu sanin a cho i luat chang cha kan ni jong kan lom tuk ve asi lung lom ak tak thong tha pai asi chu arwang chu khasal pa bang khan kan ni jong hi Giêsu Christ ati san in chok mi kan sive chu cha chun kan di lak in asung loi tuk mi Giêsu Christ ti san man kan si kan zapi cha thiang reng hau se quật khát Peter dal khát na chang hay riết in chang hay quả tiang in rau min ha san lai lâu phung lam ha chung in an luat tar tu nak chu zaida asikha nan hal arok khâu mi thil sui le ngun bantuk selo in nan ma nan luat nak man chu asung mi thi daut lak lo nak zai man angai lo mi tu fa thi bantuk Giêsu Christ thi kha asi chathiang kan rel mi kan dilak cha pathian ni thchwana kan pek pek kau se kan ni lom ni hin chun nu thong ta chim tui aratip mi Bible chu mun ni in aselai amun khat na avai nga nak CBC USA kan chi VP tang tar simi John Dalli chang som thum le chang li in chang som thum le chang a tiang John Dalli chang som thum le chang li in chang som thum le chang a tiang Giêsu ni chun a thon ha i karol chu akatha tu du nak sul le thali a rol tuan a chu lai chang som thum le chang a in chang som thum le chang sri tiang mat
tua chang som thum le chang nga in chang som thum le chang sri tiang chuti chun jisu chu khopi he khote he atlon dwa ma na an pum nak ina khan a chom piak na I van chung pen na kong thong tha kha a chip na I azo a fak mi kip kha adam tar na mi za pi kha a mu na tik a khal tu angai lau mi tu ban tuk in lungre thaile olok chong in an kha a mu na cha a azang an fak ngai ngai chu cha a azul tu kha a tho na I rol twan ok chu tampi a kau seman se lo a twan tu ding chu tlom te long long an si chachang kan rel mi rel tu ngai tu kan di lak te cha pathian thso na kau se amen. Kan lakat nakahin akapela kan sala le kesual ruang ati ka panina ka jon jing le pum naki kan sakmi lambuin kan sakmi ka request som
akut ke thirin an ken ke sual ruanga lam chung in ke mi sual dây cầm tua ti am ngang lâu ngồi thiam na na ti kha o asung tu mi so na kan do na ki ka zo ngam lo ka boy jisu ke so ruanga vai lam chung linh lu chân an chin an nak fein an chung akut ke thirin an ken ke sual ruanga
ตัวนาทากันรำเปียกมินหาคาอินเดียรามลองไกลนารามีวันจุงเมียนเซกันนล้อมตักปะเทียนนี้อันนุนนากันชินมีพุนซาเลปะเทียนรำจ้ามังนาเซโลชีจุเอเซจีวีซีบีซีนี้อันกันดมเพียกเลียวคานจัดเป็นนิจงาทองช้าชิมีปุ่มกันเดียคันมินาอุปนี้อันชิมีโจตูจิงี้ทองช้ากันชิมตูปามีรังปาจุเสียลายหัวเทียมง่ายจุงที่อันตีมินาอุนานี้โจนันเทโลเมนไลมีรังปาที่นันตีไลปาสกอไลเขาต้องเทียมตักมีเซอันนี้ฮีReverend Dr. Stephen Shekiawasi กันไล่มีเยอะแต่ชินมีลากะกันบ่าวชันบิกมีกันป่าบิกสิทองคัสกัวสมเด็จกุมงาEmory University Atlanta Georgia in PhD องมีสิฟลามเบบติชาสปาตัวเศร้าปีอตวนหากาแบบที่สลุงอิมพีจงปาตัวระทวนส่วนฟลามไบเบิลจ้าไบเบิลเทียงทีมฮอลลีไบเบิลจงอเลตัวสิส่วน United Bible Society จงจันเศร้าปีเรียนอตวนมีสี Senior Consultant เทียงอตวนมีสีอตุเลวะ ICBC Senior ปาตัวระสิจะลองสลาวิน ICBM International Chin Baptist Mission Chairman อาการจนเปียกตัวปาซีทองทัชิมดิ่งจันทรากันเปียกซาจุงะกันลมปัจเจนีนุ่นดาโดนนักซากันดีละกันกุดดังบุญสมุสีเห็นนิตยังนุนนักและดำนักอากันเปียตุจุงะโลกน้ำตั้มปีกันในประเทียนอามินสุงลอยจงซาลเก่าเสอีกาหุ่นเทียงอาหินประเทียนเบียกดิงะอารามีเบียลเตนันดีหลักจงจงะประเทียนทัชวนักนังอับไดนักกลิ้งคิดเข็ดเตนเก่าเสไลฟ์สตรีมมิ่งนั้นช่วยจะดันอันเจ้าคดีทองคัดละจะเรียดช่องอันเจ้าตีจุดจ้ากันในปุ่มหนักเขมีนงทองรุกทองปุ่มปลุกะกันมาเฮอาเจ้าตัวให้กันซีประเทศนี้อาการช่วยเอเชียเลยจงเงินนั่นรักเจ้าข้อยุโรปเลยจงเงินนั่นรักเจ้าข้อออสเตรเลียนิวซีแลนด์จงเงินนั่นรักเจ้าข้ออเมริการัมซุงและแคนาดาจงเงินนั่นรักเจ้าข้อจ้ากันอยู่ล้อมในนมนักกาเจียวะประเทศนี้ช่วยอินเตอร์เขาหน้าเสกันเยี่ยมปานีบายบายอาทิตย์นัวพงชิมเฮฟอยตีเราจนนาจีปันหิชุนหูจงอาเห็นฝอยตีเรานั่นหมายการขับพิมพ์หน้าเราเสมันเสลอในไทยจิงอาปูมมีนักทรงเงินนั่นตำเดียวจ้ากระชิมข้อตอกกระชิมข้อไล่บายบายตีหูจงอาเห็นชิมข้อรักสิเขารัวให้ตากะตีอามาสบีกิลงลมนักกระชิมดูมิจูที่บรรทุกขึ้นจานทากันเปตูประเทียนกระทั่งทัดCBC USA นี้เรียนนั่นกับเฟียเจ้าพงชิมต้องนั่นกับเฟียเจ้าอุปานหันจวงกาลมจนจะCCนี้จิวินันกวดตัวเขาจะตั้มปีนั่นจวงอารมณ์หนักกันไงที่บรรทุกเรียนร่างเรียนงั้น
เรียนสูงลอยตวนที่กาเห็นนั่นเรเทนั่นจานอดีนั่นลุงอดีนั่นทาจางอดีนั่นไปซาดีไปตั้มปีจูทินต่อยฝอยเต้เจ็ดสีนั่นจงอ่ะนอนนักกะฮัลดูมิจูนั่นเดียร์ฮันจานุ่มจงอ่ะข้าเอาเกาไหลนั้นข้าบรรทุกขจูประเทียนมินินยังไงเทียมเกาลอดำเกาจังแสหมายเลยะที่บรรทุกจานสุงลอยกันหูทานลาดยังเจ็ดสีกองกันรัวจงจานลายกันนินลบจงจานหาลายนั่นจะถากันจำเป็นเขาไล่จนลอยกลางเลรามีควายอาบีกินนั่นจงกันนิลอมตุกลำลาปีสินายนนั่นอรอกเราอัฐาเขากันนิจ้าจนชาตักฮิกาหินนั่นบัดลุนติกจงอดัมเตียนบัดลุงลอ CBC US เอเลยินนั่นควรนั่นรามากันราเวเตลายนั่นมาจุกเตียนควายดอกกันรักเวเตกับลายถ้าจุกันจำเปียกเวก็วุอาเชลเนียนกติมีและ ZCC อนุปากหันไหนเจจะดาดีมาให้จีวิปีตัวดิ่งอาเจจะดาดีไล่อาจากจีนนั้นไทยเราต้องอารองทางตัลกติดอลลาร์ติงขัดจะท่องกุลดีไล่ยันติ$120,000อดีไล่ยันติเจ้ามาจุดตั้มตกตรงกติกันนอท่านเขาติงหาหม้อมาจู่ตีออกกันเอาไงสมันสละจานอาช่วยกระชายเตะเกมาเตะการว่าเตะกาเห็นกติท่านมิจู่เฮบันตุกชีวิตปีอาบาวรวกโตตัวเขาดึงอาเห็นไปสันนี่จอกเขาเหลาใจจัดไปซาจงอันจอกไปสังไงจงอ่ะเฮบันตุกชีวิตปีทาราวเขาดึงอาเห็นถ้าเรานี่อาการปุ่มหลงอาศัยเขาไปสานี่อาการปุ่มเขาเราอาบ่าวรัวขี้ไปสานี่สรอกท่าเรามีเสียจนลองตายเลยควายอันสักมีอันอดทัดลองสิเราอันตุงตายอันนี้ขี้อาดอลองสิเราอันทัสักมีนี้กันลงชุ่งอาวันกันปุรีทาราวท่าจานกันเปกีอันกันนิลอมเตระกันดีกันเรียมเตรขาไปสานจอกเขาสิเราไปสานตั้มปิงไอ้จงจอกเขาสิเรามาขานิจานา CBC US นูบุนีหลานสักเจียมมามีมันงกระเรลีกับพี่ไอ้ลอมปัลเตจกระสวลเข้าเมนส้มกัวกระเชียนากันฟันูกันนุปีนาส้มกว่าเนี่ยหลานสักติกาจนกระเจ็ดเหลาฮิตลุกินตามอมักตรานเสียกติมาข้าตั้งการจอกเขาเสียเหลากระดีเรียมตุกกำหายหัลตุก CBC US นูนั่นเมนตรงเหลากะตีไปสะจอกเขาเหลาทิลอันกันยงจังชีวิตกันตัวเราหนักกุมราชุงะเจ้าจานี่รอละครบกึ่งเตียนกันเปียกเราจากกันตัวเขาเรา
เฮงาลายมีตรงนี้ท่องเฮงากันรักษากันตัวเขาไปก็เลยลมอ่ะกันตัวเขาเราหนักสุดละมุมเรากันดีหลักเด่นตัวซีกันตีขับปีปะเทียนจ้ากันทันนักจ้าตัวซีกันตีขับปีมาขาขาฟาลนาวนานันดีหลักเด่นหมายเลยะที่อิทิจิวอิเสจิวเบตักเด่นรัวตุกันตัวละว่าจนกันจุ่มลายกันตัวจนกันทางลายตีขาอามานะกรัวนี่น่าเห็นผงชิมดิ่งฮีอาสาวก็ชิมไหลเหลาเดี๋ยวจะได้ยะนั่นคือจะสาวจังงี้อาต้อยข้อชงเงินกตีไลนาจีปังอาดีดิ่งที่มีค่าตัวปังอาที่แดงมันจะประหารลองดูฉะนั้นนับประหารจนกระดิเข้าบันไลเหลาข้าจวมไหลนูนี่ไบเบิลคัดลูกเอริลฟิอาข้อโจลมลักส์มีรางเงิน exegetical sermon อันตีหมายเต้นนะประเทศกระทั่งถัดกันนี้ CBC นี้กันรัวกระดูมีเจรสีเดียจนประคัดนักเจจ้าดัสมาเรียและจูดามีในหัวเจอันนี้เริ่มเล่าจิตละประคัดจิตละเต็นสิตรงเจอันนี้หัวอันนี้หัวนักจูดามีจูกันจิตสมาเรียจูอันจิตเราที่สิสมัยเรียจูมีดังตั้มเปอันนี้เทียนจูดามีจูจูดามีหรือจูดามีแต่กันที่อาจิตแต่กันสิที่สิอาจิตและจิตเราค่ะอันบุนี่เห็นจินจงอาเห็นอาจิตและจิตเราบ่อยฝอยแต่ลายมีลักษณะอาจิตและจิตเราฝอยแต่มาข้าขจูเขาเสในงานจีส่วนลายซาเสสมัยจะลอกกระชิมดูมิจูสมัยเรียนนูข้าจูดามินีสมัยเรียนมีอันดีลักษณะจูดามินีอันเบียกหน้าเราอันช้อนหน้าเราร้อนอันที่เราในเลี้ยงเราใจมัดอิเปตนักอันไหนเราสมัยจะลอกนูราจูดามีลักษณะราบายยิสุเฮนิตงและในไทยจิงักกันสถาปนิกกันชิบมันตุกินขามาเสมาเรียนุข้าอามินมัดกันหันเราอาวัตลุงนี้เสมาเรียมีดังหน้าสินาทองทริเบียชิมดึงอินวักัลอติขามาขตีทองทริเบียชิมเข้าตุสิดึงอาจุนบอยยิสุเฮนิตนตาหาวบอยสุนี่แห่ในตอนลองสิเราใจตีบอยสุนี่นว่าเอาว่ากันไงเล่าจะเพะนูให้เพะอันเทียมไงจุว่ากันไงเล่าจะเพะสมันสลออาชีเดวิอาแต่เทตุจิสุนี่ว่าปังงานไงคดีบอยสุนี่ว่าปังงานไงที่อ่อนพวนค่ะสมัยเรียนนูจ่าจนอดัมนักจานสิ
Zisuni Semere nu cha chun Adam Lios ni zong a hin pathian thong thabia ka chimlai kan ti tika swal phuan he be pi swal ka ngei lo ti na hi kan ma kan ni hleng pathian sina ama pathian ni kan swal nak akan lang ter zong va si icon kan mani asin kan phuan zong va si icon ma kha kha kan dam na ka si chu ti dam na ate nu longa sameria nu kha thong thabia phor khau tua chang apan hi na ka chim du mi che ra si tia chun ti anung mi ti kan pek lai ma chu anung mi ti chu na chungin aput peng kau lai ati ma kha aput peng mi ti kha volei mi ni an pe khau lo a hau man ni volei mi ni an pe khau lo hầu mi ni vale chunga an pe khâu lâu boy Giêsu long si kho zai zonga vakol na selo a chungin a put peng mi ti kha vale chung kho zai ma dam kho selo ma kha ti kha ama bible chan ni a ri fe than mi chu thiang tharau dok a si chu cha thiang tharau angai mi fa le cha chun kan chungin chat lawen ti aput zungza lun nak ti kha akan chon piak chun ma kha ti din kha aleng mi ni an hu sa sai lo a chunga si ma kha ti ding mi kha aleng mi ni adin chang le din chang lo zong kan hal lo ading tu long ne hal ma kha semeria nu kha ti adin nu a chun chim lo nom khau lo ti ka ding da koe ti zong aw lo alam zong alam lo ape zong apet lo dai ten mi va chip na sao non te ka nong changi tharau ka ngei ti apet min hai tam lak te ka mu na thong ka jwa som ruk kum sriya an huai tu cho sa phun uk le that nuai yan si lai tlanga nan ji we a phung kan chim lai te nan kan noi e chim ka u ka ti na an chim an pet an zuang tharau ngai chu ma si an ti e kan ni vial chu tharau kan nei lo chu ta ka ti te cha te kan pet lo kum nga rau kum ra rau kum kula rau an pet khau ti lo kai chu ka pet khau peng ri ko kai ma pe te chan sa phun uk le u that noi a chong tua huai tu dang an chuak chu ti thiamin mat veya cho bu ka khin a chau za ni du man tu ai an lam tu ka a chau za thing fa vial te kyak chik chik an lam di an lam tuk nak chau za ni to za kan chuai na lai tin chuai na la van that khatia pet mi kha ka zo peng kau na
กุมงาอันเป็ดกุมราอันเป็ดเข้าเสียใจที่เรากุมเหงากุมกุลจะดิฐานขวาอเป็ดตุขาตีก่อจงอันหาร์จังทองกันละจริตกว่าทองกันละจริตทองกันละจริตกว่าสอมเรียดกุมเรียดช่องอเป็ดมีทาร์กับทานนาอาทานเกลบรรทุกเทียมดังละอันเป็ดเทียมเขาท้าเขาเป็ดเขาสมันสละสาวปีอันเป็ดเขาเรากระถินลงเอาตอนมีโจฮิติเปเอกันเปฮีคราวตักมาซีมาใจด่าที่นี่นี่เดียงขรวหารินักตัวตอนเกยลกเป็ดเขาเวฟฮอนตรงลวิอันนี้อันเป็ดตุกตึงอ่ะเป็ดนักท่าจังกังไงเราสิงหามอติคือกรวดตอนเปียงทาร์เบียกันที่อัลติกะกับเปียงทาร์จุดตามติเฮอันชิมท่าเก่าเกยจงกับเปียงทาร์เวเก่าอันมาหนังพัติกับเปียงทาร์วะคดีสมัยเราก็เอาเราใจขึ้นชุงกูจูเวคัดตีตาปุ่มซ้อมทุมัดลมบิกอดีตที่สิชุงกูเอาบัลเราได้เต็นอดีตเรื่องชุงอลุทานเขาจุจ้ากับยังทะเลตีกันเอากันเปียฮีอัฐาเขากันล้อมนั่นเปลี่ยนทักจะกันล้อมตุกสมันสลอเอาพุ่นนั่นสีจ่าสิรวดเดียกรัวนั่นมาจัดกันไงเจียวเขาไหลสมันสลอเอาพุ่นนั่นเอาอาร์บังเงินเอาเราพุ่นจะชุ่งกูบังกันเอาเรากันนิดลูกเก้ามาค่ะอาหมอเชียไทยดึงกันเราน่าวตัดไทยดึงกันเราใช่เมรียนูซองอาเป็ดเอาเราเอาว่าซ้อมหน้าตอนละเชียงเงินใส่กับขวาตั้มปีนี้บอยยิสุอันซุมอัดวันตูนัดวันเอาเราบอยยิสุนี่รอละมินจังอติมีเบียฮีก็ได้ขละลูกไก่อันตีอามินจังที่มีกันหลายคนจนสิรวยอากริคอลเนี่ยจนอารางจังตีสินั่นสมรางมีจงที่ลูกกอสจุสิสมันสละกันไบเบิลจะชวนอารางติลาวินอามินเดียกันเละอสุลลัมจูลากอจูอาจูอาวาร์จังตีนักสิจนจวนอจูที่มีค่ากริคอลินเดริสมอนอันตีเดริสมอนเจดสิที่จนอตูบักนจวนฮาวตีกสิอตูบักริเซตีอังอาลาวบอยสุครีเบียกันนั่นนี่ทะลีนัวกันอาเตลายนันตีมีค่ากันหลักเตลายนันตีมีค่าอาศิลาวดะโกฮะจานสิตุลตีลาวดะโกอาตัวจอดดิ่งดะโกซีมีรางฮอลจุน the harvest must begin ตีสิโรลคาลากะฮาวห้าออกทัดที่เราที่ดูหนักสิรอละมินจังลักจานจูเดียมจังเตียบอยสุนีอติติกะเอาคิดาสอนาเอาคิดาอติดูนาอติดูมินฮาจูสมัยเรียนนูนี้อวอันซีเจ้าตั้มปีอันรางจังคีเจ้าตั้มปีอันวาร์จังคี
อาตูนั้นที่เราว่าจนอลวนไล่ฟ้าจังอาจานักขินนั้นเราว่าจนอัดล้นละจนจะเวียลมาตายงั้นปะกัวช่วงนี้บอยสุชิมมีจูกันนาวนุนกันฟ้านุนอะไรมีขจายตีมีตั้มปีบอยสุนี่อามุนายีใจตีลุงระเทเลอลอกช่องนั้นจ้าอาจางฟ้าหนายรอละจานจูจังอาตูอันลมอดีลุงระเทเลวันสั่งละไม่เอามินหักขาอาจารย์จูที่สิบอยสุครีรุอันเองจังลุงระเทเลอลอกช่องนั้นมินหักขาท่องทะเบียนนี่อาสมนักนาจารย์อัฐบิกเสลุงระเทเลอลอกช่องนั้นมินหักจ่าจนท่องทะเบียนจนดำนากสีอันรัวชันนากสีอันนิลมนากสีอลอกช่องละวันสร้างลาไม่เอามินหาจาจุนอันลุงนี้เขาจะยาดักกันไล่อากาบอมเขาตัวนึมาใจดักตัวไล่ที่อลอกช่องนั้นนุ่มเลี้ยวปีสิถ้าเรานี่เรียนตัวอาทอกเลี้ยวเตสีอาจุดเลี้ยวเตสีกันวเลยฮิซาอูอลอกช่องละวันสร้างลามันเอาเลี้ยววเลยเจ้านั่นขั้วเจ้ากันขั้วอินเดียนาพลิสาเฮียนนิคุมาตดินจากเรลมิโซทารุกชงะมินาวซ้อมทุมละปังอันเพลงกุมเพลงอาการฮีมินุงซ้อมทุมละปริยัดทารุกชงะมินาวซ้อมทุมละกุมงานกุมเพลงอาการลักฮีซ้อมทุมละปริยัดอันนี้ทัดจอดที่สิเรานามินันนิชุนไม่ทะเลนันนิกาบอลอกช่องละวันสร้างลามินันทองทะเบียอันเฮรเซียนั้นนักเจียว่าฟาเลนาวนารักษามนุอลอกช่องละวันสร้างลามินันหุมินาอันเขานั่นมาช่วงคางลีลานุ่มเกาไลนัทเทมีเตอเกาไลใจติตาลินทองทะเบียนีอภานเข้าไลเหล่าหม้อค่ะอาจุดเก้าจุงจวนจานจุดจุงปะเทียนนินังมาคานเฟียลสิงหาหม้อทะลีดันหาริไลจวนจานอวาร์จังอันรับรอลอวาร์จังติมิฮีพุ่นหินกระชิมดุกันมาลายมีกันฟ้ากันนาวนาฮีทองทะเบียจ้าอันวาร์เตียกรัวใจจ้าดิเตียลายมีกันฟ้าเลฮีตั้มปีจานเทียมPresidential award an mu honor an mu min nan siang ina nan sate nan an kan chim kan yolom siman salo ngai chiat na kan nei mi chu Principal nani akan awi an superintendent ni akan awi lai mi canan thiam na in nan fale laka siangak chia laka keng an umi menung pakhat pan hi mat silau kulesri an umi
อันทิลตีนิงกันเจ้าติกากันเล็กเราหินิงเตนันนุนาจุนถ้าเต็นรักไงอยู่หรอหินิงเตนันนุนาจุนกันสินะนันเขาไล่เราอันกันตีมีร่างนี้อันกันตีหินิงเตนันนุนาจุนกันสินะนันเขาไล่เราอันกันตีมาขักกันฟ้าเลขาเสียจุดจุนอันนี้ชัวสวลมาอันตีสวลมาเตียตีสวลรักสิเลมเหลากันฟ้าเลนี่ขันดองนาอันเบาเก่าทิลันฟีร์เก่ากุมจริงเหลานานฟานปล่อยเก่างางนุนเอาเตนหันยันฟานถะเก่าน้ำนั้นนี่ชุนเก่ากันฟ้าเลลักะวานสร้างลามและอลอกชงกันจานต่ำท่องทะเบียจ้าอันวาร์ลมอใจตัลนี่อธิเข้าหน้าไหลลมอนูเลป้านี่ชิมกันเทียมหน้าลมมาฮีอเมริกาวันจุงขว้ากันติมีฮีวันจุงขว้าง่ายๆจะรักษรีเราอาลูละตั้งหน้าจุงุนละสุยเสมันสลออาเกจตลักรักสิเวริเก่ามาจุลักจนกันกันฟ้าเลนี้อันตัวมินหาฮีตลักบรรทุกสเก่ากันหมายให้รวมเล่ากันล้อมรวมเล่ากันนิงตูอากันสะปีกันไงเชียใจตินอากันตัวลายนันนุ่มนักขวดเจียวว่าCBC USA ขวดชงนันขวดเจียวนันฟ้าเลจียนล้อกันในอินเดียนาปลิสนาจูกันในปุ่มนาคานันฟ้าเลกันเจ็ดเราเตียมุนทุมมุนเลียนกันโดยจ้างครีฟาบุนี่เบียกันประคันุประคันกันในเทียลกันเจ็ดเราวันตีนันฟ้าเลกันเจ็ดหน้าเราวันตีออสเตรเลียจงกักกัลนันฟ้าเลกันเจ็ดหน้าเราตีมีครีฟาบุอันุมเขาเสียกันฟ้าเลกันเจ็ดหน้าเรานูเลป้าครีฟาบุกันสิเรามากันจอนเปียกเข้าหน้าเรามาอันจ้าท่ากันจำเรามานุนกันชิมหน้าเรามาบ่อยปลำกันชิมเข้าหน้าเรามาอาชิมเขาเล่าตู่จงอาหันเกจงกาเตลเวเกาเกยมาเตลินกันฟ้าเลนหาใจตินกันตีนหาลายตีเบปีเตนรัวหาวอันวาร์จังอลอกช่องวานสร้างลามินนูเลป้าให้กันอันวาร์จังจวนจานจูมาคลาอัตลลายนันฟ้าเลฮีฟ้าเลกองอจอนเปียกตุเทียมินหาใจอินตีอชัวกันกุมสริเตียงลองฮีจอนเปียกขอเสียนตีกุมสริชงอันจอนเปียกขอตีเราว่าจนอลวนจังนาติเข้าตีไหลเราอันตีฟันเอาไงมีเวลเตนหาถ้าเตนรักไงอยู่กุมสริลานะดึงเตนนัดจอนเปียกละวะจนนัดจอนเปียกข้อละวะจนนัดที่เข้าตีเหล่าเมียนไลอาจารย์นัดจูขลีหักละCBC นี้ Family Training ครีฟายน์สุขา Training กันชิมล้านที่วันเรียนหนูกันชิมหน้าเกยนี้ครีฟายน์สุขาก้องกันชิมหน้าวันเรียนหนูนี่งักเชจอนเปียกนักของชิมหน้าจากกันเจียเล่งมังตุยกันสะดุท่ากันลงที่ตุ่มเตเจเดสิเตียจนจากกันเจียไหล CBC รำชงอาหินสิลาวอินเดียนาเปเลสเห็นมออินสุขาประคันนี้บุคคลเจ้าประคันเจียวตัดยังไงน่าเสลอมาฮีจอนเปียกตุนตัวน่าเสใจติตาเลนักันเร็บคงหาโมติกันสะดุท่าสิกันฟ้าเลใจติตาเลนการขัดเตตลอัฐเตอร์ตูนำไฮเลอากาลเตอร์เขาตูเจ้ากระสิงาโมติกันสะดุท่าสิใจติตาเลกัน
ประเทศมินเนี่ยอาทิเรามี living together นั่นหลายมีละกะนั่นเทียมไงเขาสมันสละรีสาร์ชอันตัวติกะอเมริกาเจ้าจานี่รีสาร์ชกุมเลงอาตัวจน Institute of Family ที่มีอินชงคาร์เลยจนหนักเสียงรีสาร์ชตัวหนักในกุมเลงอันตัว Harvard University นี่กุมเลงอันตัวหุ่นขัดอันตัวอภิชวกมีจะฮีเสประเทศมินินอิชิลวินมาเตนอากมมีอัตุตีมินหาคาจักขัตาสอมเรียดและปฐุมอันนี้เทนดิสจักขัตาสอมเรียดและปฐุมอันนี้เทนเคลสรีลองอันตารติอันนมเขาอดังริษาจันตัวมีอภิชวกริมิเจดาซีขบชงนานูนี่วังไงลวินลักฟานปอยนูนี่อันมาเตลองอันฟานจนเปียกมินาคีอันจนเปียกคนฮาโลจาอันชิมคนฮาโลจาอันเรียนให้อันขายให้จนอันติดจอกลวีจักขัตาสอมสรีเลปฐุมจูทองอันพานตีเสจนอนุลองเนี่ยจอมมีฟ้าอาป้าลองเนี่ยจอมมีฟ้าขี้อรจินเล่าเจียจนง่ายเรียลอเพียนชัวมีใจเดสีเดียจนงักเชียประคันนี้อนุสินินอาเจ้าออกะอารัวมิโจดอดนักเล่นอาปาสินินอาเจ้าออกะอารัวมีอาเฮดมีอาฮาวมิโจหิมนักเล่บ่ชันหลักสีนักที่อาฟานิอาฮอลเป่งดิสิจุจ้ากันชนะหินปาละปานิทีนูเลนัวนิทีนูเลนูร้อนนุ่มนักขนาดฟ้าเลนี่เนียมนักและโดดนักอันโจมหนาปาอันไงเราจ้าหิมนักและเบาชันหลักสีนักจันเจ้าเขาที่เราปาลองนี่ชุงคารันสังนักขินหิมนักและเบาชันหลักสีนักจันฟ้าเลนี่อันเจ้าเขามาตาเนียมนักและโดดนักอนุสินอันเจ้าเราจ้าชวนชัวค่อยเราปาลองนี่จอมมีฟ้านูลองนี่จอมมีฟ้าขาจักขัตาสอมสรีเลปรกวากวายันจังมาขาขวารมาคันลายมีจงกันเวกันลวดไล่ไหลเราหลายมีลักษณะปาละปานันที่เตลัยนู่นเลยนู่นนั่นเนี่ยว่าเตลัยนั่นฟาเลอันกันนางหาดิงค่ะอาตุเองการชิมเจียนหานั่นละมัดล่วงไหลเราค่ะประเทศนี้อัศชัวมีล่ำสิเราจุนั่นละมัดล่วงไหลเราค่ะนั่นการชิมตรงเราเตียหมอป่าตอดกันหมดเฉียดไหลจิวกันนินชิมนาคะขบันตุกคะฮีรามาหินอาเกตลักสิเวมีรามาขนุมจ่ากันตันเพียงเวกเขาไลกันเฟียลเขาไลเราจู่จ้าจนไลมีอุลนาวนาอเมริกาแคนาดายุโรปเอเชียเจ้าว่าประเทศทัชวเรามีอินสงครามนั้นทกจนกันหลายมีพ้นกันจุมชกตีนักสิกันอินสงครามอรอกชินไลตีนักสิอินสงครามรอจนรำมารอกตีสิมีร่างคนเล่นใจอินตี
as the family goes so goes the nation and in sungkar aro chun ram jong rok chu cha chun lai mi kan in sungkar aro lo ding hi a her pau how atun thok kan how umri se ti ok tha lo tuan how CBC USA ni betak ten kan tuan pi tu au lai mi la ka thai mi nan tam pi kau kan tiel piak tu au kan chon piak tu au kan ro di thana apan hi nak ki tuan a chu ka ti nak chu thang lai lai tlang a si zai cha da thang lai lai tlang a tuan a chu ka ti ti a chon si siao si ni kum le ru kan tuan kum le thuman ngol thong ka kwa som ko le kum kwan ngol an ngol leo hal kha zet bi si ni thong an than tu za nen je si siao si kan ngol an ti ko po ngau mi si siao si palai za thum kha ani tra se ngol an siang lau zai cha ngol siang lau nan an ngol zai cha da ngol siang lau nan an ngol ti a chun a hlana kum hlei nga kum hlei ruk kan tuan lai kan ngol lai ti bian cha cha ma kha be cha na kha bia kan cha chang chu ta tia ngol lo num na se lo ni hin ni kum hlei thum kum hlei lin hua hin thang le lai tang khri fan si di chang ha an di lak nom ten an si chang ha an ngol cha an si lo long si lo an tum chok atua CBC ni kan thok than upa ni an kan thok pi ka lom ngai ngai Dr. Chung Lian Hup CBC Director kan khan ka lom tuk Myanmar Director sa thong kam kan khan ka lom tuk lai mi la ka afel bi kwe ve rin chan plak bi kwe ve kai ma ka du na ka chun hi te pan hi kho jai ma ta kal lau ma hanan rian si thi chiu thong tla ka sia chan tlau lai mi ni lai mi kan u kan nau sina thong tribia kan chim hi thong kaจะกว่าซ้อมงาละกุมทุมันกันถกจังนาอินกันเตยเข้าหลีเราใจเกี่ยวทัดดุนกันขามินให้มิสันรีปอร์ปัสเรียนุมดาโกทองก็จะกว่าซ้อมงาละกุมทุมินกันเปลิดมินดันผ่านจังดาโกมาดวนผ่านจังนี่เห็นนี่ที่ยังกันเตยรีเราใจจ้าที่จนกันรักตีนักข้ากันกลิ่นเดียวเรากันหานเดียวเรามีสินเรียนตัวนาหินเกยกระรุ่มซุ่มนักอำหานก็ที่มีกิจการชิมทลายไทยเลยมีลายกลางมีเตสิกเอาหน้าเสยิสุลงไงหน้าเสอดังจูอันมาไม่นุ่งตักอาจิตเสียหน้าเสประคัดปัญหานากะทองทะเบียกันชิมที่ข้าอันสินะให้ดนตาเฮามาขาดเลยค่ะไปสบบหนักทรงกันให้กันสักลายหีปวนบ่มหนักทรงกันสักลายอันฟิล์มจอนเตียงหนักทรงนี้กันสักลายโบดาอินทรงกันสักลายเบียกินทรงกันสักลายปาสตอรินทรงกันสักลายคลินิกทรงกันสักลายมาขัดให้ร้องแต่สิอันสินาให้กันโดนไล่กันนี่โดดข้อชงกันนี่โดนไล่ให้จุมาจุสิสมันสลอมาขัดให้จุงอาคันยิสุกัลเสสักเลยไล่กลางมีนักกันกัลสวละจนกันสวไล่เลยดุนตูลองกันสิ
มาขาดให้จุงคันบ่อยป้านังกัลเกาเตกันตีหาวมาขาพิษเล่าเต้นอปฐุมนากาจุนทั้งเลยไล่กลางจูอันเนียมตาเดียวอันนาวตาเดียวเตียลุงปุดลาเสสักเลยไล่กลางจะกันอูเดียวกันอุปาเดียวกันเทเดียวกันฟิล์มเดียวกันเทียมเดียวตีลุงปุดลาเสกันอูกันนาวันซีกันชัวปีมีนสิทั้งเลยไล่กลางจูอันดีลักเต้นยิสุคริสต์งะกันซ้อมดินหาลันเวียนเตจูกันจวนไล่กันจวนนุ่มหานันท่าจ้างชั่วเจียวนั่นไงมีเตชั่วเจียวนั่นอาร์ตีจงชั่วนั่นฟูเตจงชั่วอเมริกาจนฟูมตีเราไปแล้วอาร์ตีจงจนนั่นในเสร็จไหลแล้วนั่นจอกจอมเตกเสร็จไหลกันตีดึงนิมิตใจเดสิเทียชนทางเลยไล่จ้างมินงคาอาคัดินจงหนาวสิวอันนี้จงนี่ครีอันแหกบรรทุกกันนี่จงกันแหกเวอาลุกสมัยสระกันนี่จะทองทะเบียกันเทจังจ้าทองท้าเทเวดิงินใช้กันดดเปเลตัวเป่งลองๆคินอันกระชิบหนักจนซ้อมเรียนตะทองเสียนเตียกระไทยมาจู่ช่วงอาจนซูมดูทองให้คัดหลงอดีสิทองซ้อมสรีทองสรีฮีทองซ้อมสรีทองรุกฮีประเทียนซูมตัวสรีเหล่าตัวดิ่งตั้มปีกันในถ้าจำดิ่งตั้มปีกันในทิลปันนี้อาจูดาก็กติมิโจกันฟ้าเล่ยิสุคริสต์ทางไล่กลางยิสุคริสต์เอากันที่เขาไล่มาฮีกันฟ้าเล่ชิมกันเทียมตรงหาเราทางไล่กลางเรียนตัวตั้งแต่ฟอยตรงเราสาทองกรรมการชิมบรรทุกินเปียตนาประคัดหูประคัดอมจงกันตีข้อเกาไล่กันตีดูหนักจูเฮสิกันฟ้าเลจ่าหินอันชั่วกาเตนประเทียนสินะกันอับอันนินถ้าจำเปียกนักพิลเหล่าสิวลาเตจอนเปียกจงพิลเหล่าสิวไบเบิลจ้างคัดอันสินีเรลจงที่ปีอตุเลียวอันที่มีจนนูนี่อาประชุงีฟ้าอาปอยเลียวบักคินลาอันสักมีจงแค่อันเทอันตีกันนุปินฮาฟานปอยเลียวบักคินประเทียนล่าอปองเตียตุ้มสลอกีเจรนาสักข้อแล้วมาตาเทปเตตัลชั่วเขาสลออันนูประชุมเลี้ยวเป็นเซอร์เซียมอิติมนาวจะใจดลอฮะจนฟ้าละนาวนาก็รามิมูจูจางที่บรรทุกินนาซรีกุมนิทุมกุมลีอันสิเลียวะครีฟามินีจอนเปียกนักเสียงอินเตทอกเสลจีอาโลไบเบิลเตจงกันจอนเปียกนังฮาลาจงกันจอนเปียกนังฮากุมงากุมรุกันซีนซันสกูลเชียนฮาวเสลอCBC จูเอเจนี่สาธาสุดลวงในกันเตียเปียกมีซันสกูลเมทีเรียลทางง่ายเตอมเขาจงกุมรุกันทอกเสลอกุมให้รุกเตียงมินาวันซีนมินาแคมกันตัวเปียงเก้าตรงจู่จ้าอันนูปัจจุบันกุมเลยเรียดกุมเลยกว่ากุมกุลันตีเตียงกันสอนเปียกข้อมีกันรวยข้อมีกันฟ้าเลยอันสีตรงกันที่เขาไล่เรามอประเทียนดอดนากินกันตีข้อเขาไล่
ทางไล่กลางหิตากันที่เขาไล่มาบทบาทตอนนี้อันเจียนไงจุ้งตัวเลียวบทบาทจันเจียนไงตีสิจ๊กครีฟ้าสิเจียมินหากันชุตีสิอันบ่ได้นั้นเชียนาอันเสียงนั้นเชียนาดูร้องกระวมิโจบทบาทตอนนี้ครีฟ้าสิเจียมีอันกันชุเสียจนหลายมินิกันชุเวน่าหาวกันหัวนาไลโลเฉียดกันสักนาไลโลเสมันสลอยิสุมินินอาการจอนเพียงนี้จ้ะประเทศเป็นนักเลอดินนักกอลมาสาวที่หลังวิาเตจอันเปียกเขาหาลายตีสีนี่ฟัดินเต CBC-USA นี้ประเทศเป็นนักจูอาศักจูมาเก่าอดินนักฮีกันกอลมาตีตุฮีเก็บฮัลดุมิสดินนักที่มีค่ามีรางฮอลเลกริคอลจน righteousness ที่เสมันเสลอ justice ที่จงที่ขอสกริคอลดีกายสุเนที่มี righteousness มันเสลอลายฮอลลีดิ้งทุกลายเรลนักที่มิกซ์กอลฮอลกระเทียมน้ำนานกระเทียมมีประคัตเตโจแต่ยามีตะมุที่คิสบอยสุนี่อาการเฟียลมีฮีประเทศเป็นนักกอลโลแต่ยามเหี้ยตะมุซองกอลุอากันตีกันกอระมะกันลายระมะแต่ยามเหี้ยตะมุเอาเราตุกกุมสอมงาเบียกันสักกันจิมจังกันสักเขาบัลเลาอันมานี่จนนั้นดูหนักปะกูดานสักอัตยาเราตุกกันบ่อยปานี่แต่ยามเหี้ยตะมุกอลุอากันตีกันโกนไล่ลงมอจู่จ้าฮัลไคมินานีท่าตินรักไงหรอบทบาทนี้รุงกลางฮะไวลำตะกันดินมีคากันพุ่นมีคาอันกันพ่อยเปียกอันมะปกูดานสักอัตยาเลาตุกแต่ยามเฮียตามหูกันโกลดิงเสียจนเจดกันตัวไหลตัวดิงะกระชิมดูมิโจรุงกลางในโบดาบะเวกับปกูดาขับเพียตุตินักเสลาสมันสลอกขอทารินลัวกลางอาฝรั่งเลยกันนักกลางอจงอาเข็นกลางทาเตวประคัดปานิถ้าจำนักอินสักมาจู่ๆเจ้าจานยันติงเปียกอัตยาเล่าตุกจู่จ้าจนฮัลคามีคริฟาบุนีมาคารักชุดทันเฮาอัตยามาขปาอินสักมีลองเสลาอัตลางปุ่มปุลุกขันรักคำดีดิงทุกลายเรนนักโกลุอากันติมิสทองลากเฮราจุนรักลาเขารอลูเลเฮราจุนรักอูลเขาตาเฮราจุนรักตับเขาขบันตุกแต่ยามเฮียตามหูโกลดิงอะดอกโกบอยปานกันเฟียลสุประเทียนเป็นหนักเลยแต่ยามเฮียตามหูโกลุง่ายๆที่จนประเทศเป็นนักวิทยาเนี่ยตามหูขาเป๊ะดังปีนเสลาอาเป๊ะประคัดกันคนและประคัดคนอาเป๊ะไล่เป๊ะกันตัวเขาไล่มอ
กันตัวข้อเอาไหลกันตัวข้อไหลกตินักจงลายมีว่าเลยจงปุ่มปลุกกันนิฟูนักจนกันนิฟูนักหาวกันดีหลักเต้นกันนิฟูนักหาวกันนิฟูนักจนกันโอหัวละไงไลกันโดดนักอังไงตุปะเทียนกันไงกันที่ข้อเขาไหลอาทิเส้นจังอาเซียงตูคำตูบอยกันในกันที่ข้อเขาไหลที่นักเตียงอาเตยตูบอยกันในกันที่ข้อเขาไหลนางอำได้นักอากันเปซุงซาลตูนี่เตียงอากันจอมตูทราวเลยนักันจอมตูทนนักกันเปตูเที่ยงทราวกันไงกันตีข้อก็ไหลนิจานีกันฟนุนีลินดานิท่าสักมีค่าตั้งขัดเตะกระไทริอาทิมิเจตีวอลเลนี้กันดอกมันฮาเซมูปีบังเงินทองชินินกันจวงลายวเลยนี้กันดอกมันน่าเสมูปีบังเงินทองชินินกันจวงลายกุมทองนี้จงลายมีคริฟ้าอันจวงจังอันเข็มต้นอันเข็มจอกเป็นฮาเราอันช่างชินเล่งมังกุมทองนี้จงอามันจังมีสิมากันที่ข้ออะไรอดอกนักะเกยเจออดอกนักที่ไว้นี่ไว้ทุ่มชิมกำลังตุ่มจะไว้ขัดเดียวเราเข้าเสะอดอกนักะสมัยเรียมินฮานี้ปะเทียนันจุมติกาบ่อยป้ากันขวาระจามเวกเอาอันตีบ่อยสุครีสมัยเรียขวาไซกัรขวาอาจามใจทุกข์เราบอกนะสิอันน่าวตัดมินหาขวาจิสุอาจารย์ลายมินหากอรามาบดาบาตาจักขัดจงอาสอมกัวเลปังอานุมกอลมีบดาบาตาจ้าจุนลายรำจุสเมรีรำดอกสีกันนอลชันไลกอรามีบดาบาตาจักขัดจงอาสอมกัวเลี้ยงมินหาจ้าจุนลายมีจูสเมรีมีดอกกันสีมาข้าจะอุ่นดอกอันกันจะจุเสมันสโลบอยสุครีเสมเรียขวาอาจารย์บรรทุกินลายมิสินะบอยสุอาจารย์เวมิสรินีอาทองทะเบียนรักพอดลายมิสินะอาจารย์เวมาข้าขับผิดเราลายมีสินะยิสุอาจารย์จ้านี่มาสิเรากุมใจจะอาจารย์จังกุมจะขัดเลี้ยงปีกันสินะอาจารย์เสียจนสมัยเรียบรรทุกินนาวตันมีกันสิที่เราปะเทียนไม่นุ่งอัธริทิมมีกันสิสมัยเรียมีกันสิที่เราบอยสุคริกันสินะอุมาจนและจุจ้าจนฟ้าละนาวนากันตวนข้อก็ไหลกันเตยก็ไหลประเทียนกันไงยิสุคริกันไงทาราวกันไงมูปีบางเงินสร้างชินะทองชินกันจวงไหลถ้ากระจำตาไหล
ทรงนงบีกบอยป้ากันปะเทียนวานเลวเลยปะเทียนลายมีนักการเท้าทักลวีมิสชันนารีนักการกวดตีนังมาซูมตัวกันสังจังนับปานีกุมจักขัดเลงอากันสามโนจังงีนังมาซูมตูลองศิลวินนาวตัดมีลองศิลวินนาทีมีพุนะนักการเชี่ยเวจังจ้ากันนิโลมีนามินกันนินทางทัดเก้าฮีรามีนาฟาเลวิอัลเตรำดังขวาจะแก่อมมีลายมีนาฟาเลวิอัลเตกันดีลักเตหินทัชวนักกันเปนาลำเต้นกันกัลเตอร์สงซาลเก้ากันเปียลนักฮาเลาทราวินกันจอมลำกันรวยทัชวกันเปนามินทันเตอร์ตัวกันมังนารำกันโกลีนเป็นนักกันโกลีนดินนักกอลเข้าตูกันสีนักหาจางกันฟ้ากันสวลนักกันตลันตูกันบอยปาจิสุคริมินินจางฟ้ากันนินฮัลกันปาปะเทียนอาเมนปะเทียนนินชัชวนาเสกาลบสุเมลัมปารุคลานะปุ่มที่ข้อกันกุตานวอยงานัก CBC จูเอสชีวีกันตัวมีฮีอันวามตุกอัชาตกการทอกจานินนิหินแต่จันเตียงฮีช่องทัดชิมตุปอดานเทียมตุกีไงจงอันวามถ้าเราทาจังตั้มปีกันโมกันละสักจงอัชากันอันวามอาปุ่มมีวิญญาณแต่จงเนี่ยท่องทะเบียนไงนั่นเทียมไงไงฮีถ้าจำตัวจงตั้มปีนั่นนักอุ้มจ่าสิReverend Dr. Peter Darkhamle ถ้าจำตุนหาจงนี้ชีวิตตัวหลันทักขัดซุงรอลูลินจันฟ้าเตะท่านักจำที่กันเทกันลมง่ายนี่กำมันกันปุ่มนักทองทานชิมีเวลเตกันละสักมีเวลเตฮีกันดีหลักจะบอยป่าปะเทียนนี้ทัดชั่วนักกันเปียกเก่าเสพฮิบันตุกชีวิตจูกุมทองฮิละกุมเทเรียจุไลทศกัดนักลงมากันตัวจังไรจุดที่ก้าจูนหัวอาตองเขาติโลมีจงกันไลเวลจงสิบันตุกินอนุงอดัมมีกันมาจูนประเทศนี้กันสังฟ้าจนกุมทองให้กุมเพลียดาที่กำหุ่นเทียมสลายเจกันว่ากันต้องชันเตลัยจุดจะชนะตัวหินจูกุมทองให้กุมเพลียดกันตัวดิ่งมีจีเวลาตูดิ่งนาอินเดียนาชิมแบบติศาสนานิหินอลามีเจ้าเพย์อับหนักสู้ตัวอันกันตัวเปียกลาย CSCC Silver Jubilee อันตัวเลวะเห็นอันกลางตาร์จูซุมออกลากสัลชาตีซีระวันชิมมีอันกระเทยเวมิโจลายมีฮีซุมกลักกันสุรลาวีกันชันตาร์มีกันเปลังตาร์มีฮีโกลเจ้าจานีเมียนมาอากาศากบาโกลเฮือนสยามเม
อันที่บรรทุกสิสวลงามโมที่อาเทียนทีนี่เห็นกันกลางตาให้เป็ดลายอินที่กาหินเจสซิซิโปนีเบนเนอร์อันกันตัวเปียกมีเจตินด้านเฮรัวเวงฮาโจสโซมันโจงฮาเฮรัวเวมฮานุกันจินลันเตียเกี่ยกับหูเวนิงาจูนฟัดจังอันหินจังมีอาจูจังมีท่าตุกันนันตัวอีฮีฟัดจังตัวนี้อาซาจังเตียอารักันชิมตัวบาฮีบอยสุครีอาศีอลวนเจมีกุมทองฮีดังมังลิวกันอารักชิมมีสิเตียบอยสุครีมันคลักันตาร์อันเทียไม่กตีขีฟัดจังขีอาลวะจูนดวนลวะจูนขันฮีมันอาเราเราไล่เราอัตโลดีไล่ดวนออกท่าเตียออกสองท่าเตียเราจุดจูนกันจวนโจลฮาวที่ขสีบอยสุนีจูตูนาสนารักชิมมิจูนันนี่จูนฮินูทะลียาหินโรลจวนจันอจูไลที่นันทีอาเซลาวไม่อตินาอาการลักเตียอจุงเล็กอันนักมีเดียนตัวอีอะไรฟังเตียขินข้าปาบันตุกนี่เจ้านี่กาบันตุกนันตัวขีนี่ขีอาลียมเด้งมังนันตัวอัดเซลฟองเตนอันนักมีเนียนตันก็จะเล่มาตีกระดูกมีจูทะเลที่มีหิมมันสวยมีสิ่งที่กระเทนลุงเอาขีนี่แค่ตะกาจนขวกันมุขเขาตีเราจานจงตีเราตีนสรวตีกระดูกฮิรุอันนักอาชวเขาตูเจนสิชินันจุงกาลมตักฮีเบนเนอร์คีเชื่อดังนั้นเทโคโลมานะอตูเบียกันชงกันจินไหลนั่นนาหูกิบนั่นคริฟบุกิบะจานี่จงเรียนจวนจงอ่ะฮีทิลฮีพิลเราดิ่งเงินกุมทองนี้กุมเสียเรียกันพันทันทรงนั่นทิลงอตูไมซาร์หิน ICBM Revival Program จงอักไลจุดที่กาจุนอลวนเจมีกุมเฮียขันมินุงประคัดงักเชียจงกุมขดากุลงาทอสิเสกันดักตีกุมหิชงกันทอICBM Central Committee นี่มีจึงกันตัวหินกันที่เขาไล่ลงอาหารตกเตียไล่มีครีฟาตัมปีอาใจเมียนตัมปีกันที่เขาที่เราจะกันเล่นตูจูริไววาลินอีตัวสโลข้าลูกันหูมีคานเรียนตัวนักมังโมสิตีสิแอฟริกามามิชนรีปาประคัดนี้แอฟริการาเมรัมประคัดโฮเทลประคัดอาริยกันตีจูอาริยานะโฮเทลละจูนอินกาปอกปวักหินอเลงเลยอินจ่าประคัดอันตารมิโจ do not disturb ที่อันตารันตีหากันห่อละที่กันตารีโฮเทลเลงอินคันเวียที่กันอันตารีที่กาจูมิสินรีปานีอาทินลุงอามิโจครีฟามิจงฮีกันไฮเลยอินกันกาเลยจูนปะเทียนเทียนกันตัวละมิสินเทียนกันตัวละเจียกันชิมเล็งมังเกานาอินกันหูเลยอินdo not disturb เดียอาเทียนมีไปกันล้อเกาหิติกาอาชิมันตีไล่มีตัมปีซองครีฟาตัมปีซองกันชิมีกันหูเลยจุนฟันกอลเฮาไพศาลกันฮัลเฮาตีกันสิสวลงามาตีฮีรัวดึงไงนุ่มตูตาในเจ้ากระทินลุงเอาไงมีจูไม่ลงทองลีกันในปูมีฮีมีสินเรียนจวนนักหินมีสินกวงหาเชียวเสลอไว้คัดกันในปูมาหินทองลีงาจะชกไหลเจ้ากระวะทองกุลทองซ้อมตุ้มชกไหลตัวนายICBMนั่นกันเปียมีอินสักดิ่งเบียกินเร็บดิ่งที่บรรทุกเวทีสองข้าชีวิตชุมมันกันเร็บของหาทีกระทินลุงเอาไงจุดจุนอตัวตรงนักบิกาเจสิซีมิลงหานี่โดนนักฆ่าอันสลายยังฟัดเองรักไก่เชี่ยเกาล้อจุดชงอาจุนการจังทิมสิมีฮีเราคีท้าเตอินให้เราหนามานุโรลจวนจันโรลจูอันมินดีจังอีจวนอันจูเดียมจังที่มีค่ากันดีละกันดีระบุญหูบิกันชิมละลังฟัดเองกันดีละกันโลคีจินกันทอกไล่โลคีท้าเตอินให้เราหนามานุโรลจูอันมินดีจังอีจวนอันจูเดียมจังดีละกัน
จูอันคันเขาหลายอดองหลักเบียงเงตูจูปะเทียนสีเดียพงทุกยาเทรุกชงะกันหูบันตุกินอวยลีนัก CBC USM BM meeting เรียกว่า JCC คลิฟ้ามูนีกันมาลงเท่าเต็นกันตักอีหามีจูอวยงานนัก CBC USA GVP อากันพันเตรีจำอธินเตอร์ดูฮีปะเทียนสีจ้าอามาซาบิกะกันยักมีกันปะเทียนมินกันทางทัดนิหินจันเลยอวยงานนัก CBC USA GVP บุมอดองนักปะเทียนทางทัดนักหูนักอารักชวกเขามีซุมจูนันดีหลักจงะเล่วันเลยจงขวาจารมกิบินไลฟ์สตรีมินอารักกันเจ้าดูซุมดูชินนิพุนนันจงะปะเทียนขชวนักลุงเขาเสอดูกันจีวุยาอาบุมมีจงะล้มหลักเบียร์กันชิมเปียกูที่ security เลนี่อันกับเฮียใจเดซีที่อาจุนอตุตันจีวุยกันตัวนักะ security กันตัวนักะหินอนุามตุกสิงชานันทีปักกิ่งะมากัจุนมอโตปักกูมากัจุนกาลูติยากันทีติกนาอาเจเล่ปะว่าหินชิมันไงตุกตีสิจุลองอาศิลาวปักกิ่งชุงะอยากอินชุงะโอ้มันจุริมนัมบุเล่กุนยากุมปองใครบุญอลุดเมียนุ่มเล่าที่สิจนปักกิ่งชุงจงะใจเล่ปะฮีเทนอฟอยตุกเทนดิ่งเล่ชัดดิ่งเฮตลมตุกตีสิจุดที่กาจุนลายมีฮีกันทางโชตุกชิมจังโกที่อันที่จะอันลุงอาลมตุกเอลมหนักเบียชิมเล่าอินกันนุ่มขอเล่าที่ security เลนี่มาจุนกันชิมเปียกลายที่อันกตีมาจุกบุญชิมตาจีวิตัวนักจ้าชอบอินซิเซรัวนักอินซิเซกันบ่มดู CBC USA BT จงะกันนิลมจนอินดีไล่ใจคลิฟ้าบัวซิมี ICBC CEBC ECC เล ILEC คลิฟ้าบุษณะลมนักเบียชิมกันดูชอบอินซิเซท่าจังอินซิเซบาสอินซิเซรัวนักอินซิเซกันจีวิตลำที่นักจ้านั้นกันดีกันมีจงะกันนิลมตุกสิงชันบอยปานีอารามเก้านักจ้าอินพังชินหาเสตียเจสิสิคริฟาบุนีทากันจำอธิวกันจีวิดอนนักเล่ท่านักชาฮีเรเวรนไลรัมฮูนีอากันพวบอยากมีสิเรเวรนไลรัมฮูนจงะกันนิลมตุกตีซองเจสิสิคริฟาบุไอโออินชิมกระดูปะเทียนนี้นุนข้าสาวนักอินเปเซโลอารามเก้านักจ้าเล่ลายทาเล่ลายจ้าท่านเช่านักจ้าอินพังชิงเขาเสจุนอตุกุมกันจีวิบิยาวันเลยจงขวาจารมกิบินเบาชันมีชินมีพุนสิมียุโรปเลนซิเซแคนาดาเลนซิเซออสเตรเลียเลนซิเซอินเดียเลนซิเซกันชัวเกนักรำสิมีกันรำเลนซิเซกันอิรัวนักเลงตำอินนั่นกันเทลปิจากันนิลมตุกสิงชันอัลเฮเจอินเจ้าเพย์กันปาเลสิมีฮะประเทศเรียนจวนตุนหาเชลขจูวันจงรำจูกันพันเตโกไลนาอิน US รำจูกันพันเตไลเทียอรุดบัลลมีกันปาเลมินุงปังอากันสินันรับพันมีซิมซิมฮีกันลงมุยคุณชีวิตชัวซีเดียกันรวดกันชีวิยากันหนักเลนซิเซทุนหนักเลนซิเซเอดินเลนซิเซชนเบียกหนักเลนซิเซกันช้ำเบาหนักเยอะเตบอยคริทองอินนั่นกันไงเทียมมีจงะกันนิลมกันชีวิตตัวนักหินดอลลาร์อินทองติงคัดเล่ทองกุลทองช้างกันดีไล่เทียกันรวดกันในทีมตัวหนึ่งฮี
กันมาเตจุนกุมทุมชุงตักเตกันรักอิติมเวอาศินาอินนิหินนีจีวิกันตัวติกะอารักอิปุมมีกันนิมุนาติกะนันตามทุกกันลุงอัฐาวทุกเกกันระไทยกันทับัดนักวิลเตอดัมไพศากันดีเหี่ยวมีรองให้อภูโกที่กันรวดฮีจีวิชุงฮะปุ่มซาเลนสิเสทราวเลนสิเสสันไลทันเทมนักสิจุนกันเบียกมีปะเทียนสุนปันนักจ่าสิรำเสจีวิชุงอาปุ่มมีกันอิเจ้าติงหากะกันลุงอัติงตุกสิงชันอตูบันทุกเตหินมุนขัดเตหินปะเทียนทางทัจีแปงอุสิโลเจทุกอินดาอนุมหาเตียเจซีคริฟาบุนีอันดีเลนเจที่ออกท่ากันนิเซนท่าโลบูจงะอิเทนเอาเก้าจังไว้ปานี้ดำเลล้มเดินกันเชียเซโลไว้รุกนัก CBC GVP ICBC คริฟาบุนีอันตัวติกะกันนี่ต้องทันเดินหาไรนันซาพี่จงอารมณ์หลักชิมจอกโลกนี้ไว้ปานี้จะช่วยเป็นหาเสเจซีคริฟาบุชงเตลกันดีลักอินกันเดียนหาไรท่านาฮาสมซักดิ่งยินกันสมฮา
avoy nga nak CBC USA GVP ya Mahavani sese Chain sese Pumpak sese Somivya te Kandua lengtiangi nakan chuapi hi GVP nakon homcha nandi la chunga lomlak chimthan kadu chungka nagle edin bukan nagle tudinaga dam atelawa chun Pasal santai si tiada kau dapat ulo. Dalam tina pekat yang saya acun nama ruang si tika cimkedu. Zesi sija sesuatu bomal. Nakan hapiak mi satu navia tehi kan krifa buca pum saja tilung ja terau ja sesuatu kan mulai timhi zaza kezum. Nandat leya boy pani ando kan haban tugin. Nan kele zongahin kozing patia min mai thachu nan zila chunga tang selo avelin intomna selo daina impena selo min mai tha impena selo damte in vaka la kunu nandi lama tau kan di lakan dia lai kut lai nakan kun kia lai cu di ngua tha chuak thang that na lakan salai re bang oi tha chuak pek nakan kan dok to lai kan di lak dian hau se kut lai nakan kut di lakan kut sian hau se kum thong ni kum the kan tong than ten ha lai Thong ni le kum le ni liawa CBC krifa buni avoili nak CBC USA TVP altuai chukam hunin minung thong li thong ngani thabik kanun nak nang masina apin kum thum chung lam nakan ruai dinga kani apnak kani pek nak kan tuan nak chausang kan kai nak vial te ya tharau thiang in nakan umpi kum thumatlin ni Atu chon 2015 na ZCC krifa buni lan liu kum thum liu kan tu minak thai le kan tu chung zonga khanak zau do in le khanak in pang par thade kan par ter tu na chunga kan lom tu ki CBC USA zong akam kip in athancha kan pathian na chunga lom nak bia kan chim kum thong ni le kum le ria da ICBC krifa buni Avoy ruk nak zong tu ading nan hami Cuka muntiang Kum tum sungre da tuan tu ding vial tele CBC USA krifa bu som kuale panini Atu bantukin Aralai mi kum tum sunga Let tampin kan tan nak kaca dinga Natrau cu CBC USA cunga sise Nihini cibuya kan tu apiak bisnes CC krifa bu cunga sise Mailaya CBC USA Avoy ruk nak si buya tu ading mi ICBC krifa bu chunga sise ruabang surter kaulo adong lo mi na dot nak kan kamboy si su krivel tiang trau hoy kom nak chu CBC USA krifa bu vial tele pumpa kan chunga le hi volai kilia azong zalen muncham chin ko se amen